พี่น้องจากทางใดพี่น้องจากทางใดไปมาตะกี้ปะกันกำละอีป่อบอกเดินมา2 ปีแล้วเนาะเดินมา2 ปีแล้วนะเนอะศรัทธาญาติโยมเดินผ่านไปผ่านมาอีแม่น้ำเย็นมีเนอะน้ำเย็นอยู่ในถังเข้ามายิบเอาได้เลยเนอะน้ำเย็นก็มีจะร่วมรอเตียนก็เจริญปอนที่นี่นะจะร่วมรอเตียนเขียนวันเดือนปีเกิดใส่ใบโพนี่ก็ได้ใบโพเอาไปปูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเขียนใส่หั่นได้เลยจ้ะเขียนวันเดือนปีเกิดเขียนชื่อของเขาก็เอาไปห้อยติดติดชัดปีเปิ่นจะเอาไปปูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพตั้งบนเจ้าไปเขียนเอาบนก็ได้หรือว่าว่างเขียนที่นี่อะไรก็ได้เอาเนอะเอาละตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมากันเรื่อยๆแล้วบางพ่องก็เดินขึ้นไปแล้วบางพ่องก็ติดตามมาแต่ว่าขบวนใหญ่ยังบ่มาเตื้อศรัทธารอเวลาที่เปิ่นจะปล่อยขบวนก็แหมเวลาประมาณแหม2-3 ชั่วโมงเนาะส่วนศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะตั้งอกตั้งใจแล้วปีนี้หรือว่ายังบัดตันตั้งใจคำเตื้อท่านอาจารย์กำลังจะตั้งใจวันเนี้ยนะได้ยินน้ำเนียงเสียงจากอาตมาภาพแล้วเนอะอยู่ที่กองอำนวยการวัดของวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งวันนี้ได้มาบริการเปิดโฮงทานโดยเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาโดยศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายที่สนใจจะร่วมบุญร่วมกุศลหรือว่าจะมาพักแวะยั้งที่นี่ก่อนก็เจริญพรได้เลยเนอะมาพักแวะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันจะมาปูชาพระประจำวันเกิดที่นี่เนาะปัจจัยที่สนับสนุนมาก็จะได้บำรุงการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่วัดฝ่ายหินของเฮาสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาตัวส่วนหนึ่งเนาะก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินได้ออกอากาศบริการข้อมูลข่าวสารทางวิชาการก็ดีเรื่องของการบันเทิงเนาะเรื่องของการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆตลอดจนถึงเรื่องราวของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าลืมขาตั้งเนอะขาตั้งรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ขาตั้งจ้ะแล้วก็เป็นประโยชน์เนาะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลาหลายปีมาแล้วศรัทธาก็อาศัยการสนับสนุนจากศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าตั้งหลายที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนี้นอกจากท่านใดมาเดินขึ้นดอยเนาะเอากำลังกายกำลังใจมาอุทิศมาปั่มเปงเป็นห้องว่ามาปั่มเปงความเปลี่ยนในการเดินขึ้นดอยเพื่อจะไปสักการะบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพซึ่งเป็นพระธาตุเจ้ากู่บ้านกู่เมืองมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ในพระธาตุเจ้านั้นศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายได้เดินขึ้นดอยเนาะถือว่าเป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติโดยความตั้งใจโดยความภาคเพียรโดยความมานะพยายามเดินไปปั่มเปงไปแล้วก็บ่ใช่เดินแต่เฮาเนาะก็มีพี่น้องศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนถึงพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าก็มาร่วมกันเดินขึ้นดอยตัวกันก็ขออีพ่ออีแม่ตั้งหลายอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะเอาศรัทธาญาติโยมทยอยมาปูชาพระประจำวันเกิดศรัทธาวันนี้เปิ่นก็มีซุ้มที่ทำบุญตลอดเส้นต่างเนอะเฮาวันนี้เป็นวันที่เฮาจะเสียสละแรงกายเนาะเดินขึ้นดอยมาความอิดความเหนื่อยเอามาถวายเป็นพุทธบูชาถวายกุลของพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันของพระพุทธเนาะเป็นวันที่พระพุทธองค์ล้ำลึกถึงก่อนจะถึงวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานโอ้คุณยายเดินได้กี่ปีแล้วยาย
โอ้3 ปีนี่ยังว่า3 ปีปีนี้ได้เริ่มเนาะไปถึงเจ้าให้เจนนะไปถึงเจ้าต้องปิกมาแหมรอบนึงนะ เนาะดีแล้วเนอะสาธุคุณยายเพิ่นเดินมายุดไป3 ปีที่เป็นโควิดนี่บ่ได้บ่ก่อนเดินตลอดเนาะจึงได้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงศรัทธาญาติโยมเพิ่นบอกว่ามีเคล็ดลับใครอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนให้ออกกำลังกายด้วยการเดินโดยเฉพาะการเดินขึ้นดอยสุเทพนี่นะศรัทธาญาติโยมเพิ่นบอกว่าโอ้ถ้าไผ่ได้มีโอกาสเดินขึ้นดอยสุเทพสักการะบูชาพระธาตุดอยสุเทพปุคละผู้นั้นจะมีอายุยืนแล้วก็มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงตลอดปีว่ะตลอดหลายปีก็ขออีป่อยอีแม่เนอที่อยู่ตังบ้านไผ่ที่ยังบ่าแปลงแห่งนักมาร่วมบุญร่วมกุศลเตี้ยวขึ้นดอยด้วยกันได้ก็มาเนาะหรือว่าไผ่ที่มาบ่ได้นะวันนี้วันพุธก็จะไปลืมเพื่อนจะมีการทำบุญตักบาตรที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพอาตมาภาพปีนี้ได้ตั้งอกตั้งใจว่าจะมาร่วมกิจกรรมกับครูบาอาจารย์จะได้เดินขึ้นดอยสุเทพด้วยกันด้วยนะศรัทธาเซตกิจกรรมจากซุ้มของวัดไฟหินตีนีแล้วก็จะได้เดินขึ้นดอยโดยคณะเปิ้นแล้วก็วันนี้จะไปจำวัดอยู่ที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพวันพุธพระเจ้าก็จะได้ทำบุญตักบาตรด้วยกันโอ้อนุโมทนาบุญให้ลูกสาวเนอะอายุมันขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเดินนี่ขอให้ลดความอ้วนได้3 กิโลเนอะ ลงมาเป็นสาวน้อยหุ่นอาจจะปูจาอันนี้ก็ได้เนอะลูกเนอะอันนี้เพิ่นจะรอเตียนเอาไปตามที่พระธาตุเนอะปูจาพระธาตุเจ้าตังบนกระเดียวเพิ่นกำลังตั้งหม้อเตียนต้มนี่อยู่จะปูจาร่วมบุญเท่าใดก็ได้เขียนชื่อในใบโพหันเนอะใบโพจ้าสาธุเนอะเอาชุดละ9 บาท9 บาทเนอะ10 บาทนี่มีทอนก่อนนี่บอกเปิ่น9 บาทนะ นะเอาลูกเบาไม่ไหนลูกลาเดินขึ้นไปแล้วก็อิดแล้วก็น้ำมีเนอะลูกเบาไผ่บ่มีน้ำหมดแวะมานี่ได้เลยเนอะเขียนชื่อแนะนำเปิ่นจิมจ้าละเนาะศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ทั้งหลายเดินทางมาถึงแล้วเนาะเดินทางมาถึงที่นี่แล้วจะแวะพักผ่อนกันก่อนก็ได้เนอะจะแวะพักผ่อนกันก่อนที่นี่ก่อนก็ได้วันนี้เราจะได้เดินขึ้นดอยด้วยกันเอาไปขึ้นเอาไปแขวนที่พระธาตุเจ้าตังบนพุ่นก็ได้สาธุสาธุโอ้ลูกเน้นเดินกันพุ่นวุ่นละเนาะวันนี้ถึงพระภิกษุสงฆ์องค์เนนแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็จะได้เดินด้วยกันเนาะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บริการความอำนวยความสะดวกตรวจสอบเส้นทางตลอดเนอะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาศรัทธาญาติโยมตั้งพี่น้องตำรวจตั้งอปพรเพิ่นก็ช่วยกันเนาะช่วยกันเนอะตอนนี้เดินทยอยกันเดินขึ้นมาตรวจสอบเส้นทางกันส่วนศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่อยอีแม่ที่อยู่ได้ฟังสถานีวิทยุอยู่ในคณะนี้เนาะก็เสียงเป็นเสียงประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญการเดินขึ้นดอยเตียวขึ้นดอยสุเทพปี 2566 หลังจากโควิดจางหายไปเนาะศรัทธาก็มีกิจกรรมเดินเตียวขึ้นดอยปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกหลังจากเขาพักเรื่องโควิดไป3 ปีปีนี้ฟ้าเปิดแล้วเฮือคนตั้งหลายได้มีโอกาสทำบุญสุนทรทานเฮาอัดอั้นกันมา 3-4 ปีเนาะศรัทธาปีนี้ได้มีโอกาสเตียวขึ้นดอยด้วยกันภาพที่จะหันต่อจากนี้แห่งบักกี่ชั่วโมงจะเป็นภาพที่งดงามซึ่งวันนี้ตั้งสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ศรัทธาจะติดตามรับฟังได้ถ้าบ่ได้เตียวขึ้นดอยก็ดูจากทางช่องทาง YouTubeของวัดฝ่ายหินเช่นเดียวกันจะถ่ายทอดสดตลอดจนเสร็จกิจกรรมในค่ำคืนนี้เนาะเปิ่นเดินเตียวขึ้นดอยคนสุดท้ายหมดแล้วพุ่นตั้งสถานีของเฮาแล้วก็ตั้ง
ตั้งสถานีของเฮาแล้วก็ตั้งที่ถ่ายทอดลง YouTube นี่ถึงจะยุดการถ่ายทอดฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเนอะไผขึ้นมาบ่ได้เตี้ยวบ่ได้จะดูจากช่องทางทาง YouTube ถ่ายทอดสดของทางวัดฝ่ายหินก็ได้หรือว่าจะมาร่วมบุญที่นี่ก็ได้ถ้าเตียวขึ้นดอยมาเนาะโอ้ตอนนี้ลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงเตียวขึ้นดอยมาแล้วสงสัยจะหิวกำเข้ามาคนห่อ ดูตั้งกินเนาะลูกเนาะวันนี้เนาะเตียวขึ้นดอยมาน้ำหนัก20 กิโลลงมา25 กิโลพุ่นน่ะเนาะใส่ไป5 กิโล ลูกน้อยหลานน้อยศรัทธาบริษปิดป๊อดเดินขึ้นดอยกันละตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มาตยเนอะโอ้พอน้องน้อยเบิ่นดอกเตียวก็ดีเตียวกินก็ดีกินเนอะยังกินก็ได้นะพักแถวนี้ก็ได้น้ำดื่มก็มีเนอะลูกเนอะน้ำดื่มก็มีก็กินน้ำกินท่ากันไปด้วยวันนี้บ่ต้องหีบต้องฝังแวะทำบุญก็ได้จะจดชื่อเสียงเลี้ยงนามติดใบโพเนาะซึ่งจะไปแขวนที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพขึ้นไปตังบนอาจจะบัดสะดวกเนื้อศรัทธาเพราะว่าคนมันนักคนมันแน่นมันหนาเอาจดชื่อเสียงเลี้ยงนามเอาฝากแขวนที่นี่เสร็จจากการเดินแล้วทางเจ้าหน้าที่เปิ้นจะรวบรวมเอาไปปักเนาะที่ตังบนดอยพระธาตุดอยสุเทพเอาไปปูชาองค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพแล้วก็ไผ่จะร่วมบุญมาหล่อเตียนพรรษาด้วยกันนี่หล่อเตียนปูชาพระเจ้าที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพก็มาร่วมปูชาศรัทธาญาติโยม9 บาท10 บาทร่วมกันได้เนอะ9 บาท10 บาทร่วมกันได้หล่อในอ่องนี่เลยเนอะมาหล่อเตียนด้วยกันช่วงพักผ่อนเขาก็ทำกิจกรรมไปด้วยศรัทธากินไปตัวตานไปตัวเดินไปตัวม่วนนันจันเล่ากันไปตอนนี้ก็ทยอยเดินกันขึ้นมาทึดๆแล้วศรัทธาต้องบางพ่องนี่เดินผิวเลยนะอย่างกับหัวใจขึ้นดอยเนาะสนุกสนานม่วนนันมีเพื่อนเตียวเพื่อนเดินด้วยกันแดดร่มลมตกแล้วคืนนี้ตลอดคืนนะศรัทธาญาติโยมที่จะมีสาธุชนตั้งหลายคนที่เพิ่นตั้งอกตั้งใจเดินขึ้นดอยบางพ่องในช่วงหัวค่ำกิจการงานเปิ้นบัดแล้วเตื้อก็อาศัยว่าแล้วการแล้วงานช่วงเด็กเปิ้นก็มาเดินไปถึงตอนเจ้าพุ่นก็มีนะศรัทธาเดินไปถึงดอยแล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรทำพิธีที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพในวันวิสาขบูชาในวันพรุ่งนี้ตัวศรัทธาอีป่อยอีแม่ที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งล่ามที่ฟังรายการตั้งสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินอยู่ในคณะนี้ก็ดีฟังจากทาง YouTube ช่องทางที่เปิดถ่ายทอดสดอยู่ในตอนนี้ก็ดีได้รับทราบข่าวสารงานบุญนี้แล้วเนอะโอ้อีแม่ลืมไปกำลังได้ฟังจากท่านอาจารย์วันนี้เอาจะมาเตียวขึ้นดอยด้วยกันก็ได้เนอะเข้ากล่องศรัทธาญาติโยมเนอะอีป่อยอีแม่ตั้งหลายติดเตียวผ่านไปผ่านมาโอ้อันนั้นเปิดจะมาปูชาแผ่นอันใบโพเนอะแนะนำเปิดกรรมลูกเนนก็ได้เนอะฝ่ายอยู่พันแนะนำวิธีการเขียนวิธีการอย่างฮือเปิดกรรมเปิดจะปูชาเท่าใดเนาะ9 บาทก็ได้บ่มีเหรียญก็20 บาทก็ได้เนอะเอา2 แผ่นไปเลยแผ่นละ9 บาทถ้าเอา2 แผ่นลดฮือเป็น20 บาทเนาะใจดีวันนี้ 2 แผ่นจอมในตู้หันเลยปัจจัยที่ท่านสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้จะไปเป็นประโยชน์กับการศึกษาของพระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่เปิ้นพักปฏิบัติธรรมห้ำเฮียนอยู่ที่วัดฝ่ายหินเนอะศรัทธาน้องน้อยบ่มีน้ำดื่มมาเอาน้ำดื่มได้เนอะคนเฒ่าคนแก่อีป่อยอีแม่น้ำแวะเข้ามาเอาน้ำได้เนอะน้ำที่โรงทานของเฮาไผ่จะมาปูชาใบโพที่จะเอาไปแขวนพระธาตุเจ้าดอยสุเทพปูชาเอาได้เลยเนอะมาปูชาแล้วเขียนชื่อติดเนี่ยรอผางประทีปก็มีเนอะประทีปนี้จะเอาไปปูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเหมือนกันปูชากันเอาคนละ9 บาท9 บาทต่ออันอีป่อยอีแม่ตั้งหลายรอสดเลยเอาถ้าเปิ้นจะรออยู่ตั้งใดบัดเดี๋ยวนี้ต้มแล้วเนาะ
เอาทดลองสาธิตให้เพื่อนพอร้อยรอยังได้อย่างอีเนาะวันเอาอันนั้นไปตั้งนาคือเพื่อนได้กรรมบดีกะถ้ารอมดเดี๋ยวเพื่อนกับบ่ได้รอกับพี่ไอ้น่ะอันตัวติดตั้งนี่ไปตั้งนาได้กะมอนี่เพื่อนจะได้อยู่ตั้งนารอเนี่ยถ้าอยู่ตั้งหลังเพื่อนก็รอมได้ติดผางหรือติดตรงไหนตั้งมาไม่ต้องเขียนแล้วให้บูชาแล้วก็ให้หยอดแล้วก็ให้ท่านเทเองให้เขาเทเองให้เป็นของเขายกไปไว้ข้างหน้าร้อนเหรอเทให้นะเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่จะร่วมบุญหล่อผางประดิษฐ์ไปปูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพก็เรียนเจริญพรเนอะผาติดตีนกาเนาะผาติดนะรอผาติดไปปูชาพระธาตุเจ้าวันวิสาขบูชาเป็นวันของปัญญาวันที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าวันนี้เป็นวันที่มนุษย์โลกทั้งหลายเนาะได้รับแสงสว่างทางปัญญาคือน้ำธรรมคำสั่งสอนจากองค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ววันวิสาขบูชาวันพรุ่งนี้ศรัทธาก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้เฮาได้ปั่มเป่งเนาะวันนี้เฮาได้เดินขึ้นดอยอธิษฐานจิตเดินขึ้นดอยอธิษฐานจิตเดินขึ้นดอยเป็นการสักการะบูชาโดยการปฏิบัติบูชาการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเตี้ยวขึ้นดอยไปบอกฮู้จะว่าอย่างใดก็พุทโธพุทโธเนอะศรัทธาคิดถึงพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเตี้ยวขึ้นไปพุทโธพุทโธไผ่อิดกับพุทโธพุทโธนั่งพักผ่อนเนาะนั่งพักผ่อนเตี้ยวไปโดยปั่มเป่งไปโดยจิตใจเขาจะสงบอย่างเย็นเดินจะบ่อิดบ่เหนื่อยใช่ไหมหลายคนที่เปิ่นเดินขึ้นดอยได้สัมภาษณ์เปิ่นว่าอิดก็อีแม่มันอิดไปไหนบอกฮู้ท่านอาจารย์มันมีความสุขมันปลื้มใจจิตใจมันฟูมันเป็นบุญเป็นกุศลเลยบอกฮู้จักว่าอิดอย่างใดสังเกตพอศรัทธาญาติโยมเตี้ยวขึ้นมาเนี่ยบ่มีไผ่หอบแฮกสักคนเดินยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าอิ่มบุญโดยกันหมดเนาะอันนี้เพิ่นเรียกว่าบุญจากการที่เฮาได้ตั้งใจปฏิบัติบูชาโดยการเดินขึ้นไปบนดอยบนพระธาตุเจ้าดอยสุเทพศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะจะร่วมบูชาโดยเฉพาะซุ้มของวัดฝ่ายหินของเฮาที่นี่ก็มีเรื่องของการหล่อเตียนเนอะหล่อเตียนหล่อผางผาติดเพื่อจะเอาไปบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพแล้วก็มีการบูชาเอาใบโพไปแขวนเอาไปห้อยเนาะเพื่อจะไปบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพศรัทธาญาติโยมถ้าขึ้นไปตังบนคนมันนักมันหนาเขาอาจจะบ่มีเวลาไปเขียนก็เขียนเหียที่นี่เอามาแขวนเอามาห้อยไว้ที่สัพพทนของเฮาที่นี่เนาะจะเรียบร้อยแล้วตังเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมและเอาไปแขวนบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพที่ตังบนบ่ต้องเป็นห่วงจะดำเนินการขอให้ท่านเจ้าทั้งหลายบูชาคนละ9 บาทก็เขียนชื่อเสียงเรียงนามติดไปหั่นเนาะเอาไปบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพวันนี้ขบวนเนาะคณะนี้ขบวนที่จะแห่น้ำส่งพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังตั้งขบวนการยุติตีนดอยเนอะอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิจัยติดตีนดอยพระธาตุดอยสุเทพของเฮาสถานได้เวลาก็คงประมาณ6 โมงสักทุ่มนะเคลื่อนขบวนขึ้นมาเฮาก็จะได้หันขบวนของพระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าข้าราชการส่วนงานราชการต่างๆจะได้เดินขึ้นมาเนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะจะร่วม
บุญร่วมกุศลด้วยการช่วยสนับสนุนสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาซึ่งออกอากาศเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโดยตลอดอีป่อยอีแม่เจ้าตั้นตั้งหลายก็สามารถเนอะมาร่วมบุญติซุ้มของวัดฝ่ายหินของเฮาก็ได้หรือว่าถ้าท่านดูจากตังช่องทางตัง YouTube ก็ดูเลขที่บัญชีที่เลื่อนไหลตลอดเนาะเวลาออกอากาศอยู่นี่ก็มีเลขที่บัญชีของวัดฝ่ายหินบัญชีของสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินทัตญาติโยมเป็นมาร่วมบุญในวันนี้ปัจจัยที่ได้ก็จะไปบำรุงการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่วัดฝ่ายหินซึ่งก็มีลูกเนนก็ดีพระภิกษุสงฆ์ตั้งหลายที่เฮียนอยู่วิทยาลัยสงฆ์เฮียนอยู่โรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาหลายโรงเรียนสถาอีป่อยแม่ทั้งหลายก็จะอาศัยปัจจัยจากอีป่อยแม่ตีร่วมบุญกันในวันนี้แบ่งสรรปันส่วนไปให้กับลูกเนนตั้งหลายเนาะได้เป็นทุนการศึกษาเท่ากับว่าวันนี้ท่านตั้งหลายได้มาร่วมบุญเดินขึ้นดอยเป็นการสักการะบูชาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพแล้วก็ยังจะได้บุญส่วนการช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเปิ่นตัวมีใบโพเนอะจะให้ศรัทธาญาติโยมได้บริจาคอยู่จำนวนพอสมควรเนาะจำนวนพอสมควรซึ่งราคาที่ร่วมปูจาแผ่นใบโพก็แผ่นละ9 บาทเท่านั้นเนาะศรัทธาปล่อยแม่ตั้งหลายตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยกันเดินขึ้นมาบางพ่องก็เตียวบางพ่องก็วิ่งเนอะปีเป็นนักวิ่งวันนี้เพิ่นก็วิ่งขึ้นไปก็มีเนาะวันนี้ลูกเนนอย่าเดินก่อนโอ้แต่งตัวงามเหมือนไรบ่เดินนี่วันนี้เดินด้วยกันกันวันนี้ตุลุงก็จะเดินเนี่ยวันนี้จะเดินได้เปิ้นบางพ่องเปิ้นก็เอารถขึ้นไปจอดตั้งบนแล้วก็นั่งรถลงมาเดี๋ยวจะเตียวขึ้นไปนะบางพ่องจะเตียวตึงขาขึ้นขาลงก็มีสถาน12 กิโลระยะทางที่จะเดินจากตีนดอยขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพประมาณเข้าระยะทาง12 กิโลสถานฉะนั้นถ้าไผ่เดินขึ้นเดินลงก็12 กิโล24เนาะเดินทางประมาณ 3-4 กิโล3-4 ชั่วโมงถึงพระธาตุดอยสุเทพเดินทางกันนักนี่มันม่วนไปอย่างนาสถานเปิ่นก็เดินเฮาก็เดินด้วยกันไปพ่องก็เดินอูจากันไปพ่องก็เดินเตียวไปภาวนาไปพุทโธไปพ่องก็เตียวตอนหัวค่ำนี้พ่องก็เตียวสาธุโอ้ลูกสาวแข็งแรงดีโลใบอิดสักหน่อยนะ เก่งลูกเนาะเดินถึงบนดอยเนอะลูกลานเนอะตอนนี้ก็ทยอยกันเดินมาเรื่อยๆแล้วศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่อีป่อยอีแม่ที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองโอ้อันมวยเนี่ยการเนี่ยงานอยู่เป็นว่าเพิ่นเดินวันนี้ก็อีแม่ตันก็อีน่ะตันอยู่เนอะถ้ายังบ่าแปลงแห้งนักก็ตันอยู่สามารถมาเดินด้วยกันได้ตันอยู่เนาะเอาละโอ้ศรัทธามาแห่มหมู่มาแห่มคณะหนึ่งเนอะโอ้สาธุอนุโมทนาบุญเนอะเปิ่นใส่เหรียญบูชาพระเจ้าประจำวันเกิดเนอะท่านพระเจ้าประจำวันเกิดจะมาบูชาใบโพเนอะเขียนชื่อของเฮาวันเดือนปีเกิดเอาไปแขวนที่ซับปะทนที่ชัดของเฮาได้แล้วก็จะมาร่วมบูชาแลกเหรียญโอ้เหรียญอยู่ในเอามาแลกเหรียญให้เปิ่นจิ้มเนอะเหรียญอยู่ในนี่เปิดมีเท่าไหร่เอาแลกไปเอาใบด้วยดิเอาใบให้ไปด้วยถ้ามันไม่พอใบโพใบละ9 บาทเนอะอีป่อยอีแม่ทั้งหลายโยมพี่โยมน้องทั้งหลายใบโพใบละ9 บาทเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเนาะเอาไปแขวนที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพ
ก็ได้หรือว่าจะแขวนที่สัพพทนหรือว่าชัดของเฮานี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะตั้งเจ้าหน้าที่ลูกเนนปัจจะได้รวบรวมเอาขึ้นไปแขวนที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพตังบนต่อถ้าเฮาจะไปเขียนตังบนว่าโอ้คนมันนักเนาะอาจจะบาดตัวบาดตันอาจจะบ่มีเวลาเขียนก็ได้เอาวางไว้ได้เลยลูกเอาวางไว้ได้เลยเอานี่มาถวายนี่กะโอ้สาธุสาธุโอ้เดี๋ยวจะให้เขาเอาจัดใส่ใจกันนะโอ้สาธุบุญสาธุชัยสิทธิทานังลาพังสดทิงภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจะยัตสวาสตาวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังอยู่ดีมีสุขเนอะเกิดมาเฮือสวยงามเฮือเป็นคนดีคนงามสุขภาพแข็งแรงเหมือนกับดอกไม้อันงามที่เอามาถวายปูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นรัตนะแก้วเจ้าอันประเสริฐเด้อศรัทธาจันเจ้าทั้งหลายเอาใส่แจกันเอาใส่พานให้เปิ่นจิมเด้อศรัทธาเอาเปิ่นทยอยกันเตียวขึ้นมาละเนาะทานไม้ถ้าจะบ่ค่อยดีแล้วก็เสียงขัดนะใช่ไหมเอาเนอะศรัทธาอีปล่อยแม่ตั้งหลายโอ้เปิ่นทยอยกันมาทึดๆแล้วเนาะจูอุ้มลูกจูงหลานกันมาเนอะเขียนไว้โพแล้วก็แขวนไว้เนาะเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะบ่ใจว่าเดินดุมขึ้นไปอย่างเดียวโอ้สาธุสาธุถ้าเดินอย่างเดียวมันจะอิจศรัทธาโอ้มีสถานที่ได้ทำบุญก็แวะทำบุญขึ้นไปเนาะวันนี้เราได้ทำบุญทำกุศล3 ปี 4 ปีมาแล้วที่บ่ได้มีโอกาสเตียวขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพเนื่องจากปัญหาโควิด3-4 ปีนี้เป็นปีที่เปิดหลังจากหยุดไป 3-4 ปีก็ฟ้าเปิดและทำให้ศรัทธาญาติโยมได้เกิดปิติในการวันนี้เราจะเรียกว่าปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติน้ำดื่มยิบได้เลยเนอะน้ำดื่มถ้าต้องการเป็นน้ำเย็นก็ยิบในถังแช่แข็งหั่นแช่เย็นได้เนาะถังน้ำแข็งถ้าต้องการน้ำในอุณหภูมิปกติก็ยิบที่บนโต๊ะได้เนาะแนะนำว่าถ้าอิดฮ้อนนี่ถ้าเขากินน้ำอุณหภูมิปกตินี่สุขภาพจะดีแต่ถ้ากินน้ำเย็นบางเตื้อมันต้านกันศรัทธาญาติโยมมันเย็นกำเดียวอันนะกะเดียวก็จะกลายเป็นตังในฮ้อนในตังในบุญไฟจะปูจาแผ่นใบโพเนอร์แผ่นใบโพมีจำนวนจำกัดเขียนชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดเอาไปแขวนที่ชัดสัพพทนท่านใดเลยเนอศรัทธาสาธุอนุโมทนาบุญเนออภิวาทนาสีลิสาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลางอยู่ดีมีสุขแผ่นใบโพฮันไอ้แม่ปูจาแล้วจะเขียนที่นี่ก็ได้หรือว่าจะเอาไปเขียนตั้งบนก็ได้เขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิดเอาไปห้อยหันเลยเอาไปห้อยหันเรียบร้อยแล้วเปิ่นจะรวบรวมไปห้อยที่พระธาตุเจ้าตั้งบนพุ่นเนอะกินไปตัวเขียนไปตัวเอาวางก่อนขอศรัทธาเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายทยอยกันมาแล้วเนาะน้ำดื่มเนอะน้ำดื่มมีแวะยิบเอาได้เลยเนอะสาธุลูกหลานน้ำดื่มอยู่บนโต๊ะหันเนอะยิบดื่มเอาได้เลยอีปออีแม่ตั้งหลายลูกหลานตั้งหลายวันนี้เดินถ้าบ่อิดบ่เหนื่อยเนาะเดินไปตัวกินไปตัวถ้าไฟหิวบอกเนอะดูตั้งวันนี้นะพ่องบอกว่าจ้างมาตะกี้62ลงมาถ้าจะ70พวกอาจารย์นี่วะแสดงว่าได้หลายกิโลเนาะศรัทธาญาติโยมอีปล่อยแม่ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะศรัทธาที่ฟังอยู่ตังบานเนอะเอามาพอเตอะบ่อยากจะบอกเปิดเดินขึ้นกันเละเป็นตาดีม่วนนะบ่อิดบ่เหนื่อยวันนี้เดินโดยพุทธปูจากุลของพระพุทธเจ้าวันพรุ่งนี้วันที่3เป็นวันวิสาขบูชา
เป็นวันสำคัญของโลกเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันพรุ่งนี้เป็นวันสันติภาพโลกเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกของเฮาศรัทธาญาติโยมเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ววันนี้เป็นวันก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถ้าเป็นวันนั้นเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้วนั้นเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ปั่มเป่งนะศรัทธาญาติโยมบัลแรงอย่างนี้ก็ได้หญ้าคา5 กำมือเอาไปวางที่เอาไปปูที่ใต้ปื้นเก้าสีมหาโพธิ์แล้วก็ปั่มเป่งเนาะนั่งภาวนาจนยามที่1ยามที่2ยามที่3ยามที่3ก็ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเจ้าพุทธของเฮาก็ถือว่าเอาวันที่3นั้นนะเนาะวันที่3วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันที่วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายวันนี้เตียวขึ้นดอยมาเนาะโรงทานมีตลอดตั้งวันนี้นะศรัทธาบางพ่องเปิ้นก็ดีใจเปิ้นได้ทำบุญทำทานได้เอาโฮงทานมาบริการศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นเตียวขึ้นดอยคนที่เปิ้นเตียวขึ้นดอยเปิ้นบ่ได้เตรียมกับข้าวกับป่ามาแต่ว่าได้กินข้าวป่าอาหารตลอดทางศรัทธาตึงข้าวตึงน้ำมีบริการตลอดเส้นทางบ่ฮื้อได้อดได้อยากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิดโฮงทานท่านเจ้าก็จะบ่ได้อดได้อยากทุกภพทุกชาติเกิดมาภพใดก็ดีภูมิใดก็ดีท่านทั้งหลายก็จะเป็นผู้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกภพทุกชาติมีทรัพย์สินสลิงคารเพียบพร้อมบริบูรณ์บ่ได้อดบ่ได้อยากบ่ได้มีหนี้มีสินเพราะเฮาได้มาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติบูชาเนาะเตียวขึ้นดอยปั่มเป่งโดยการเอาแรงกายแรงใจของเฮาเตียวขึ้นดอยเพื่อจะไปสักการะบูชาส่งน้ำพระธาตุเจ้าดอยสุเทพซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับนะศรัทธาอีป่อยอีแม่ตีแวะเข้ามาในซุ้มของวัดฝ่ายหินได้มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมของทางวัดฝ่ายหินโดยเฉพาะส่วนของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งสถานีวิทยุวันนี้เฮาได้ถ่ายทอดสถานีวิทยุโดยเจริญปอนเนอะวันนี้ตั้งป่าไม้เปิดก็มาบริการดูแลความเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวทุกจุดศรัทธาญาติโยมน้ำก็มีเนอะน้ำท่าอย่างก็มีเนอะป่อเข้ามาเลยเข้ามาแวะมาพักก่อนก็ได้ดีอีป่ออิดก็นั่งพักก่อนก็ได้เนอะเนาะไปตั้งนาเตียวตั้งนาอยู่ตู้วันนี้จะม่วนกันหลังจากที่ยังไป 4-5 ปีเนาะที่บ่ได้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้วันนี้ได้หันนักท่องเที่ยวได้หันลูกหันหลานหันคนเฒ่าคนแก่หลายชนชาติหลายเผ่าพันธุ์ศรัทธาพี่น้องเผ่ามงก็มีปะปากยอก็มีพี่น้องไตเฮาพี่น้องคนเมืองคนลือคนยองมีทุกเผ่าพันธุ์ชนชาติแม้กระทั่งฝรั่งมังค่าก็ปากันเตียวขึ้นดอยวันนี้เปิ่นระลึกถึงวันที่ครูบาเจ้าครูบาศรีวิจัยได้มาป้าศรัทธาญาติโยมขุดตางเตียวขึ้นดอยลาดยางให้เฮาได้สะดวกสบายพ่องก่อนเตียวมาก่อนจะขึ้นดอยก่อนสักการะบูชาอนุสาวรีย์นักบุญแห่งล้านนาครูบาเจ้าศรีวิจัยติตีนดอยเรียบร้อยก็เดินขึ้นมาศรัทธาพ่องบอกมาเตียวมาถึงที่นี่บอกว่าท่านอาจารย์แปลกเหมือนกันกูเตือข้าเจ้านี่เตียวได้บัดใจไก่วันนี้เตียวขึ้นดอยมาบอกหู้จักอิดจักเหนื่อยว่าอันเนาะลูกหลานเนอะมาปุจจาเอาใบโพเขียนชื่อเขียนที่เขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิดแล้วเอาไปแขวนเอาไปห้อยที่ชัดได้เนอะลูกเนอะยินดีต้อนรับเนอะลูกหลานทั้งหลายที่เดินทางขึ้นมาถึงซุ้มวัดไผ่หินแล้ว
แขวนที่พระประจำวันเกิดเนื้อไผ่เกิดวันยันวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เอาแขวนเอาไปปูชาที่พระประจำวันเกิดของเฮาที่หั่นถ้าจำมาได้ก็เอาแขวนไปทุกนี้ก่อนแล้วกัน บ่มีไผ่จำมาได้ก็เกิดวันอย่างนี้นะเนาะอีล่าเกิดวันอย่างลูกฮะเกิดวันอย่างวันพุธเหรอแขวนหรือยังวันพุธแขวนเลยเอาไปแขวนเอาไปแขวนเลยนะมีตังเหรียญ9 บาทก็ได้ลูกเอาไปแขวนได้เลยเนาะไม่มีมากก็5 บาท10 บาทได้หมดลูกไปแขวนได้เลยเนาะปูชาพระประจำวันเกิดจะได้มีดวงชะตาที่ดีเฮาได้ปูชาแล้วเนาะใครเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เอาไปปูชาพระประจำวันเกิดของเฮาได้เนอะเจ้าหน้าที่ตลอดเส้นทางดูแลความปลอดภัยตลอดศรัทธาญาติโยมบัดต้องเป็นห่วงเนอะเรื่องความปลอดภัยนั้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเส้นทางเอาเลยเนอะคุณโยมเนอะเอาใบโพไปเขียนวันเดือนปีเกิดนะเขียนชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดเอาไปแขวนที่ชัดประจำพระประจำวันเกิดของเฮาได้เลยเริ่มจากวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนอะไล่มาเลยเกิดวันใดก็เอาวันนั้นดูพระเจ้าประจำวันปังประจำวันเกิดเด้อวันอะไรอย่างนะวันพุธบ่ค่อยมีคนเกิดก็ได้มี2-3 อันอยู่เด้อไฟเกิดวันอย่างวันอย่างนักเหลือเปิ้นวันเดียวนี่วันอย่างวันเสาร์กะวันศุกร์กับวันเสาร์เนาะวันพุธมีอันเดียวอยู่ด้วยคนเกิดวันพุธมีน้อยเนาะวันของพระพุทธเนอะลูกเนอะเป็นคนมีบุญไผ่เกิดวันพุธนี่วันจันทร์ก็มีบุญเหมือนกันรู้อาจารย์ เจ้าเกิดวันจันทร์ เกิดวันใดมาเอาใบโพเพ่อีแม่ไปเล็งว่าไปเอาที่ไหนจ้าวะนะใบโพอยู่เพ่เนอะแม่เนอะใบโพอีแม่ปูชาพระประจำวันเกิดเรียบร้อยแล้วเสร็จงานแล้วเปิ่นจะเอาไปปูชาที่พระธาตุเจ้าตั้งบนตัวจะมีเจ้าหน้าที่พระภิกษุสงฆ์องค์เนนรวบรวมขึ้นไปแขวนที่พระธาตุเจ้าดอยสุเทพปูชาใบโพใบละ9 บาทต่ออันอีแม่ตะกี้เปิ่นมาถามมิเช้าปูชาได้ก็9 บาทซะถ้าเช้าก็ได้2 แผ่นไปเลยเนอะตั้งเหรียญมันมีน้อยอีแม่ถ้าจะจำเป็นถ้ามีใบเช้าก็เอาไป2 แผ่นเนาะเอาไป2 แผ่นจะได้เอาไปแขวนเนอะไปแขวนพอว่าเขาเกิดวันอย่างเอาไปแขวนวันนั้นเนอะเอาละเปิ่นทยอยกันเดินขึ้นมาเลี้ยเนื้อศรัทธาหน้าตาแต่ละคนอิ่มบุญยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขในการเดินประกาศคือกับศรัทธาไทยที่ฟังอยู่ตั้งบ้านยังบ่ได้มาเดินโดยเปิ่นคำเตือนเนอะมาเลยมาเดินโดยเปิ่นเนอะมาเดินโดยเปิ่นเดินขึ้นดอยโดยเปิ่นตึงฝรั่งบางข้าตึงปีน้องไตเฮาเป็นปีน้องชนเผ่าทุกชาติเผ่าพันธุ์ภาษาเปิ่นทราบข่าวกิจกรรมนี้ของปีน้องเชียงใหม่ของเฮาบางพ่องเปิ่นเคยมาร่วมแล้วศรัทธาเกิดความประทับใจปีนี้นั่งเครื่องบินมาจากต่างประเทศของเปิ่นมาถึงเชียงใหม่มาเดินขึ้นดอยสุเทพโดยปีน้องหมู่เฮาคนเชียงใหม่แม่อุ้ยแม่ยายนี่อายุนักแล้วนี่ยังเดินขึ้นดอยเตียวดอยตัวลูกตัวหลานได้อยู่เนาะสาธุบุญกับอีแม่เนอะสาธุบุญกับอีแม่อีปอดทั้งหลายเตียวขึ้นดอยมาแล้วน้ำดื่มก็มีเนอะท่านนักท่องเที่ยวอีปอดอีแม่ทั้งหลายน้ำดื่มก็มีเนาะน้ำดื่มจะเป็นแบบเย็นก็ได้แบบบ่เย็นก็มีเดินมาพักเหนื่อยอยากจะได้ใบโพเอาไปแขวนปูชาพระประจำวันเกิดก็ขอเจริญพรได้เลยเนอะแม่ยายพรเนาะยายพรนี่ฟังตั้งสถานีวิทยุกะฟังวิทยุนี่ค่ะได้ยินเสียงอาจารย์สมชาติกะอาจารย์สมชาติชาตะปัญโยออกวิทยุไปเชียงใหม่เนาะบัดเดียวนี้อยู่บนดอยสุเทพพี่นาหยุดเห็นตางเตียวขึ้นดอยพี่นาไม่ยายพร
แม่ยายพรจะมาก่อนนี่ไปได้ โอ้บ่ได้เรื่องละ ไปล่ะ เดินขึ้นดอยตังวิทยุเอาเนอะเดินขึ้น ปีเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะ โอ้เดินขึ้นดอยตังวิทยุเอาเนอะฟังเอาเนอะเดี๋ยวจะพากคือฟังว่าเปิดเตียวขึ้นมาอีปีเสียข่าวโตยขึ้นมาพุ่นละเอกเนาะอีพ่ออีแม่ไผ่จะปูจาแผ่นใบโพเนอะไปปูจาพระประจำวันเกิดเจริญปอนแวะได้เลยเนอะไผ่น้ำหมดแล้วแวะเอาน้ำใดเนอะอันนี้บ่ขายเนอะเอาเป็นลงตาลฮือศรัทธาอย่างเดียวยายพรจะช่วยอย่างก็จะหอมก็ หอมอย่างมาหอมมาหอมโคชกก็ได้มาขอบคุณยายพรเนอะขอบคุณเจ้าโอ้ยายพรโทรมาแล้วไผ่จะเดินขึ้นดอยโทรมาแจ้งข่าวก่อนโทรมาแจ้งข่าวก่อนโอ้แม่ประพันธ์สมมั่งโทรมานี่ถ้าจะฟังอยู่ตังวิทยุเมืองฝางจ้ะโอ้หลายท่านโทรมาอาตมาบ่ได้ยินเด้อขอสุมาอภัยสดาแม่ประพันธ์สมมั่งเนาะบ้านป่าบงเมืองฝางโทรมานี่บ่ได้รับสายเนอะแวะเอาน้ำใดเนอะอีพี่อีป้าลุงป้านะเจริญปอนสาธุโอ้บุญรักษาเนอะอายุมันขวัญยืนโอ้ดีอยู่เมืองฝางเนาะเมืองฝางอาตมาเพิ่งไปจากเมืองฝางมาไปตานพระป่าที่วัดพระบาทอุดมโอ้ดีจังดีวัดสองห้องที่เมืองบุรีรัมย์แต่อยู่คนเมืองฝางเหรอโอ้ดีโอ้ท่านอาจารย์บุญเยอะล่ะโอ้จ้าสาธุนะแล้วโยมมาอยู่เชียงใหม่เหรออ๋อได้ภรรยาอ๋อได้ไหมอ๋อใช่โอ้ดีโอ้ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมตังบานเนอะกำลังเหมือนแปลกเหมือนกันนะนึกพอว่าไผจะมาช่วยอู้คันรายการพ่องอู้จ่ายอย่างไปพ่องอย่างซ่อหาตู้เจ้าก็มีเพาะหาพระเนนก็มีนะมีโยมเปิดมาจากปุ่นนะบุรีรัมย์มาเป็นเขยเชียงใหม่เฮานี่วะมาหันตุลุงอู้ผมช่วยอู้ก็ได้ตุลุงอีนะโอ้เฮาก็จะได้คนโคศกช่วยอู้แล้วช่วยกันอู้ไปถึงเขาเดินพุ่นเนาะ เจริญพรแนะนำตัวเองเนอะโอ้ดีแล้วขอบคุณนักนะเราเช็ควันทูครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่นะครับอันนี้ดอยสุเทพเนาะเอาเป็นเขยผมเป็นเขยเนาะ เป็นเขยนะครับผู้ญาติโยมที่มีกำลังใจศรัทธานะครับที่ศรัทธานะเอาศรัทธาพอที่ช่วยกันเดินขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับพระประจำวันเกิดนะครับพระประจำวันเกิดแต่ละวันนะครับมีถึงวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์และวันอาทิตย์นะจ๊ะใครเกิดวันไหนครับทำบุญด้วยใบโพเขียนชื่อลงไปครับตามกำลังศรัทธาเนาะ9 บาทใบละ9 บาทเนาะตั้งระบบไว้9 บาทเท่านั้นนะคุณเนนบอกอันนี้พอดีหล่อเทียนก็มีใช่ไหมครับคุณเนนครับผมเทียนนี่คือหมายความว่าแสงสว่างนะอันที่กับผมเรียนมาคือแสงสว่างให้ตัวเองมีความแสงสว่างไปข้างหน้านะครับทำอะไรก็จะแสงสว่างนำทางเราไปนะครับเราจะไม่มืดมนนะจ๊ะพี่น้องครับที่เดินเข้ามาแล้วครับศรัทธาครับใบละ9 บาทเขียนชื่อไว้นะครับวันเกิดใบโพนะครับได้เลยนะครับเดินขึ้นมาแล้วด้วยแรงศรัทธานะครับแต่ละท่านที่มาในวันนี้นะครับก็เป็นแรงศรัทธาที่สูงส่งมากผมเคยมาเดินกับพระอาจารย์พระครูสุเทพกิติวโนนะครับผมลูกศิษย์พระอาจารย์เขาสร้างวัดไว้3 วัดนี้ท่านประจำอยู่ที่วัดขวัญศาสตร์8 ริ้วครับฉะเชิงเทราแต่ที่กรุงเทพคือวัดเรียบนะครับแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งที่บุรีรัมย์หมู่บ้านเมืองขวางฮัลโหลเห็นพระอาจารย์พูดถึงเมืองขวางก็เลยมากราบศรัทธาแรงศรัทธานิดนึงนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีกำลังใจศรัทธานะครับมาทำบุญนะครับใบโพหรือว่าเทียนประทีปนะจ๊ะเทียนประทีปนะครับหรือจะมีน้ำครับน้ำก็มีนะครับใครเหนื่อยใครหิวนะครับน้ำเราแจกฟรีนะครับลุงเนนครับเ
ใช่นะครับน้ำแจกฟรีนะจ๊ะพี่สาวพี่ชายพี่ป้าน้าอานะครับด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับ9 บาทเท่านั้นครับใบละ9 บาทประจำวันเกิดนะครับหรือว่าประทีปก็ได้ครับแล้วกำลังใจศรัทธาเลยครับเราเกิดวันไหนครับเขียนชื่อตรงนี้จ้ะหนูเชิญจ้ะตรงนี้เลยจ้ะใบละ9 บาทหนูเกิดวันไหนกันครับเชิญเลยครับทำบุญนะครับทำบุญก่อนที่จะขึ้นถึงดอยนะจ๊ะวันนี้ได้มาช่วยพระอาจารย์เขาอันนี้ครับใบละ9 บาทลูกเลือกเลยจะเป็นสีทองสีอะไรเราเกิดวันไหนนะครับเขียนชื่อลงไปนะหรือว่าจะเอาเทียนนะครับเทียนนี่กำลังใจศรัทธาเนาะแล้วแต่ศรัทธาอย่าใส่ตู้เอาตังค์ใส่ตู้อย่างเดียวจ้ะพระเนรไม่รับนะจ๊ะ เอาตังค์ใส่ตู้อย่างเดียวนะครับครับขอกราบอนุโมทนาด้วยนะครับพี่น้องญาติโยมทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอให้แรงศรัทธากลับไปท่านถึง100 เท่าพันเท่า10 เท่าแสนเท่าหมื่นเท่านับไม่ถ้วนนะจ๊ะพี่จ๋าด้านนี้ครับด้านนี้นะครับเป็นพลังงานคือใบโพนะครับใบโพนี่เกิดมาจากต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับปกในตามตำรับนะครับปกปิดอะไรนะปกบังผืนล่มเนาะให้พระพุทธเจ้าเนาะนะใบโพเรานี่เป็นต้นไม้ที่มงคลนะครับพี่9 บาทเองรูปรอทำบุญก่อนถึงดอยนะเราเขียนชื่อเรา2 คนกับแฟนไว้ประจำวันที่เราเกิดแล้วแต่ศรัทธาลูกเอ้ยทำบุญนานๆทำครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับใบโพนะช่วยกันทำครับ9 บาทครับพี่น้องครับ9 บาทเองนะแล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับเราเกิดวันไหนเราก็แขวนไว้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามีให้แฝนไว้แล้วท่านจะไปปลุกเสกข้างบนนะนะครับ9 บาทครับไม่เสียเวลาครับเสียเวลานิดนึงกับกำลังศรัทธาที่ไหนเดินมาแล้วนะครับทำบุญสักนิดนึง9 บาทนะครับอันนี้ผมก็ถือโอกาสที่มาช่วยพระอาจารย์นิดนึงเรามากันครับผมเชิญเลยครับทั้งคู่เลยได้ลูกเชิญเลยครับหยอดใส่ตู้แล้วหยิบใบโพเขียนชื่อแล้วก็เราเกิดวันไหนอธิษฐานให้ดีเนาะด้วยแรงใจศรัทธานะคะพ่อแม่พี่น้องนะครับเชิญเลยครับเชิญก่อนได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับด้วยแรงศรัทธาจริงนะครับเรากว่าจะถึงดอยนะก็อีกนานอยู่สักพักหนึ่งเขียนชื่อทั้งคู่ก็ได้จ้ะเนี่ยพี่เขียนให้ลูกเนนเขียนให้หน่อยชื่อแล้วให้ลูกเนนเขียนให้โอเคโยมใครเขียนไม่ได้บอกเลยจ้ะชื่อแท้ให้ลูกเนนเขียนให้ได้9 บาททำบุญก่อนได้นะ9 บาทเองเราเกิดวันไหนเดี๋ยวให้ลูกเนนไปแฝงจะไปปลุกเสกข้างบนเนาะทำบุญครั้งนี้นะหรือว่าจะเป็นนะเราจะจุดเทียนนำทางจะจุดเทียนนำทางเราก็ได้นะครับในแล้วแต่ศรัทธาเลยครับแล้วแต่ศรัทธานะครับญาติโยมที่มาแล้วกำลังใจศรัทธานะครับบริจาค9 บาทครับใบโพ1 แผ่นเขียนชื่อลงไปนะครับและอธิษฐานนะครับแล้วก็ห้อยตามวันเกิดของเรานะครับด้วยแรงใจศรัทธาท่านเดินต่อไปนะครับทำบุญก่อนได้นะรูปหล่อจุดเทียนก็มีนะแล้วแต่ศรัทธา5 บาท10 บาทเรามีเล็กมีน้อยแล้วแต่ศรัทธาไม่ต้องคิดว่าคือเราต้องมีมากแล้วทำมากไม่ใช่แล้วแต่เราใจศรัทธาเราอยากทำเท่าไหร่เราทำจ้ะทำเลยเอาตังค์ใส่ตู้อย่างเดียวเลยจ้ะครับผมอยากจะเขียนชื่อไหมลูกอยากจะเขียนชื่อกับแฟนเอาเลยจ้ะ2 คนเนาะเอาไป2 แผ่นเงินทองไหลมาเทมาเนาะครับเขียนได้ไหมเขียนไม่ได้ให้ลุงเนนเขียนให้บอกชื่อลุงเนนให้ลุงเนนเขียนให้เลยจ้ะวางเลยจ้ะท่านใดอยากจะทำบุญครับทำบุญวันเกิดเขาเรียกภาษาภาคกลางคือทำบุญวันเกิดของตัวเองเนาะเราเกิดวันไหนนะทำบุญวันนั้นเอาตังค์ใส่ตู้หรือเราจะทำทั้ง7 วันก็ได้นะครับไม่เป็นไรการทำบุญนะครับมันทำได้หมดแหละครับว่าแต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะทำยังไงเท่านั้นเองทำบุญทำทานมันแตกต่างกันนะครับทำทานนี่เราการช่วยเหลือคนแต่บุญนี่อานุสงส์มาส่งไปถึงชาติก่อนหนูจะเอาใบโพได้นะจ๊ะลูกมาเอาใบโพตรงนี้ได้จ้ะเอาตังค์ใส่ตู้9 บาทจ้ะลูกใบโพแล้วเขียนชื่ออธิษฐานนะเอาไว้ได้เลยนะครับใบละ9 บาทครับใบละ9 บาทใบโพนะใบโพเหมือนไอเนี่ยความให้ร่มเย็นนะครับต้นโพเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์ทำบุญก่อนได้นะ9 บาทครับนะครับโยมญาติโยมที่ขึ้นมาแล้วครับกำลังใจศรัทธาก็ขอกราบอนุโมทนาด้วยนะจ๊ะขอให้บุญไหลมาเทมานำพาไปสิ่งเจอแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดขอให้สมความตั้งใจปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเฮงรวยกันทุกคนนะจ๊ะ
เชิญครับเชิญทำบุญใส่บาตรกันก่อนวันเกิดของเราภาษาภาคกลางก็คือวันเกิดวันประจำวันเกิดนั่นเองเนาะ ครับใบละ9 บาทหนูเอาใบโพเขียนชื่อไหมแล้วห้อยได้ไม่เป็นไรหนูใส่แล้วมามาเลยมาเอาเขียนชื่อแล้วไปห้อยประจำวันชื่อได้เปล่าเขียนได้หรือเปล่าเขียนไม่ได้บอกลูกเนนเขียนให้ได้ลูกมาเลยจ้ะถ้าเขียนไม่ได้บอกลูกเนนจ้ะชื่อแท้นะฮะเขียนไว้ประจำและติดประจำวันเกิดของเรา แล้วเขาจะเอาไปปลูกเสกอีกทีหนึ่งเนอะขออนุโมทนาด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่มาทำบุญในครั้งนี้ขอให้บุญตอบสนองตอบถึงนะครับเพราะชาตินี้ชาติหน้าขอให้ได้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะติดขัดเนาะตอนนั้น เอาเลยใส่ตรงนี้เอาตังค์ใส่ตู้9 บาทลูกขออนุโมทนาจะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะจ๊ะขอญาติโยมนะครับที่มาแล้วมาจุดตรงนี้มาทำบุญนะครับทำบุญประจำวันเกิดนะครับหรือจะทำบุญแสงเทียนจุดตะเกียงนะครับมีให้จุดเลยจุดตะเกียงก่อนก็ได้นะครับเชิญครับเชิญทำบุญประจำวันเกิดนะครับใบละ9 บาทใบโพใบละ9 บาทเท่านั้นนะครับไม่ได้แพงนะจ๊ะสำหรับพี่เขียนชื่อแล้วห้อยตามวันเกิดได้นะครับ9 บาทเองนะจ๊ะพลังศรัทธานะครับน้ำฟรีก็มีจ้ะน้ำฟรีก็มีบริการนะครับน้ำฟรีก็มีบริการนะหิวน้ำเราเกิดวันไหนเราอธิษฐานเลยแล้วก็ห้อยไว้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเอ้ยลูกเอ้ยชาตินี้ชาติหน้าชาติบัพพุรหัสใช่แต่เขาจัดสีผิดผมบอกได้เลยว่าเขาจัดสีผิดพี่เอ้ยแสดงว่าล่มไม่มีตามสีใช่ไหมล่มจะไม่มีตามเฉพาะสีเขาก็เลยคละกันมาไม่เป็นไรอยู่ที่ใจเราอยู่ที่ใจเราจริงวันศุกร์มันสีฟ้าใช่ไหมวันจันทร์มันสีเหลืองวันจันทร์สีเหลืองวันพุธสีเขียวถ้าจำไม่ผิดนะโอ้ก็นานแล้วผมนี่ตั้งแต่ไม่อายุ20ปลายๆตอนนี้3หลัก3แล้ว3กว่าแล้วจะ4แล้วด้วย ไม่ได้พูดไม่ได้ไอ้นี่เลยก็กราบอนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านที่เดินมาแวะเข้ามาก่อนนะเข้ามาทำบุญก่อนได้ครับบุญนี้เป็นบุญใบโพนะครับเป็นบุญร่มเย็นนะจ๊ะประจำวันเกิดของเราแค่9 บาทแค่9 บาทเท่านั้นแค่9 บาทเท่านั้น9 บาทเท่านั้นใบละ9 บาทเขียนชื่อตัวเองแล้วห้อยไว้นะครับและปลุกอธิษฐานขอให้เจอแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดขอให้สมความตั้งใจปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเฮงรวยกันทุกคนนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะเดินขึ้นดอยไปโดยสวัสดิภาพเดินลงมาโดยสวัสดิภาพตั้งจิตอธิษฐานนะจ๊ะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับเป็นบุญเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะจุดตะเกียงก็มีนะจ๊ะเอาตะเกียงไปจุดได้นะจ๊ะแล้วแต่พลังใจศรัทธาลูกแม่เขียนเลยไหนก็ไหนแล้วแวะเลยลูกเอ้ยนี่มาลูกมาได้ลูกมาเขียนใบโพแล้วไปติดประจำวันไงเขียนชื่อตัวเองมันเป็นนี่เป็นลมเป็นร่มเย็นนะไหนแล้วเอาเตออย่าสะดุดเลย โน่นะครับขอกับอนุโมทนาด้วยนะจ๊ะทุกท่านที่นะครับทำบุญในครั้งนี้ขอตอบสนองท่านนะครับนี่ครับใส่ได้ครับใส่ได้เลยลูกแล้วเขียนชื่อมาแล้วมาหยอดเอาตังค์ใส่ตู้อย่างเดียวจ้ะไม่รับตังค์นะเดี๋ยวพี่อุ้มให้เอาอุ๊บเอื้อมถึงตู้ใส่ตู้แล้วเราชื่ออะไรลูกเราชื่ออะไรบอกนะนี่นวัดตรงเสา ชื่ออะไรนะ นวัดตรงเสาน วัดวงศาวเอาให้พี่เนนเขียนชื่อให้ก่อนลูกเอาให้พี่เนนเขียนชื่อให้หน่อยเอาเขียนชื่อให้อันนึงเขียนชื่อให้อันนึงนะครับชื่ออะไรลูก นวัดตรงเสา ปุญญวัฒน์วงเสาเนาะปุญญวัฒน์นามสกุลดวงเสาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวให้ลูกไปแฝดลูกเกิดวันอะไรลูกเกิดวันอะไรถามแม่เกิดวันอะไรถามแม่เกิดวันอะไรวันจันทร์เดี๋ยวมานี่ก่อนลูกมาไปห้อยก่อนเดี๋ยวน้าพาไปห้อยให้ลูกให้พี่เนนเขียนให้แล้วเดี๋ยวน้าพาไปห้อยกราบอนุโมทนาด้วยนะครับโยมที่เดินขึ้นมาแล้วนะครับจะเดินขึ้นดอยแวะสักนิดทำบุญสักหน่อยนะครับคงไม่เสียเวลานะครับกับทำบุญวันเกิดนะครับใบโพใบละ9 บาทเท่านั้นครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ต้อง9 บาทก็ได้แต่ที่9 บาทเพราะจะให้นำเป็นสิ่งที่ดีเนาะเลข9เลขสวยจ้ะแต่กำลังใจศรัทธาก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะครับทำบุญก่อนนะเขียนชื่อตัวเองเกิดวันไหนแล้วก็ไปแฝงมันเออคือทำบุญวันภาษาภาคเหนือผมก็อู้ว่าเป็นเนาะ เอาครับเชิญเลยครับหรือว่าจะเป็นจุดตะเกียงก็ได้นะจุดตะเกียงวันเกิดก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเขาเรียกถ้าบ้านผมก็คือเรียกเทียนแต่นี่เขาเรียกประทีปเนาะ หล่อเทียนอ๋อหล่อเทียนเนาะนะครับครับแล้วเชิญเลยพี่เชิญเลยเอาตังค์ใส่ตู้นะครับแล้วหยิบได้เลยจ้ะหยิบใบโพลหยิบอะไรแล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับไปแฝนตามวันที่เราเกิดแล้วแต่โยมเลยจ้ะแล้วแต่โยมแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเลยจ้ะจะใส่เท่าไหร่ก็เอาใส่ตู้จะใส่เท่ากี่บาทก็เอาตังค์ใส่ตู้เพราะลูกเนนรับเงินบ่ได้เนาะครับผมน้ำก็มีนะเหนื่อยๆเนาะน้ำฟรีเนาะลูกเนนบริการอยู่นะจ๊ะลูกเนนบริการอยู่น้ำฟรีก็มีนะลูกเนนมาให้บริการถึงที่เลยนะจ๊ะทำบุญแล้วหิวน้ำหิวท่านะจ๊ะแต่จริงสีน้ำเงินน่าจะเป็นวันพุธวันศุกร์นะเนาะโยมน้ำได้นะครับน้ำเอาตังค์ใส่ตู้เลยจ้ะแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเด้อขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆชีวิตนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะคิดสิ่งใดสมความตั้งใจปรารถนาเนาะเทเลยครับหล่อไว้ก่อนนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วแต่กำลังใจศรัทธานะจ๊ะแล้วแต่ญาติโยมจ้ะแต่เดินขึ้นมาแล้วถ้าเป็นผมนะครับเดินขึ้นมาแล้วผมก็จะแวะก็ผมก็จะแวะทำนะเป็นบุญวันเกิดนะครับทำบุญวันเกิดคือวันเกิดของเราแต่ละวันบางทีเราไม่ได้ใส่ใจในชีวิตประจำวันเนาะวันแล้วเราเดินขึ้นมาทำบุญแล้วแวะสักนิดสักหน่อยครับใบละ9 บาทเองลูกหลาแล้วแต่กำลังใจศรัทธาก็ได้ลูกใส่บาท2 บาทแล้วแต่เราทำบุญเนาะช่วยค่าน้ำค่าไฟไปจ้ะคิดแค่นี้พอครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะเราจะทำบุญทั้งทีเราไม่ต้องคิดเรามี2 สลึง3 สลึง1 บาท 50 สตางค์เราทำไปเตอะอันนั้นก็ถือว่าทำบุญนะครับการทำบุญเราไม่ต้องไปเกี่ยงไม่ต้องไปรู้เรามีไม่ใช่เรามีกี่บาทเราทำเท่านั้นเราทำเท่าที่มีอย่าทำเกินตัวก็พอแวะก่อนได้นะจ๊ะอย่าแวะก่อนได้นะน้ำเย็นๆก็มีจ้ะลูกเนนเขาบริการอยู่นะจ๊ะขออนุโมทนาญาติโยมนะครับทำบุญวันเกิดนะครับทำบุญวันเกิดแวะเวียนเข้าทำบุญวันเกิดก่อนแล้วแต่กำลังใจศรัทธานะบาท2 บาท 3 บาทก็ได้ครับแล้วแต่เราครับไม่ห้ามจ้ะหรือว่าจะหล่อเทียนทีบเนี่ยเนาะหล่อเรียนประทีปแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้บุญอยู่เกินไปหน่อยนิดนึง ได้บุญเกินไปอีกนิดนึงไม่เป็นไรคนเราถ้ามีความพอดีอยู่ในตัวมันก็จะไม่ไอ้นี่นิ้วคนยังไม่พอดีกันเลยจริงไหมมันต้องมีเกินมั่งนิดนึงนิดนั่นนิดนึงโอเคนะครับสาธุขออนุโมทนาบุญขอให้บุญกุศลครั้งนี้ที่พี่ทั้งหลายทำนะขอย้อนกลับไปล้านเท่าพันเท่า10 เท่าแสนเท่าเลยจ้ะครับได้ครับอาจารย์ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับภรรยาอยู่ที่เชียงใหม่ครับก็เล่ขายน้ำส้มคั้นธรรมชาติครับ
ครับผมญาติโยมที่เดินมาแล้วนะครับมากันแล้วนะครับนี้ขออาสามาเป็นโฆษกสัก1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะมาช่วยพระอาจารย์เขาท่านนะครับพี่ที่เดินมาแล้วด้วยแรงศรัทธาแวะสักนิดครับแวะสักหน่อยนะจ๊ะแวะสักนิดสักหน่อยนะครับคุณพี่จะทำบุญนะครับทำบุญประจำวันเกิด หรือว่าจะทำบุญใบโพนะจ๊ะใบโพเป็นใบที่ร่มเย็นนะครับนั่งแล้วร่มเย็นเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ปลุกบังพระพุทธเจ้านะจ๊ะ 9 บาทลูก9 บาทแล้วแต่กำลังใจศรัทธาดีกว่าพี่ไม่พูดดีกว่าแล้วแต่กำลังใจศรัทธาบาท2 บาทก็ได้ลูกเนนบริการน้ำอยู่นะจ๊ะน้ำเลยครับลูกเนนเรียกจนเสียงแห้งเสียงแหบแล้วจ้ะหยิบกันสักขวด2 ขวดก็ไม่เป็นไรนะครับพี่จ๋าทำบุญก่อนจ้ะบาท2 บาททำได้จ้ะพี่จ๋าโอเคขอบคุณมากจ้ะขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะจ๊ะเจอแต่สิ่งดีๆนะคุณพี่เขียนชื่อนิดนึงคุณไปห้อยไปวันเกิดเขียนได้ไหมเขียนได้ถ้าเขียนไม่ได้บอกเลยบอกลูกเนนนะหรือว่าจะหล่อประทีปก็ได้นะหล่อประทีปเราก็ให้หล่อได้แล้วแต่กำลังใจศรัทธาพี่สาวพี่ชายแวะก่อนได้นะครับไหนๆก็เดินมาแล้วทำบุญเอาตังใส่ตู้เอาตังใส่ตู้อย่างเดียวจ้ะกระตังใส่ตู้กระตังใส่ตู้หรือใส่บาทก็จะทำบุญวันเกิดนะจ๊ะนะครับขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับนำพวกพี่ๆไปสู่ที่พบผมที่ดีหรือเจอแต่สิ่งดีๆเนาะอนาคตชาติหน้าอาจจะเป็นเศรษฐีกับเขา5 บาท 10 บาทบาท 2 บาทก็ได้นะครับพี่สาวพี่ชายไม่จำกัดครับแล้วแต่แรงใจศรัทธาหรือจะเขียนชื่อใบโพนะครับใบโพคือใบที่ร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะเราเขียนไว้เนาะอธิษฐานเขียนชื่อเราไว้เกิดชาติหน้าฉันได้มีบ้านหลังโตๆมีรถคันโกโก้ขับเนาะนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับคุณพี่ใส่เอาตังใส่ตู้คุณพี่เอาใบโพไหมจ๊ะเขียนชื่อได้จ้ะเขียนชื่อพี่กับชื่อแฟนได้เลยจ้ะครับผมแวะก่อนได้ครับพี่แวะก่อนที่จะถึงดอยทำบุญสักบาท 2 บาทคงไม่จะเหนื่อยเกินไปใช่ไหมครับทำบุญก่อนได้นะจ๊ะบาท 2 บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟช่วยเหลือกันนะจ๊ะทำบุญใบโพคือทำบุญประจำวันเกิดของเรานะครับหรือจะหล่อเทียนประทีปนะครับในวันนี้นะครับจะเราเรียนประทีปก็ได้นะจ๊ะพี่สาวพี่ชายแวะก่อนจ้ะขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยในครั้งนี้นะครับขอให้ได้บุญกุศลนะครับแผ่ไปให้ไพศาลแผ่ถึงลูกหลานบิดามารดาบิดรมารดาทุกท่านนะครับที่มาในครั้งนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอภพภูมิที่ดีเจอกันสิได้เลยครับนำตังใส่ตู้อย่างเดียวนะจ๊ะเอาตังใส่ตู้เอาตังใส่บาทจ้ะพี่สาวพี่ชายนะทำบุญในครั้งนี้อย่าคิดมากจ้ะบาท 2 บาทเท่านั้นบาท 2 บาทเท่านั้นบาท 2 บาทเท่านั้นครับบาท 2 บาทเท่านั้นนะเอาตังใส่ตู้ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานก่อนจ้ะอธิษฐานเจอแต่สิ่งดีๆนะนี่รูปหล่อ3 คนเนี้ยกินทั้งตลอดทางแล้วถึงก็จุกนะจุก็ให้เดี๋ยวน้ำลูกเนนบริการอยู่ฟรีลูกเอาน้ำเลยลูกญาติโยมที่เดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแวะนะครับแวะสักนิดหนึ่งนะจะทำบุญสักหน่อยนะครับทำบุญสักนิดสักหน่อยคือทำบุญวันเกิดนะครับประจำวันเกิดของเราบางทีคนเราชีวิตประจำวันนะเราไม่ค่อยได้ทำบุญกันหรอกทำกันแต่งานคิดกันถึงแต่งานคิดกันถึงแต่เงินเนาะมาได้มีโอกาสในครั้งนี้แล้วมาแล้วได้โอกาสแล้วแวะสักนิดหนึ่งนะครับแวะสักนิดหนึ่งครับผมแวะทำบุญสักบาท 2 บาทคงจะไม่ถึงกับว่ากระเป๋าเราไม่มีสตางค์หรอกมั้งนะครับญาติโยมที่มาก็ขอบุญอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้เจอแต่ชีวิตดีๆขอให้ข้าพเจ้าเจอแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมามีความสุขตลอดปีเด้อครับ ท่านญาติโยมที่เดินขึ้นมาแล้วนะครับแวะทำบุญประจำวันเกิดก่อนได้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับใครที่เอาตังใส่ตู้เอาตังใส่บาทก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะบาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาทเราทำได้ครับเราไม่ต้องไปคิดมาก
นะเราไม่ต้องไปคิดมากเงินเรามีเท่าไหร่เราทำเท่านั้นจ้ะเราเจียกมาเราเราเจียกแบ่งการทำบุญคือการทำบุญคือการแบ่งปันแบ่งปันในสิ่งที่ดีๆอันนี้คือแบ่งปันบุญแบ่งปันบุญนั้นจะเกิดก่อยังไงเกิดก่อจากการที่เราทำบุญกุศลไปครั้งนี้เราอาจจะอุ๊ยพวกนี้เราถูกเลขถูกหวยอุ๊ยพวกดีอยู่ดีๆเดินไปเจอเงิน50 ล้านมาทำไงใช่ไหมทำไป5 บาทเองเนาะ อ๋อนะครับอธิโมญาติโยมครับเดินขึ้นมาแล้วนะครับมาทำบุญกันก่อนได้นะครับแวะทำบุญวันเกิดนะบาท2 บาทเราก็รับนะเราไม่เลือกเราต้องเลือกรับสตางค์ไม่ใช่นะครับบาท 2 บาทเราก็รับ3 บาท 4 บาทเราก็รับ9 บาทใส่ตู้เลยจ้ะเกิดวันอะไรคุณแม่จ๋าวันพุธหรือวันอังคารวันอังคารคุณแม่มาเอาใบโพไปด้วยนะใส่แล้วเอาใบโพเขียนชื่อเนาะนะครับขอกราบเรียนเชิญครับผู้ที่มีบุญทั้งหลายนะครับเดินมาแล้วนะครับทำบุญสักบาท 2 บาทโน่ใส่บุญประจำวันเกิดของเรานะครับทำบุญได้เลยเอาตังค์ใส่บาทเสร็จเอาตังค์ใส่ตู้ก็ได้นะเอาใบโพมาไว้ประจำวันเกิดหรือจะไปเอาใบโพมาก่อนก็ได้นะเขียนชื่อไว้นะครับใบโพการทำบุญใบโพนี้คือการทำบุญให้ร่มเย็นโน่ให้อยู่เย็นเป็นสุขใส่บาทแล้วรูปหล่อเอานิดนึงใบโพมาเขียนชื่อแล้วเอามาแฝนประจำวันเกิดเราเชื่อพี่คือต่อไปบ้านเราร่มเย็นแน่นอนเชื่อพี่ใบโพเป็นต้นโพนี่เป็นต้นที่ใหญ่มากใช่ไหมปกคลุมเอามาไม่ต้องไปเกรงใจมาเถอะทำบุญแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับพวกพี่ทุกคนเนาะฝนจะโรยมาแต่เราไม่กลัวครับเพราะเรามีบุญครับมีบุญที่เดินในครั้งนี้เรามีบุญนะครับแวะเวียนก่อนได้นะจ๊ะพี่สาวพี่ชายน้องสาวแวะเวียนทำบุญก่อนได้ครับผมทำบุญประจำวันเกิดจ้ะทำบุญประจำวันเกิดโอ้โหคุณลุงนี่คุณลุงนี่ทำทุกวันเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดวันไหนชาติหน้าผลใดเนาะลุงเนาะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณลุงครับลุงเกิดวันอะไรเอ่ยเกิดวันอะไรครับวันอาทิตย์ไปเอาใบโพใบหนึ่งเนาะแล้วเขียนชื่อลุงเนาะแล้วแปะวันอาทิตย์ห้อยไว้วันอาทิตย์ลูกเนนดูคุณลุงหน่อยจ้ะดูใส่เลยจ้ะญาติโยมที่มานะครับด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะจ๊ะทำบุญประจำวันเกิดครับทำบุญประจำวันเกิดบาท 2 บาทเราก็รับครับแล้วแต่แรงศรัทธาแล้วแต่แรงใจศรัทธาเท่านั้นนะครับแวะทำบุญก่อนได้ลูกเนนก็บริการน้ำอยู่ด้านหลังนะจ๊ะบริการน้ำอยู่น้ำฟรีมีให้แจกฟรีนะจ๊ะลูกเนนบริการอยู่นะจ๊ะนะครับนักบุญทั้งหลายเชิญรับใบโพก่อนจะเขียนชื่อแล้วไปแฝนเชิญก่อนจะใบโพแล้วกำลังใจศรัทธานะพี่สาวพี่ชายหรือจะหล่อประทีปคือหล่อเทียนนอแล้วแต่จะฮัลโหลyou English yeah 9 บาทเย่ครับเอาตังค์ใส่ตู้อย่างเดียวเอาตังค์ใส่ตู้ใส่บาทนะลูกเนนพูดภาษาอังกฤษพอได้ไหมมีใครอังกฤษอังกฤษได้ไหมแนะนำ you name you have a name yeah you ครับขอกราบศรัทธานะครับแรงใจศรัทธาโอ้โหฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องโอ้โหแต่เห็นญาติโยมเดินมากันแบบเหลือหลังเลยครับพระอาจารย์เอ้ย ถึงฝนจะตกนะครับแต่ญาติโยมด้วยแรงศรัทธาจริงๆด้วยแรงศรัทธาสูงๆเนาะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับคิดสิ่งใดสมความตั้งใจปรารถนานะครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธาครับด้านนี้จ้ะพี่แม่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ้ะเอาตังใส่ตู้เอาตังใส่บาทจ้ะประจำวันเกิดนะครับประจำวันเกิดถึงฟ้าจะตกถึงฝนจะตกไม่ใช่หรอน้องลาไปเอาใบโพก่อนลูกเห็นใส่เมื่อกี้ใส่ตั้ง20เนี่ยไปเอาใบโพลูกไปเอาใบโพเขียนชื่อตัวเองเนาะนะครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธานะจ๊ะแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเอาใบโพเขียนชื่อตัวเองเลยจ้ะน้องลาและตั้งจิตอธิษฐานหรือหล่อเทียนหล่อประทีปได้เนาะแย่แล้วอยู่วันอะไรวะภาษาอังกฤษพอได้ไหมเนาะ เกิดนะวันอะไร
ขอให้แวะทำบุญกันสักนิดกันสักหน่อยก่อนนะครับทำบุญก่อนได้นะแล้วแต่กำลังใจศรัทธานะบาท2 บาท3 บาทเอาตังค์ใส่ตู้ได้จ้ะเอาตังค์ใส่ตู้เออไม่ต้องกลัวนะน้ำก็มีบริการให้ฟรีนะลูกเนนบริการแจกน้ำอยู่นะครับผมลูกเนนบริการแจกน้ำกันอยู่นะจ๊ะญาติโยมที่เดินมาแล้วนะครับพระอาจารย์นั่งหลบนะจ๊ะพระอาจารย์จ๋าพักหลบร่มสักแป๊บหนึ่งก่อนไหมฝนมันรินนะจ๊ะพระอาจารย์ ครับผมเอาถวายเลยลูกเน้นต้องถวายเลยไปถามทำไมถวายท่านเลยท่านรับอยู่แล้วลูก แล้วไม่ต้องถามนะเดี๋ยวพระอาจารย์รับอยู่แล้วลูกพระขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้นะครับที่มีแรงใจศรัทธานะแวะทำบุญสักนิดสักหน่อยแยก thank you sir ขอบคุณครับโอเค ก็ไม่ค่อยเก่งปูปลาได้อยู่ภาษาอังกฤษ ขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ที่ใจบุญทั้งหลายทุกท่านนะครับแวะทำบุญสักนิดสักหน่อยบาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทก็ทำขอนังหลาขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่แวะทำบุญทำทานเนาะน้ำก็มีแจกฟรีนะครับน้ำก็มีแจกฟรีลูกเนนบริการอยู่เนาะนะครับโหญาติโยมจ๋าหลังไหลกันมาเลยฝนตกเท่าไหร่เราก็ไม่กลัววันนี้เราต้องถึงดอยสุเทพใช่ไหมครับผมด้วยแรงใจศรัทธา ด้วยแรงใจศรัทธานะครับแวะทำบุญก่อนได้ครับบาท2 บาทเท่านั้นลูกหลาน้องหลามีหรือไม่มีไม่เป็นไรลูกไม่มีก็เดินไม่ไหวเดินไปเรื่อยๆด้วยใจและแค่แวะมาคุยกับพี่ก็ถือได้ว่าได้บุญแล้วนะ ครับขออนุโมทนาบุญท่านนะครับที่แวะมานะจะหล่อเทียนประทีปก็ได้นะแล้วแต่ศรัทธาฟังผมได้ดีแล้วแต่ศรัทธานะครับเราไม่ได้เรียกร้องท่านนะครับแต่แล้วแต่ศรัทธาท่านอยากจะทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณโยมทุกท่านนะจ๊ะแล้วแต่คุณโยมคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายทุกท่านนะครับท่านจะทำเท่าไหร่เราไม่ได้เรียกร้องนะครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเท่านั้นคงจะไม่เสียเวลามากนะจ๊ะแวะเข้ามาทำบุญก่อนได้นะครับบาท2 บาทเท่านั้นเองครับวันเกิดของเรานะครับบุญประจำวันเกิดเนาะวันนี้นะครับท่านที่ญาติโยมกำลังเดินขึ้นมานะพี่แวะเวียนทำบุญประจำวันเกิดก่อนได้นะครับไม่ครับเราไม่ได้เรียกร้องแล้วแต่กำลังใจศรัทธาพี่บาท2 บาท50 สตางค์เราก็รับจ้ะนี่แกแรงใจศรัทธานะครับของวัดผาหินเนาะพึ่งวัดผาฝาหินใช่ไหมพี่ก็พึ่งฝายฝาหิน โทษด้วยขอโทษกันนะครับลูกเนนจ๋าลูกเนนนิมนต์ก่อนเร็วนิมนต์แป๊บหนึ่งลูกเนนนิมนต์แล้วไม่ยอมหันเลยดูดิ ขอกราบเรียนเชิญนะครับญาติโยมทุกท่านนะครับกราบเรียนเชิญแวะทำบุญสักนิดบุญประจำวันเกิดเนาะใครที่ฟัง น้ำก็มีลูกเนนก็บริการแจกน้ำอยู่นะครับน้ำก็มีให้กินนะจ๊ะน้ำดื่มฟรีจ้ะขอกราบอนุโมทนานะครับพี่ครับพี่น้องทุกท่านนะจ๊ะแวะทำบุญวันเกิดสักนิดสักหน่อยเราไม่ได้บังคับนะครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธาฟังเลยครับแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเท่านั้นทำบุญกันแล้วนะครับแล้วก็เดินกันต่อยอดไปอีกนิดนึงบาท2 บาทก็ต่อยอดเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะค่าส่งเสียให้ลูกเนนเป็นเรียนเนาะครับลูกเนนแต่ละองค์ก็ต้องศึกษาต่อเนาะนะครับแวะเวียนก่อนได้ครับคุณพี่ครับที่มีกำลังใจศรัทธานะครับฟังผมดีๆนะกำลังใจศรัทธานะจ๊ะเราไม่ได้บังคับบาท2 บาทก็ทำได้บาท2 ตังก็ทำได้เราไม่ได้บังคับจ้ะแล้วแต่กำลังใจศรัทธาก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่เดินมาถึงจุดนี้แล้วก็แวะเวียนนิดนึงโอ้โหพี่สาว2 คนใจงามเนาะขอให้บุญกุศลนี่ถือถุงนี่ขยะใช่ไหม
ตั้งใจเก็บขยะด้วยเนาะโอ้โหแจ๋วจริงๆน่าเอาเป็นตัวอย่างออกกล้องหน่อยเนาะออกกล้องเห็นอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเออบิดกล้องหน่อยลูกเนนบิดกล้องหาหน่อยนี่คนดีของสังคม เนาะขออนุโมทนาบุญด้วยนะถือว่าได้บุญเยอะเหมือนกันนะจ๊ะทำอะไรแล้วแต่ที่ไม่ได้ร้อนใครนะคือบุญกุศลนะครับขอบพระคุณมากขออนุโมทนาบุญนะจ๊ะเดินไปถึงจุดนี้แล้วทำบุญบนหน่อยนะจ๊ะคนละบาท2 บาทเท่านั้นละจ๊ะไม่ได้ขอเรียกร้องแล้วแต่กำลังใจศรัทธาใส่บุญและรูปหล่อเนี่ยพี่เห็นทำบุญไปเขียนชื่อด้วยปะเขียนยังเขียนชื่อยังหล่อเทียนหน่อยไหมแสงสว่างเติมแสงสว่างนี่ไปหล่อเทียนหล่อเทียนไปเลยไม่ได้บังคับหนูแล้วแต่กำลังใจศรัทธาเมื่อกี้หนูใส่เยอะไปหล่อกันคนละอันปะเติมไฟข้างหน้าโอเคหล่อได้เนี่ยพี่เขายืนบริการอยู่นะครับน้ำฟรีก็มีแจกลูกเนนก็แจกน้ำให้ฟรีนะจ๊ะพี่สาวพี่ชายพี่ป้าน้าอานะครับด้วยแรงใจศรัทธาเลยครับทำบุญประจำวันเกิดนะครับตรงนี้เลยจ้ะมาถึงจุดนี้แล้วค่อยไปต่อจ้ะทำบุญวันเกิดกันก่อนนะจ๊ะชักชวนทำบุญวันเกิดกันก่อนนะครับด้วยแรงใจศรัทธาครับทำบุญวันเกิดกันก่อนหยุดสักนิดและคิดพิจารณานะครับได้หยุดสักนิดและคิดพิจารณาแล้วแต่เราไม่ได้บังคับนะครับแต่กำลังใจศรัทธาเท่านั้นเรามีศรัทธาเท่าไรเราใส่เท่านั้นจะอย่าไปใส่เกินศรัทธาของเรานะครับขอกราบด้วยนะครับทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาพี่จะเข้าเหรอพี่จะเข้าเหรอให้ผมหลบออกให้หน่อยเนาะอ๋อแต่พี่จะเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวผมเลื่อนหลบให้หน่อยนะอ๋อเอาธงเฉยๆเนาะอ๋ออ๋อมีผู้ใจบุญเนอกกำนันนอกกำนันทำโรงทานนอกข้างๆวัดเนาะแวะทำบุญกันก่อนด้วยแรงใจศรัทธานะจ๊ะแล้วแต่กำลังใจศรัทธาโอ้โหใส่จ้ะเอาตังใส่บาทและเอาตังใส่ตู้ด้วยนะจ๊ะเอากระตังใส่บาทและเอาตังใส่ตู้ด้วยจ้ะโอ้ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะจ๊ะนู่นเอาใส่ตู้นะแล้วก็เอาใบโพเขียนชื่อเราไปแฝนไว้ประจำวันเกิดของเราเกิดวันไหนถ้าเราเขียนไม่ได้บอกลูกเนรเลยจ้ะน้ำฟรีจ้ะน้ำฟรีลูกเนนเอาเลยน้ำฟรีลูกเนนเอาให้ฟรีจ้ะฟรีด้านนี้อ๋อฟรีเอาเลยลูกเนนให้เอาเฮอะของวัดเอาได้เลยเอาเลยหยิบเลยลูกครับผมโอ้ยชอบเลยเนี่ยไอเนี่ยมะนาวแล้วน้ำพันคันตาลูปเหรออ๋อ แวะทำบุญก่อนได้นะครับแวะทำบุญนิดนึงจุดทำบุญได้นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟนะจ๊ะให้กับลูกเนนเนาะเป็นค่าการศึกษาด้วยเนาะนะครับเราเดินกันมาแล้วนะครับทำบุญประจำวันเกิดครับเอาไว้
ข้างหน้าเลยเขาได้ทำกิจกรรมของไพอะอ๋ออู้เหนื่อยกะชั่วโมงอะนะครับญาติโยมที่มีกำลังใจศรัทธาเนอะแวะเวียนทำบุญสักนิดเนอะครับแวะเวียนสักนิดหนึ่งเราไม่ได้บังคับนะครับ แล้วแต่กำลังใจศรัทธาบาท2 บาท 50 สตางค์เราก็ใส่ได้จ้ะอ่ะฮะครับผมอันนี้จุดบริการน้ำดื่มโรงทานนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินเนอะของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับฮะครับผมอันนี้จุดบริการน้ำดื่มโรงทานนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินเนอะของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับ
ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมเรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาจาของวัดฝ่ายหินนอกครับของวัดฝ่ายหินนะครับพระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของวัดฝ่ายหินนะครับนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของวัดฝ่ายหินนะครับมีวิธีนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของวัดฝ่ายหินนะครับนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของวัดฝ่ายหินนะครับมีวิธีล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่
28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตร หนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุด หินนอกของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับ ทุนการศึกษาสามเณร500 รูป ท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับ ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสาบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยของวัดฝ่ายหินนอกของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับชีวิตมาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองธาตุทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมพระไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาตามชาตามสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ
รับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอกเป็นนะมันเคยเนี่ยกำเตือหันสวรรค์เสวียนนะจำเป็นต้องสารเนี่ยจะได้พอจากตอกอย่างโมรปกติเสวียนนี่นะมันจะอยู่ทางนอกสารเนาะมันจะดูต่างพอตั้งใดมันสูงมันต่ำมันแบบเนี่ยกำเตือเนาะมันเข้าอยู่ทางไหนสารเสวียนสูงขึ้นขังตัวเก่าออกบันไดกำนันมันอย่างมาแกล้งน้องเมียห้องกี่อ่านนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับล้านนาเมืองเหนือช่างงามเลืองานประเพณีลิซ่าบูชาทุกปีอ่านนะจ๊ะของวัดฝ่ายหินนอกของรับฝ่ายของวัดฝ่ายหินนะครับชีวิตผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอก ใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกาย
ให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังใครคอยจะคอยทิ้งคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ จะได้บรรยายธรรมะ คุณพระเทพวรสิทธา เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเพราะในสมัยปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามีผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิภาวนามากเลยต่างก็แสวงหาครูบาอาจารย์ที่จะให้คำแนะนำหรือชี้แนวทางในการปฏิบัติล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671-3446ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตราเจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมา
พเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองทานทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุ่มทะเลมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุ่มมือกันเที่ยวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธร วัชรินทร์ 090-028-6
6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089 853 8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086 671 3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมี จุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเตียวเป็นถ้อย ขึ้นบนดอยสุเทพเทวา เข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมา ตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัย น้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชา สายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมพระไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ภู
กันเตียวเป็นถอยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671-3446ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถอยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาทั้งน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอัมไพชุ่มเย็นรื่นรมพระไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเตียวขึ้นดอย
ที่เที่ยวขึ้นดอย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย สาวใดนุ่งน้อยห่มน้อย ระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ รับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเที่ยว ผู้สงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่อยู่ในวัดฝ่ายหินของเฮาโอ้ตุ้งองค์ตู้เจ้ามาแล้วครูบามาแล้วเนี่ยครูบาตัวจริงมาแล้วมาแล้วนะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิก อ้าวเนอะศรัทธาอีปล่อยแม่ทั้งหลายมาแล้วเนาะเฮาก็จะได้วันนี้เป็นกิจกรรมที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกิจกรรมอันเป็นบุญกิจกรรมอันเป็นกุศลการเดินขึ้นดอยสุเทพนั้นเป็นกิจกรรมที่เปิ่นทำทุกปีโดยเฉพาะในช่วงของก่อนจะวันวิสาขบูชาก็คือวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาวันนี้เปิ่นก็จะเดินขึ้นดอยกันเป็นกิจกรรมที่ทำกันมาตลอดทุกปีแต่ว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดเนาะเป็นปัญหาที่ทั่วโลกและโดยเฉพาะประเทศไทยของเราก็ได้มีการงดกิจกรรมต่างๆที่เป็นการชุมนุมของประชาชนปีนี้ฟ้าเปิดแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟ้าเปิดแล้วเราได้ทำกิจกรรมดีงามแบบนี้อีกครั้งหนึ่งวัดปีนี้ก็น่าจะนักหนาสำหรับศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาที่ผ่านกองอำนวยการของวัดฝ่ายหินไปซุ้มบริการฝ่ายหินไปนั้นหลายพันละศรัทธาญาติโยมเท่าที่เดินทางผ่านขึ้นไปเนาะปีนี้คาดหมายค้นเป็นหมื่นๆกันแล้วกันเนาะที่จะเดินกันขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันที่พระธาตุดอยสุเทพในค่ำคืนนี้ตั้งอกใจกันมาพ่องก็มาเป็นครอบครัวบางพ่องก็มาเป็นทีมหนุ่มสาวต่างๆบางพ่องก็มาเป็นส่วนตัวเนาะก็เดินกันขึ้นไปเดินกันขึ้นไปพ่องก็ใส่ชุดกีฬากันมาพ่องก็แต่งชุดธรรมดาทั่วไปเดินกันได้ทุกกลุ่มศรัทธาตอนนี้ลูกหลานเนาะลูกเด็กเล็กแดงมาเดินกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่อันนี้อยู่ในองค์ขลงอกอยู่ก็มาโดยเปิ้นเนาะน้องน้อยขอถ่ายรูปหน่อยเนอะคนเก่งเนาะเป็นภาพประวัติศาสตร์วันนาเขาจะปาลูกเขาไม้แหมนะเนาะ โอ้สาธุสาธุลูกเด็กเล็กแดงลูกสาวหลานสาวทั้งหลายเอาแขวนเลยเอาแขวนเลยเนอะจะปูจาแผ่นเป็นห้องว่าเป็นแผ่นใบโพเงินโพทองศรัทธาปูจาแล้วเอาไปเขียนเนอะเขียนเองก็ได้ให้ลูกเนนเขียนฮื้อก็ได้โพเงินโพทองเอาไปห้อยเอาไปแขวนเขาเกิดวันใดพระประจำวันเกิดเนอะเอาไปห้อยไปแขวนในซุ้มในชัดพระประจำวันเกิดของเฮาหั่นเนาะพี่น้องมาแหมคณะหนึ่งแล้วหลายชนชาติหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์แต่มีจิตใจตรงกันคือนับถือพระพุทธศาสนาเนาะเคารพในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันวิสาขบูชาคือวันของพระพุทธวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ได้มาสัตว์นำสัตว์โลกทั้งหลายได้ให้พ้นจากความทุกข์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาระลึกถึงคุณของพระองค์ได้กระทำการโดยการปฏิบัติบูชาการเดินบางครั้งบางทีศรัทธาบอกเคยเดินระยะทาง4กิโล5กิโลหรือว่า12กิโลแบบนี้มาก่อนวันนี้ก็จะได้มาเดินแล้วเนาะศรัทธาเดินเป็นพุทธปูจาบางพ่องบอกว่าโอ้เคยเจ็บหัวเข่าแข้งขาท่านอาจารย์พอมาเดินขึ้นดอยแล้วมันหายไปไหนหมดบ่ฮู้อีน่ะอันนี้เพิ่นบอกว่าแรงอธิษฐานแรงศรัทธาญาติโยมก็ขอให้อีป่ออีแม่ทั้งหลายเนอะที่เดินทางขึ้นบนดอยวันนี้ได้บุญได้กุศลได้ความสุขจิตสุขใจได้สุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะจะปูจาแผ่นใบเงินโพทองไปห้อยไปแขวนที่พระประจำวันเกิดเนอะไปหยิบเอาเลยเนอะไปหยิบเอาเลยได้หอมไปแล้วไปเอาได้เลยไปเอาตั้งเพกก็ได้ลูกเน้นเอาจะมาเลยคุณโยมนะก็ในส่วนของใบโพเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาวัดฝายหินของเราเนี่ยจะมีการทำพิธีโอโหสิกรรมนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะถูกไปแขวนไว้ที่เจดีย์วัดฝายหินเนาะแล้วจากนั้นก็จะเป็นพิธีโอโหสิกรรมนะท่านใดที่ต้องการนะจะเรียกว่าจะขอโอโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลก็มาเขียนชื่อเอาไว้ส่วนผางประทีปหลายๆท่านนะอาจจะรู้อยู่แล้วผางประทีปก็จะถูกจุดในวันพรุ่งนี้เช่นกันก็คือวันวิสาขบูชานะก็ค่อยๆหยอดเพราะว่ากามันร้อนนะกามันร้อนใครจะทำผางประทีปจุดความสว่างไสวให้กับชีวิตคุณโยมก็ขอเชิญส่วนพระใครเกิดวันไหนเนาะไปแขวนไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำพิธีโอโหสิกรรมกันนะหนึ่งเดียวของเทศ2-3หนึ่งเดียวในประเทศไทยพรุ่งนี้พิธีโอโหสิกรรมเนาะก็จะใช้บทที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะเกิดขึ้นที่วัดฝายหินพรุ่งนี้18:30นะดังนั้นท่านใดที่ต้องการอยากจะร่วมนะตัวไปไม่ได้เขียนชื่อในใบโพเนาะแล้วก็ขออโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรอธิษฐานไปเนาะไม่ใช่เขียนแล้วเขียนเลยเนอะนะเขียนแล้วเขียนเลยมันเหมือนแค่เราเขียนหนังสือธรรมดาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพราะพุทธศาสนาสอนให้รู้จักการทำความดีการทำสมาธิศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งสำคัญคุณโยมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเขียนแล้วอธิษฐานเนาะอธิษฐานบารมีเป็นหลักนี่คือหนึ่งในบารมี10เนาะก็ขอเชิญในวันวิสาขบูชาเรียกว่าเป็นวันเกิดของพระพุทธศาสนาของคริสต์นั้นเขามีคริสต์มาสแต่ของพุทธของเรานั้นวันนี้แหละวิสาขบูชาคุณโยมดังนั้นก็ขอเชิญเนาะในส่วนตรงนี้เราไม่มีพิธีรีตองมากมายเพราะว่าพระพุทธเจ้านะเวลาท่านเรียกว่าปฏิบัติอยู่แบบเงียบๆในวังวิเวกดังนั้นวัดฝายหินจึงไม่มีความคลึกครื้นเอิกกระเริกเนาะเราทำตามพิธีศาสนพิธีของเราชาวพุทธก็ขอเชิญคุณโยมนะที่อยู่ณตรงนี้ก็ขอเชิญเนาะสำหรับใบโพเงินโพทองแล้วแต่เราจะเลือกหมดวันนี้ก็หมดแล้วจะไปเขียนอีกทีวันพรุ่งนี้ในพิธีโอโหสิกรรมของวัดฝายหินดังนั้นใบโพของท่านจะถูกนำไปไว้ในเข้าพิธีในวันพรุ่งนี้ด้วยนะเขียนแล้วอธิษฐานนะคุณโยมไม่ใช่ว่าเขียนแล้วเขียนเลยผางประทีปใครอยากจะจุดเรียกว่าให้ชีวิตมันสว่างไสวก็มาเติมน้ำตาเทียนซะเนาะเขียนชื่อเขียนอะไรให้เรียบร้อยพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาเป็นวันพระใหญ่แน่นอนที่สุดทุกวัดในประเทศไทยก็จะมีพิธีการวัดฝายหินเช่นกันพรุ่งนี้วัดฝายหินเนี่ยของเราก็จะมีพิธีโอโหสิกรรมนะแต่ว่าในส่วนของวัดพระธาตุดอยสุเทพวันนี้เป็นวันดีเพราะว่าทุกท่านเนี่ยเดินขึ้นมาบนดอยก็จะจุดหมายของเราก็คือการส่งน้ำพระธาตุถูกไหมคุณโยมดังนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนี่แหละให้เราทำสมาธิเช่นเดียวกันถ้าคุณโยมต้องเขียนชื่อคุณโยมต้องเขียนด้วยสมาธิใบโพใบเงินใบทองนะในวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกว่าเราจะเอาไปเข้าพิธีอโหสิกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะพร้อมกับผางประทีปท่านใดที่อยากจะจุดเขาเรียกว่าในความหมายชีวิตรุ่งโรจน์สว่างไสวก็ขอเชิญมาเติมน้ำตาเทียนนะเขียนเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะถูกจุดเช่นกันเนาะใบโพถูกอธิษฐาน
ส่วนผางประทีปจะถูกจุดให้มีความสว่างไสวดังนั้นก็แล้วแต่คุณโยมจะเลือกเนาะเราไม่มีในส่วนของการบันเทิงรื่นเริงเพราะเป็นเรื่องของวันวิสาขบูชาล้วนๆดังนั้นเราจึงใช้วิธีการอธิษฐานจิตนะคุณโยมนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะถูกไปแขวนไว้ในวันพรุ่งนี้ในพิธีโอโหสิกรรมบนวัดฝายหินจะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ช่อง YouTube ของวัดฝายหินคุณโยมดังนั้นเนี่ยไม่ได้เสียเปล่าไม่ได้เสียหลายเพราะแขวนจริงๆทำจริงๆไม่ใช่ว่ามาล้อเล่นเพราะว่านี่คืองานวันวิสาขบูชามาล้อเล่นกับพระศาสนาไม่ได้ดังนั้นวันนี้เราวัดฝายหินจึงขอเชิญชวนเราศรัทธาสาธุชนพุทธศาสนิกชนร่วมกันเขียนโพเงินโพทองรวมไปถึงจุดผางประทีปเพราะว่าพรุ่งนี้เติมน้ำตาเทียนนะเติมเทียนในถางประทีปเพราะพรุ่งนี้เราจะต้องไปจุดแล้วเนาะครั้งเดียวครั้งสุดท้ายนะหมดแล้วก็หมดเลยมีจำนวนจำกัดนะคุณโยมนะสำหรับกรณีตรงนี้คุณโยมสามารถเช็คได้เลยเนาะพรุ่งนี้เข้าไปช่อง YouTube ของวัดฝายหินแล้วก็ดูว่าพิธีโหสิกรรมเริ่ม6:30เนาะอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอเชิญเนื่องจากวันวิสาขบูชาในวันพรุ่งนี้คุณโยมกำลังเดินในเส้นทางโบราณที่เมื่อก่อนนี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้สร้างถนนเส้นนี้ขึ้นไปสู่วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพยังคงเป็นถนนที่ยังคงตราตรึงอยู่เหมือนเดิมท่านใดอยากครูบานะขอนิมนต์ครับเนี่ยฮะเอาเด็กน้อยเนาะเอาลูกสาธุสาธุสาธุพุทธมะอุนะโมพุทธายะเอ้าเนาะหนังเหนียวลูกเอ้ยเอาโมทนาเนาะสาธุสาธุสาธุขอเชิญเขียนใบเงินใบทองเอามาลูกมาหลวงพี่ให้มานี่มาโยมแม่ แบมือพระนะมาเห็นไหมทำบุญก็ได้บุญบอกแล้วทำบุญชาตินี้ได้บุญทันที มารับพระไปเอาละโมทนาสาธุเขียนไปนั่นแหละเอาท่านใดที่อยากจะร่วมบุญอยากจะเติมบุญเนาะทำบุญตามกำลังศรัทธาเอามาให้ครูบาท่านผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มาละพระไปเนาะผ่านพิธีมาเยอะพอสมควรเนี่ย พระขุนแผน นะเป็นในเรื่องของมหาโชคมหาลาภท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะในวันวิสาขบูชาเรียกว่าตามเหตุปัจจัยคุณโยมก็เขียนใบเงินใบโพเงินโพทองเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเอาไปเข้าพิธีอโหสิกรรมณวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยแหละเนาะก็เลยต้องขอเชิญก่อนนะเขียนชื่อและอธิษฐานนะอธิษฐานไม่ให้เขียนลอยๆรวมไปถึงเติมน้ำตาเทียนเนาะเป็นผางประทีปเพราะว่าวันพรุ่งนี้วิสาขบูชาเราจะเอาผางประทีปนั้นจุดรอบเจดีย์เนาะแล้วก็อธิษฐานพร้อมๆกันเวลาทำพิธีคุณโยมที่เขียนชื่ออะไรลงไปอธิษฐานถึงใครไว้ได้หมดนะอันนี้เราทำเป็นพุทธบูชาตามหลักของพุทธศาสนิกชนซึ่งมีพระบรมเรียกว่าเป็นพระบรมพุทธานุญาตอย่างถูกต้องก็คือการขอโอโหสิซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้คุณโยมเนาะ6:30นะ18:30 นาทีเป็นต้นไปนะเอาตรงนี้เอาโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุเอามาขอเชิญวันนี้ที่เราเดินขึ้นมาเราเดินด้วยใจยังมีอีกหลายด่านคุณโยมขึ้นไปเนี่ยอีกมากมายที่คุณโยมจะเดินนะทั้งเหนื่อยทั้งอิ่มและได้บุญนี่แหละวันนี้เดินขึ้นดอยสุเทพนะคุณโยมรู้ไหมว่าน้ำข้างบนนั้นนะคือที่น้ำสงพระธาตุนั้นเขาเอามาจาก3แห่งด้วยกันแห่งที่1ก็คือจากต้นน้ำเพชรบุรีแห่งที่2ก็คือดอยขม้อจังหวัดลำพูนและแห่งที่3ก็คือดอยหลวงเชียงดาวน้ำทั้ง3แห่งเป็นน้ำบริสุทธิ์ซึ่งเราชาวเหนือเชื่อว่าตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้รับพระราชทานมาเพื่อส่งน้ำองค์พระธาตุดอยสุเทพวันพรุ่งนี้คุณโยมวันนี้ยังนะหลายๆท่านรีบขึ้นไป
จุดหมายของทุกคนที่มากันเป็นพันๆคนเป็นหมื่นๆคนในวันนี้ก็คือลานเขาเรียกลานกลางแจ้งบนดอยสุเทพต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเดินระวังรถด้วยลูกโอ้ยเด็กเล็กเด็กน้อยก็ขอเชิญเขียนใบโพเงินโพทองเนาะเขียนชื่อคุณโยมเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเอาไปเข้าพิธีโอโหสิกรรมที่วัดฝายหินฐานนี้ฐานวัดฝายหินคุณโยมโยมจะแลกตังค์ได้ไหม ได้ไหมคุณโยมอ้าวในตู้ไม่พออ้าวขอศรัทธาของโยมวัดฝายหินเอามาดูแลหน่อยเนาะน้องเนนมาแล้วขอเชิญเนาะขอเชิญก็ร่วมบุญท่านใดที่อยากจะหยอดน้ำตาเทียนผังประทีปนะขอเชิญเนาะในวันนี้ขอเชิญนะครับนะหลวงพี่เองก็วันนี้ขึ้นมาจากรายการ The เฮียน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะก็พระก็จัดรายการผีได้มาก็ขอเชิญคุณโยมในวันนี้จนถึงเที่ยงคืนเนาะก่อนที่ขบวนรู้สึกว่าจะ2 ทุ่มถ้าหลวงพี่จำเวลาไม่ผิด2 ทุ่มก็จะเป็นการเคลื่อนขบวนส่งน้ำพระองค์พระธาตุโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นผู้ที่นั่งบนรถบุษบกนะตรงนั้นเดี๋ยวถนนเส้นนี้ก็จะเต็มคลาคล่ำไปด้วยผู้คนก็จะปิดไม่ให้รถขึ้นนะสัญจรขึ้นลงเอาละ11 กิโลต่อจากนี้ไปคุณโยมเข้ามาแค่ตึงเดียวนะไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นราตรีนี้ยาวไกลเนาะเหนื่อยยังไงก็มีนะมีน้ำมีท่าก็ขอเชิญเนาะเขียนใบโพเงินโพทองเพราะวันพรุ่งนี้เวลาเขียนให้อธิษฐานด้วยนะว่าเราจะให้ถึงใครอะไรยังไงตามจิตใจของคุณโยมเลยนะแล้วก็พรุ่งนี้จะเอาไปถูกแขวนไว้นะในพิธีโอโหสิกรรมณวัดฝายหินมหาลัยเชียงใหม่ส่วนผางประทีปนั้นเราเอาจะจุดรอบเจดีย์คุณโยมก็ขอเชิญเนาะหยอดน้ำตาเทียนกันได้นะตรงนี้ที่ผางประทีปเนี่ยมีน้องเนนวัดฝายหินเนี่ยเป็นผู้ดูแลให้ตรงนี้ขอเชิญนะคุณโยมมานะงานบุญ1 ปี 1 ครั้งเท่านั้น1 ปี 1 ครั้งเราทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะไม่มีหรอกงานบุญที่ไหนจะทำให้เราไม่สบายใจนะนอกจากงานบุญที่มีพวกเครื่องดื่มเพราะฉะนั้นงานบุญในวันวิสาขาบูชาแบบนี้ไม่มีพวกเครื่องดื่มมึนเมาดังนั้นวันนี้ก็ขอเชิญเนาะขอเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมกันนะตั้งแต่ช่วงเวลานี้ไปจนถึงเที่ยงคืนแน่นอนที่สุดหลังเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะเปิดให้รถสัญจรไปมาก็ต้องระมัดระวังลูกเวลารับประทานอาหารแล้วก็ดูนะถุงขยะนะอย่าเอาขยะมาทิ้งบนดอยเดี๋ยวจะเป็นข่าวอีกนะเพราะว่าทุกๆปีนักข่าวเขาจ้องจะทำข่าวในเรื่องของเขาเรียกข้อผิดพลาดนะข่าวมักจะผิดพลาดข่าวอะไรที่เราชาวพุทธทำผิดพลาดเนี่ยเขาขายได้ไอ้ข่าวเรื่องดีๆเนี่ยขายยาก นะเขาเรียกก็เปรียบเสมือนคนเรานั้นเนี่ยจิตอันดำมืดมันจะจดจำมากที่สุดเขาเรียกด่า1 คำจำเป็นปีทำชม1 ครั้งนะแค่2 นาทีก็ลืมเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญคุณโยมเขียนโพเงินโพทองเพราะในวันพรุ่งนี้เราจะเอาโพเงินโพทองนี้ไปเข้าพิธีในพิธีโอโหสิกรรมณวัดฝายหินเนาะ1 เดียวในประเทศไทยเลยนะก็ขอเชิญเนาะตามกำลังศรัทธารวมไปถึงใส่หยอดน้ำตาเทียนที่ผางประทีปนะที่เรานำเอาบูธตรงนี้เปิดเข้ามาเนี่ยเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเราจึงจำเป็นสิ่งที่คุณโยมนั้นเป็นเขาเรียกว่าศรัทธาทั้งหลายได้เขียนลงไปหรือว่าเติมน้ำตาเทียนเพราะเราจะต้องจุดในพิธีในวันพรุ่งนี้เราจึงต้องการให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในงานพระพุทธศาสนานะก็ถือได้ว่าเป็นอีก1 งานสำคัญในงานวิสาขบูรณะมีบูชาซึ่งเป็นวันเกิดของพระพุทธศาสนาเป็นวันเกิดของพระพุทธศาสนาที่ครบเลยนะการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะปีนี้82 หนเขาเรียกว่าปีแห่งเดือนอาทิตย์กสุรทินนะดังนั้นจึงเข้าพรรษาช้าหน่อยเอาล่ะก็ขอเชิญนะเหล่าศรัทธาสาธุชนโอ้ยลูกเอ้ยมาเด็กน้อยมาเดี๋ยวมาผูกข้อมือลูกนี่เดี๋ยวให้หลวงลุงนะผูกข้อไม้ข้อมือให้เอามา
เข้ามาลูกโอ้น่ารักมาก อันนี้ต้องชมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่รู้จักพาลูกๆมานะตรงนี้ลูกทำบุญเนี่ยบุญก็เกื้อหนุนทันทีลูกเอ้ยนั้นเดี๋ยวก็ขอเชิญอ้าวเสร็จปุ๊บใจเย็นๆอ้าวล่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอเชิญเนาะในวันพรุ่งนี้เราจะเอาสิ่งที่ท่านทำบุญในวันนี้ไปเกื้อหนุนพระพุทธศาสนาอย่างโพเงินโพทองเนี่ยก็จะเข้าพิธีอโหสิกรรมและผางประทีปก็จะจุดเอาเลยลูกพระขุนแผนเนอะไปนี่แหละในวันพรุ่งนี้เราก็จะเอาผางประทีปนั้นไปเข้าพิธีด้วยเช่นกันเอาละอะไรนะจะผูกอันนี้พี่ช้าง7 ยอดช่างเครียดคือพี่เตี้ยมช.เอาบุญให้เขาเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุโมทนาไอ้เตี้ยเอ้ยไปเป็นคนเถอะนะหลวงพี่ก็ได้ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายกับเขาเช่นกันที่อ่างแก้วนั่นแหละเจ้าเตี้ยมช.เนาะก็ขอให้เจ้าไปสู่สิ่งที่ความเป็นมนุษย์เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีมิตรกับนักศึกษาเป็นคนที่มีความหมายเป็นหมาที่มีความหมายดังนั้นเจ้านี่ถือว่าเป็นบุญมากเพราะว่าไม่มีใครที่ลืมเจ้าได้เลยเนาะความดีของเจ้าตัวนี้จะส่งผลให้เจ้ากลับมาเป็นคนทำกุศลต่อไปลูกเอ้ยพ้นทุกข์พ้นโศกไปแล้วเจ้าเตี้ยไม่เป็นไรนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนี่คือสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะคุณโยมพรุ่งนี้วัดฝายหินเราจะมีพิธีอโหสิกรรมใหญ่เนาะก็ขอเชิญเนี่ยใส่ผางประทีปไปเอาละไปคุณโยมนี่แหละสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้กิจกรรมที่คุณโยมกำลังสร้างก็ขอให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินไปค่อยๆเดินเด้อขอเชิญคุณโยมเนาะฐานนี้ไม่มีความคลื้นเครงเพราะเป็นฐานพระพุทธศาสนาล้วนๆดังนั้นเราต้องน้อมจิตนะตรงนี้เวลาแขวนคุณโยมแขวนดีๆนะเพราะพรุ่งนี้จะนำเอาไปเข้าพิธีอโหสิกรรมคุณโยมดูช่อง YouTube ได้นะวันพรุ่งนี้18:30นะเราจะทำพิธีอโหสิกรรมใหญ่นะซึ่งเป็นพิธีที่ได้รับพระบรมพุทธานุญาตอย่างถูกต้องเนื่องจากว่าเป็นการขออโหสิกับทุกสิ่งทุกอย่างจากเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำเอาไว้เนาะรวมไปถึงแม้กระทั่งมอบอานิสงส์ผลบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยดังนั้นจึงมีความสำคัญมากส่วนผางประทีปก็เช่นกันนะเราก็อาจจะไปจุดนะบริเวณรอบองค์เจดีย์ของครูบาหลวงเจ้ารวมไปถึงเรียกว่าพระ3 ตนเนาะที่อยู่บริเวณใต้ต้นโพของวัดฝายหินด้วยเช่นกันวัดฝายหินนั้นที่มีความสำคัญเพราะเป็นวัดที่องค์สังฆราชารูปแรกของนครเชียงใหม่นั้นจำพรรษาอยู่และท่านก็ได้มรณภาพลงที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นนะก็ขอเชิญคุณโยมเนาะเข้ามาใครร่วมบุญร่วมบุญเยอะๆมาคนละนิดคนละหน่อยคุณโยมไม่ต้องชักแบงค์ลง ล้านนาเมืองเหนือสร้างงามเนื้องานประเพณีที่สร้างบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อย
ตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาเป็นน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตร
ไทย หนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ที่หนานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671-3446ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเที่ยวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตราเจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเที่ยวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเที่ยวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่
28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตร หนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอัมไทยชุ่มเย็นรื่นรมพระไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ
รับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอกล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พ
พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะทางชาติต่างสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะทางชาติต่างสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอย
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอย
ใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อย ระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเที่ยวเป็นถอยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล
ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีลิสากับบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครพร้อมร้องม่วนฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาเป็นน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองธาตุทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่
28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาแต่น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองทานทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้เสียสละเขาเรียกว่าให้โยมวัดกำลังใจตัวเองในการทำบุญตามยอดบุญของตัวเองกำลังใจมีมากแค่ไหนโยมเขาก็ทำตามตรงนั้นหมูปิ้ง3 ไม้ข้าวเหนียว1 ห่อก็แล้วแต่โยมนั่นคือสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบอกให้พุทธสาวกนั้นได้รู้จักบิณฑบาตดังนั้นจะทำบุญแค่ไหนแล้วแต่คุณโยมนะแต่ว่าถ้าจะโยมจะเขียนในส่วนของใบโพเขียนเสร็จแล้วแขวนให้ตามถูกวันนะเพราะพรุ่งนี้หลวงพี่ทำพิธีโอโหสิกรรมก็ต้องไปแขวนตรงนั้นพวกที่แขวนพวกที่ถือถังขยะเอามาเข้ามารับพระมาถือว่าเป็นผู้ทำประโยชน์มารับพระไปอาจารย์เอาให้โยมน้องลูกๆโอ้ยเอามาคุณโยมเอาละ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจกรรมที่คุณโยมกำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยในความดีนี้จงไปถึงพระนิพพานแล้วก็ขอให้สิ่งที่คุณโยมได้คิดประสบผลสำเร็จต่อไปเถิดสาธุขอให้รักษาความดีแบบนี้เนาะเหล่าจิตอาสาตัวน้อยดีมากหลวงพี่สนับสนุนหลวงพี่สนับสนุนหน้าตรงนี้เอาละไปกระจายกันเนาะลูกเนาะเอาละโมทนาสาธุสาธุสาธุเอาละนี่เห็นไหมเมื่อโยมทำบุญโยมก็ได้บุญเลยนี่ได้สิ่งตอบแทนนะของฟรีจึงไม่มีในโลกวันนี้แก้เหนื่อยไปเอาละไปลูกก็ขอเชิญเนาะนะตรงนี้เขียนใบโพเสร็จทำบุญเสร็จก็มารับพระตรงนี้นะหยอดแล้วก็มาเถอะเอาตามเหตุหน้าปัจจัยมารับพระคุณโยมมาเข้ามาไม่ต้องถอดรองเท้าคุกเข่าตรงเนี้ยมารับพระถ้ามันถอดแล้วไม่สะดวกไม่เป็นไรวันนี้อนุโลมเป็นงานบุญใหญ่เดินขึ้นดอยสุเทพมีเหตุปัจจัยนะตรงนี้เราทำบุญแล้วบุญก็ต้องตอบแทนเอาสาธุสาธุสาธุเอาละสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังเอาละขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพละปัจจัยให้ถึงพระนิพพานเทินเอาหลวงพี่ไม่รับปัจจัยเอาไปนู่นเลยเสียบใส่ตู้เลยเนาะเรื่องเงินกับพระมันเป็นของแสลงหลวงพี่จึงไม่ขอรับเนาะแต่ว่าถ้าจะใส่ไปหยอดเลยอันนี้วัดฝายหินคุณโยมเนาะต้องบอกก่อน เงินสดไม่ต้องมาถวายหลวงพี่ไปหยอดตู้เนาะหลวงพี่ไม่จับตรงนี้เอาละก็เอาตามกำลังคุณโยมเมื่อใส่แล้วอธิษฐานบารมีเป็นสิ่งสำคัญเดินเนี่ยคุณโยมก็ต้องอธิษฐานไปด้วยเพราะคุณโยมต้องอธิษฐานให้ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเช็คตัวเองด้วยเนาะเอาละก็ขอทั้งหมดทั้งมวลท่านหลวงพี่ทั้งน้องเนนแต่ละที่ก็ขอให้ถึงจุดหมายเด้อเอาสาธุก็ขอเชิญใส่แล้วมารับพระตรงนี้มาไหนๆก็มาแล้วงานบุญนี่แหละพระอยากให้ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะจะได้มีกำลังใจเดินต่อไปคุณโยมต้องเดินอีก10 กิโลเนาะมาเข้ามารับพระมาเอาใส่พระให้ตรงวันเกิดก่อนเขียนใบโพผูกใบโพให้ตรงวันเกิดมารับพระไปนี่แหละเพราะว่าหมดแล้วไม่ใช่หรอกหลวงพี่จะกลับไปจำวัด เอามาเข้ามาคุณโยมมารับพระไปเป็นพระขุนแผนเนาะเอาแก้ววางก่อนเอาสาธุสาธุพุทธมะอุนะโมพุทธายะเหนียวไปเอาละค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเดินนะให้ระมัดระวังหลวงพี่ต้องเตือนก่อนว่าสถานการณ์โควิดนั้นไม่ได้สั่งซาแต่ไม่มีข่าวนะดังนั้นเนี่ยให้คุณโยมนั้นระมัดระวังนะการใกล้ชิดดูคนรอบข้างเขามีอาการไหมก็ฉีกตัวออกได้ห่างๆก็ดีแต่เราอยู่ในที่โปร่งมาเสร็จแล้วมาคุณโยมมาพาลูกมารับพระมาเอามานี่มาเข้ามาใส่บาตรแล้วหรือว่าเขียนใบโพติดแล้วมารับพระตรงนี้หลวงพี่ก็ไม่รู้ภาษาไทยใหญ่ซะด้วยไม่งั้นก็จะบอกให้เดินเข้ามาบางคนไม่รู้เนาะมาเข้ามาเสร็จปุ๊บแขวนให้ถูกวันนะลูกนี่แหละเขียนแล้วก็แขวนให้ถูกวันเกิดเสร็จแล้วก็มารับพระไปนี่แหละเอาวันนี้ตามบุญตามหน้าบุญวัดฝายหินมีแต่พระธรรมลูกเอ้ยนะไม่ได้มีความคืนเครงลื่นเริงหรอกนะเพราะว่าเน้นความสงบเพราะพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันโกนลูกเพราะฉะนั้นอยากให้อธิษฐานศีลเนาะนะพุทโธธัมโมสังโฆไว้ศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลก็ขอให้ข้าพเจ้าเดินถึงจุดหมายโดยเร็วล่ะนี่แหละการว่าข้อศีลแบบนี้ใครไม่ทันหลวงพี่น้อมจิตตาม
นะก็ได้ทานศีลภาวนาฐานนี้มีให้แค่นี้แหละคุณโยม อ่ะแขวนเสร็จแล้วน้องๆมารับนะคุณโยมมารับพระไปนี่แหละเมื่อมีความดีก็ต้องตอบแทนคุณโยมวันนี้วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอาละก็ไปเอาละหลวงพี่ลุกขึ้นเดินแล้วเมื่อยเหลือเกินเสร็จปุ๊บไปรับพระคุณโยมไปเข้าไปนอนเอาละไปพาลูกไปเนาะความดีนะตรงนี้ก็เชิญเอาละเหมือนสัญญาณไม่ดีเสร็จปุ๊บท่านใดที่เดินเข้ามาหรือว่าเพิ่งเดินมาอธิษฐานตามหลวงพี่ได้ยินเสียงก็แค่น้อมจิตตามเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านึกถึงใจก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเทินเพียงเอาละศีลรับไปแล้วตอนนี้ก็เราก็เดินภาวนาพุทโธไปแต่ถ้าใครอยากทำบุญวัดฝายหินตรงนี้หลวงพี่บอกแล้วหลวงพี่มีแต่พระธรรมคำสั่งสอนแขวนให้ตรงวันนะคุณโยมพรุ่งนี้มีพิธีอโหสิกรรมใหญ่ที่วัดฝายหินจะต้องเอาใบโพของคุณโยมที่เขียนชื่อเนี่ยไปประกอบณพิธีนั้นด้วยส่วนผางประทีปถ้าคุณโยมอยากจะหล่อได้เลยจุดในเรื่องของปัญญาจุดในเรื่องของชีวิตเอาละผางประทีปนะตรงนี้ใส่ซะให้มันเรียบร้อยนะแล้วก็เดินทางต่อไปเวลาทำบุญเอาแค่พอประมาณคุณโยมมันยังมีอีกหลายฐานนะวัดฝายหินเป็นวัดเล็กๆไม่ได้โลภก็10 บาท20 บาทคุณโยมก็ใส่ไปเถอะนะเพราะฉะนั้นตามกำลังแต่ใส่แล้วขอให้ใจคุณโยมยิ้มได้นะอย่าทำบุญแล้วนึกเสียดายถ้านึกเสียดายเขาเรียกค่าบุญติดเป็นศูนย์ในพระสุตตันตปิฎกบอกเลยว่าเวลาทำบุญนั้นณตรงนี้ตนบุญเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าทำบุญแล้วต้องรู้จักเลือกตนบุญด้วยถ้าต้นบุญดีคุณโยมก็ได้กำลังบุญตามหน้าบุญตรงนั้นก็ขอเชิญเนาะเอาละก็น้อมจิตตามเนาะน้องๆหนูๆทั้งหลายพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลก็ขอให้พระเจ้านั้นนึกสิ่งใดก็ขอให้ถึงความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินสาธุนะเพียงไปนี่แหละน้อมจิตตามก็ได้ข้อศีลแล้วเอาละเพราะฉะนั้นก็ถ้าโยมอยากร่วมบุญก็หลวงพี่ก็โมทนาบุญด้วยเสร็จแล้วแขวนเสร็จแล้วก็มาไปรับพระข้างในเนาะเอาละภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นนะคุณโยมเห็นนั้นออกอากาศทั่วโลกอยู่เด้อออกอากาศช่อง YouTube วัดฝายหินเช็คได้เนอะหน้าตานะเพราะฉะนั้นทุกท่านออกอากาศอยู่เอาไปเอาหยอดเสร็จปุ๊บไปรับพระเลยคุณโยมไปเข้าไปข้างในไปรับพระเอาละแบมือ2 มือเอาละพุทธมาอุนะโมพุทธายะไปเพียงเอาเสร็จแล้วไปรับพระเอามาไปถ้ามาเป็นหมวดหมู่นั่งเลยมานั่งลงนั่งลงทุกคนมานั่งลงจำมาสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภนิรันตราสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินขอให้มีไม่รับเงินโยมใส่ตู้ไปหลวงพี่ไม่รับปัจจัยเนาะไปตู้ซะนี่ไม่ได้ยิงแต่ว่าพระกับเงินไม่ได้เป็นของคู่กันเลยนะพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านสละปัจจัยนะจะมาให้พระรับปัจจัยไม่ได้นะคุณโยมเนาะยกเว้นว่าหลวงพี่ช่วยเอาเงินนี้มาเป็นขวัญถุงให้ผมหน่อยได้พระจะรับไว้แล้วคืนโยมคืนให้โยมเป็นเงินขวัญถุงอย่างนี้ได้เอามาเอาน้องเนนมาเอามานี้มาเดี๋ยวหลวงพี่ให้เขาเองมาเลื่อนมาตรงนี้ไม่รู้พระมีจำนวนจำกัดหมดเลยเอาละโยมอันนี้คือความดีที่วันนี้ที่คุณโยมนั้นได้มาเนาะ
เอาละหลวงพี่ให้ไม่ผูกเด้ออ่ะพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะไปเอาละไปคุณโยมเวลาทำอะไรเราต้องมีศีลเนาะคุณโยมเนาะถ้ามีของดีไม่มีศีลของดีก็ช่วยไม่ได้อ่ะพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะไปไปมาค่อยๆมา อ้าวเพื่อคุณงามความดีเนาะเอามาไปเอาไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดินไปอ้าวเพราะฉะนั้นคุณโยมท่านใดที่เดินไปเดินมาข้อศีลให้ครบเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจศีลก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุอ้าวมาแบมือ2มือลูกมา2มือ2มือ2มืออ้าวเรียนเก่งๆนะ2มือ2มือ2มือไปตกไปเก็บไปคุณงามความดีเนาะหลวงพี่โมทนาความดีให้คุณโยมหลับไปเอาละเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะคุณโยมเนาะเอาพระอาจารย์พักก่อนละกันเดี๋ยวผมก็ขอเชิญเนาะพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้จำง่ายๆเลยนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพระพุทธศาสนาสอนอะไรต่างชาติมักจะถามอยู่เสมอจริงๆพระพุทธศาสนาสอนอยู่2เรื่ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน2เรื่องโยมสอนในเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์มีแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นทุกข์นั้นมันอยู่นิ่งๆแต่เราเดินไปหาทุกข์อยู่เสมอดังนั้นแน่นอนที่สุดที่มันทุกข์เพราะเราวิ่งไปหามันถูกไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องครอบครัวแม้กระทั่งเรื่องสังคมรอบข้างทุกอย่างคือความทุกข์คุณโยมเผชิญอยู่ดังนั้นก็วางลงบ้างวันนี้เราออกกำลังกายเดินขึ้นดอยด้วยบุญนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมบุญกันหน่อยคุณโยมไม่ต้องทำบุญเยอะนะตรงนี้เอาแค่พอประมาณนะเพราะว่าพระไม่สนับสนุนมากมายมันเดือดร้อนโยมขึ้นไปมีเยอะไม่ใช่ว่าวัดฝ่ายหินเล่นตัวนะไม่ใช่เพราะว่ามองดูแล้วนะฮะคือคุณโยมเอาตามเหตุปัจจัยใส่แล้วมารับพระตรงนี้มาคุณโยมมาหลวงพี่โมทนาความดีคือวันนี้แค่โมทนาความดีให้แก่ทุกคนแค่นั้นนะหมดวันนี้ไม่แล้วเพราะหลวงพี่จะอยู่แค่ในกุฏิ ไม่ไปไหนเสร็จแล้วมานะเอาตามเหตุปัจจัยถ้าท่านใดที่อยากหยอดเทียนผางประทีปวันพรุ่งนี้จะมีพิธีโอโหสิกรรมหลวงพี่ต้องใช้ทั้งใบโพที่คุณโยมผูกแล้วก็ผางประทีปในการจุดทำพิธีโอโหสิกรรมใหญ่ณวัดฝายหินพรุ่งนี้ถ้าท่านใดที่อยากจะได้เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงไปร่วมงาน นะอันนี้ออกอากาศอยู่ก็เลยพูดซะเลยเนาะมีจำนวนจำกัดคุณโยมหลวงพี่ไม่ได้พูดง่ายๆไปเช่ามาเช่าจากวัดท่าซุงเลยนั่นแหละเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ให้ตามเหตุปัจจัยใครที่มาร่วมบุญเอาละเอาเสร็จแล้วมารับพระมาคุณโยมเอามาเข้ามาอันนี้ตามเหตุปัจจัยในการอธิษฐานนะคุณโยมนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไม่ได้ต้องการปัจจัยเยอะมาเลยลูกมาอ้าวสาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิเตโชนะใช้โยนิจังเอามาก็ขอให้กิจและกรรมที่คุณสร้างนั้นจงเป็นเหตุเป็นพละปัจจัยให้ถึงพระนิพพานเนาะมาเร็วมาเสร็จปุ๊บโอ้อันนี้น่ารักมากทั้งคุณพ่อคุณลูกนะท่านไหว้พระพุทธก่อนถูกต้องนะพระสงฆ์ทีหลังเลยนะแล้วสิ่งที่ไหว้ต่อมาคือพระธรรม
นะคุณโยมขึ้นมาเนี่ยคุณโยมไม่เคยไหว้พระพุทธเลยใช่ไหมได้แต่พระสงฆ์เพราะพระสงฆ์โมวแต่นั่งผูกกันอ้าวมาตรงนี้คุณโยมมาหลวงพี่โมทนาความดีเนาะอ้าวสาธุสาธุสาธุคุณโยมกำลังฟังแล้วก็ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ช่อง YouTube ของวัดฝ่ายหินเนาะออกอากาศทั่วโลกอยู่ตอนนี้ทุกคนที่เดินผ่านเอามามาใกล้ๆพี่เอามาลูกเอ้ยมาแบสองมืออย่างนี้ลูกไปลูกไปเรียนเก่งๆเด้อเสร็จแล้วลูกไม่โลภไม่โลภ เอามาเดี๋ยวมันจะไปไม่ถึงลูกไปโดนทั้ง10 องค์เดี๋ยวจะถือไม่หมดเอาละไปเอาละเสร็จแล้วก็คุณโยมทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดีอยู่แล้วเนาะเอาเสร็จปุ๊บมารับพระข้างในนี้แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปพักเอกก็ได้ตรงนี้ข้างๆนี่เขามีน้ำเนาะมีน้ำแจกนะก็ดื่มน้ำไปด้วยเสร็จปุ๊บมารับพระไปมาคุณโยมหมดแล้วหมดเลยเด้อหมดแล้วไม่มีอีกแล้วเด้อมาเอามา อ๋อครับมาสาธุสาธุสาธุเอามาเอาหลวงพี่ไม่ผูกให้เด้อเวลามันไม่พอหรอกโยมเดี๋ยวโยมต้องเดินอีกไกลอีกนะโยมนะไปเอาละค่อยๆเดินโยมรู้สึกเหนื่อยต้องหยุดนะเพราะว่าไม่งั้นจะสโตรกได้นะครับเอาละ สิ่งที่หลวงพี่ทำให้คุณโยมก็ทำได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันเป็นงานเพื่อพระพุทธศาสนาเนาะสาธุสาธุสาธุขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเทศพระธรรมเจ้าทุกพระอริยสังฆเจ้าทุกพระองค์ก็ขอให้โลเทสโลเทสโล1 2 3เอาละเทสโล1 2ค่อยๆมาค่อยๆคุณโยมค่อยๆเดินขึ้นเนาะไม่จำเป็นเดินไปฐานอื่นบ้าง หลวงพี่เป่าให้ไม่ทันเอามาสาธุสาธุสาธุเทสโล1 2 3โลเทสโล1 2 3 4 5เทสโล1 2ไปผูกเอาเนอะเอาก็ขอเชิญนะลาตีนี้อีกยาวไกลคุณโยมอีก10 กิโลเนาะอีก10 กิโลเนาะคุณโยมเนาะใจเย็นๆเข้ามาสาธุสาธุสาธุเอามารับไปอุ้ยหลุดไม่เป็นไรนั่นไม่เป็นไรเอามาเอาโยมผู้ชายมาสาธุสาธุสาธุมาสาธุเทศ1 2 3ก็ท่านใดที่ทำบุญแล้วก็ไปไม่ต้องทำเยอะนะเอาทำพอประมาณคุณโยมเนาะสาธุสาธุสาธุ
เสร็จแล้วเนาะไปเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมารับของที่ระลึกเนาะแล้วก็เดินขึ้นดอยสุเทพกันก็นึกถึงข้อศีลไว้คุณโยมพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเทินเพียงนี่ท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้ท่านรับศีลเป็นที่เรียบร้อยท่านคือผู้มีศีลเป็นศีล5เป็นมนุษย์โดยเต็มตัวนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณโยมไปเข้าฐานไหนเนี่ยจงมั่นใจว่าเรายังไม่ทำผิดศีลก็เวลาเราใส่บาตรหรือว่าหยอดเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกเป็นบุญเขาเรียกเป็นทานนะศีลครบแล้วทานทำแล้วเหลือภาวนาคุณโยมก็เดินไปพุทโธพุทโธพุทโธภาวนาและครบแล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันโกนก่อนวันวิสาขบูชาเราเดินขึ้นดอยศีลเต็มเปี่ยมคุณโยมมั่นใจได้เลยว่าเรามีกำลังบุญเต็มที่ในวันนี้วัดไฟหินของเราวัดเล็กๆหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรามีแต่ข้อธรรมให้เรามีแต่พระธรรมให้ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะตามเหตุปัจจัยเนาะคุณโยมเนาะเอาละก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ระมัดระวังนิดนึงโรคติดต่อยังไม่หายนะคุณโยมโรคติดต่อยังไม่หายมันยังคงระบาดอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเนาะหลายท่านมารับตามเหตุมาไปเอาละค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเป็นฐานแห่งความสงบคุณโยมผ่านมาด้วยความร่มรื่นเสร็จปุ๊บมารับมาเอามารับพระคุณโยมมาวันนี้เราทำความดีนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ความเมื่อยล้าเรามีอะไรไหลอันนี้ต้องให้แบบคาถาแบบจิโกเนาะอันนี้เป็นกู้ภัยป่ะเห็นมีวงมีวอพร้อมเป็นไรโอ้ยเนาะสาธุสาธุสาธุเอามาไปเก็บดีๆเด้อเป็นกำลังใจคุณโยมมาเสร็จปุ๊บมาเอามาเข้ามาเนี่ยเอาได้แล้วมาแบมือสาธุสาธุสาธุสองมือไปมาเอาละเอามาสาธุสาธุเอาไปใส่ตู้โยมเดี๋ยวไปใส่ตู้เดี๋ยวทำบุญเอาแบมือเอาละเอาไปหยอดตู้เพราะว่าหลวงพี่ไม่รับเงินเนาะมา สาธุสาธุสาธุเอามาโยมผู้หญิงมามาต้องบอกเลยว่าออกจากมือหลวงพี่เนี่ยองค์ต่อองค์ไม่ต้องไปปลุกเสกหมดมากมายมาลูกมาเดี๋ยวให้เด็กน้อยก่อน2 มือลูกเอาไปใส่ตู้เอาเองโยมอันนี้เป็นของเป็นกำลังใจให้โยมให้เป็นของขวัญมารับไปไปเอาละฐานแห่งวัดฝายหินตรงนี้วัดฝายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะเป็นฐานที่ต้องบอกว่า
เราเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คุณโยมเท่านั้นเนาะวันนี้คุณโยมได้กำลังทำบารมีหนึ่งในบารมี10คือขันติคุณโยมเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยขันติเนาะเดินด้วยรอยยิ้มเดินด้วยความเต็มใจนะตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นหลวงพี่ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยท่านใดที่ผูกใบโพเป็นที่เรียบร้อยผูกให้ตรงวันเกิดนะคุณโยมเพราะพรุ่งนี้หลวงพี่เอาไปเข้าพิธีโอโหสิกรรมเนาะแล้วก็ผางประทีปที่คุณโยมหล่อด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนั้นนี่แหละหลวงพี่จะเอาไปประกอบในพิธีทั้งหมดก็เอาไปจุดที่ฐานพระไม่ได้เสียเปล่าไม่ต้องทำบุญเยอะมันมีหลายฐานเอาเป็นว่า10 บาท20 บาทแล้วแต่คุณโยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเหตุปัจจัยย่อมมีผลกับชีวิตของฟรีไม่มีในโลกทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นมันไม่จำเป็นแต่คุณโยมขอบอกก่อนข้อแม้การทำบุญคือทำแล้วใจต้องยิ้มถ้าทำแล้วใจเสียดายคุณโยมไม่ได้เลยและถ้าทำแล้วมีการวิจารณ์เกิดขึ้นติดลบอีกเขาเรียกค่าบุญมันติดลบดังนั้นเราทำแล้วใจต้องยิ้มเพราะฉะนั้นวัดฝายหินจึงไม่ได้บังคับใครเลย เพราะฉะนั้นทำตามเหตุปัจจัยคุณโยมนะทำน้อยพระก็ยิ้มเยอะ เพราะเขาเรียกว่าผลกระทบโลกมันเยอะถูกไหมเงิน100กับเงิน1 บาทต่างกันคุณโยม100นั้นสามารถสร้างอะไรได้1 บาทก็สร้างได้เพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงได้ตามกำลังแต่ท้ายที่สุดแล้วอะไรสำคัญที่สุดเขาเรียกนาบุญคุณโยมนาบุญที่ดีเมื่อคุณโยมทำแล้วกำลังแห่งนาบุญเขาเรียกบวกทวีคูณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรับศีลไม่ต้องอะไรมากมายน้อมจิตตามเสียงของหลวงพี่เนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางสู่โดยสวัสดิภาพขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเถิดสาธุเพียงศีลครบแล้วใครได้ยินเสียงนี้นั่นแหละส่วนทานนั้นก็ทำฐานนี้ไปทำฐานอื่นด้วยไม่ต้องมาทำฐานนี้เยอะแบ่งปันกันไปงานพระพุทธศาสนาไม่มีการมาเขาเรียกไม่มีการมากักกันเนาะคุณโยมผูกเสร็จแล้วมารับพระไปนะตรงนี้หลวงพี่อธิษฐานให้เนี่ยตัวต่อตัวนะไม่มีมาแจกสุ่ม4สุ่ม5ไม่นิยมลูกเอาละก็ค่อยเป็นค่อยไปเราทำความดีใจเรายิ้มแต่สิ่งที่หลวงพี่ต้องเตือนเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันยังไม่สั่งซาโควิดต้องระมัดระวังต่อให้คุณโยมมั่นใจตัวเองมากแค่ไหนหลวงพี่ก็เคยมั่นใจหลายๆคนก็เคยมั่นใจทุกคนเคยมั่นใจแต่ทุกคนก็พลาดหมดเพราะความมั่นใจความแข็งแรงช่วยได้ไหมช่วยได้นิดนึงในเรื่องสุขภาพแต่ไม่ช่วยในเรื่องของการติดโรคจากไวรัสตัวนี้เรามาระวังด้วยคุณโยมเรื่องแมสสำคัญเพราะข้างบนวัดพระธาตุดอยสุเทพตอนนี้แน่นมากอีก10 กิโลต่อจากนี้ไปคุณโยมต้องเผชิญการเบียดเสียดต้องระมัดระวังนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเอาละทำบุญแล้วมารับพระไปไม่ต้องมาเคอะเขินทำบุญแล้วเขาเรียกทำดีย่อมได้ดีหลวงพี่ตอบแทนความดีคุณโยมในความตั้งใจที่เดินทางขึ้นดอยนะด้วยพุทธบูชานะตรงนี้มาไม่รู้ฐานอื่นหลวงพี่ไม่รู้แต่ฐานวัดฝายหินโมทนาความดีแบบฟรีๆเอาเสร็จแล้วมาลูกมารับพระไปตามเหตุเนาะเราทำทานเราทำศีลเรามีการภาวนาเกิดขึ้นมาก็เข้ามามาคุณโยมมาหลวงพี่อธิษฐานให้ตัวต่อตัวเด้อไม่มีมาแจกแป๊บหนึ่งสาธุสาธุไปรับไปมามาต่อมาฮึบสาธุสาธุไปลูกรับไปมาฮึบสาธุไปมารับไปไปตกแล้วโยมเอามาเข้ามาตอบแทนความดีเอาคุณโยมระวังด้วยเนอะรถแอมบูเลนซ์ไปมาสาธุสาธุสาธุเข้ามาถ้าจะใส่บาตรเอาปัจจัยใส่ตู้โยมหลวงพี่ไม่รับเงินมา
ก็เสร็จแล้วคุณโยมแขวนเสร็จแล้วมาให้ถูกวันเกิดเนาะมาแล้วเข้ามารับพระไปจะได้ไปฐานต่อไปได้สะดวกเอ้ามาสาธุสาธุสาธุเอามารับไปเอามาเอาครับเอามาลูกมาตัวเล็กมาสาธุสาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภนิรันตราสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพลปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุมาไปรับ สาธุสาธุสาธุขอองค์บารมีองค์พระศรีเอามารับไป เอามาเข้ามาเรื่องกินเรื่องใหญ่ใช่ไหมโยม ฝากกันไว้ก่อนเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเอาข้าวมาถึงตรงพระเนี่ยแล้วพระฉันข้าวเย็นไม่ได้นะอ้าวสาธุสาธุอ้าวมารับเร็วมารับพระเร็วเอ้ยมากินต่อหน้าพระอันนี้ โอ้โหเฮ้ยนะอ้าวแม่ต้องบอกด้วยมาเข้ามาสองมือ โยมเอาไปใส่ตู้ ไป เองเอา สาธุสาธุ ตรงนี้ไม่ต้องเอาปัจจัยมาไม่รับ ไปเอารับเอาไปไหนแล้วน่ะเอามาลูกมาตัวเล็กมาคราวหน้าอย่ากินข้าวต่อหน้าพระนะลูกเนอะนะ สาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชทโยนิจังก็ขอพระมันมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระอรหันตุทุกข์พระอริยสังฆเจ้าทุกคนก็ขอเอามาไหนเมื่อกี้อีกท่านหนึ่งอยู่ไหนเอารับแทนเลยไปเอามาเอามาสาธุสาธุเข้ามาเลยจะรับ เอามาคุณโยมไปเอาเดินทางดีเด้อเอามาสาธุสาธุรับก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปแฝงเดี๋ยวเขามาเอามาไปเอาโมทนาความดีเอาละเอาไปแฝง ก็ คุณโยมที่ได้ยินเสียงหลวงพี่ณตรงนี้จากวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะก็รับศีลพร้อมๆกันน้อมจิตตามไม่ต้องว่าตามเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยฉับพลันเทินเพียงละเพราะฉะนั้นนี่เรามีศีลแล้วก็เดินไปภาวนาไปพุทโธพุทโธก็ไปทำบุญนะก็ไปฐานไหนก็แล้วแต่คุณนั่นก็คือคุณโยมก็ได้ทานไปด้วยเพราะฉะนั้นนี่แหละครบและไตรสิกขาศีลสมาธิและปัญญาอ้าวสาธุสาธุสาธุเอาไปเอาละก็ตามเหตุปัจจัยเนาะโอ้ยเนาะสาธุครับฮะ นิมนต์พักก่อนครับหลวงพ่อโอ้ยเนาะสาธุครับ ครับเอามาก็วัดฝายหินเนาะคุณโยมเราไม่มีอะไรให้หรอกนอกจากพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทินเอ้ยทินเอาน้ำถวายครูบาอาจารย์หน่อย
อ้าวเอาละเอามารับ จะบอกของดีหรือเปล่าไม่รู้ถ้าโยมมีศีลก็คือของดีเนาะเอามารับไปคุณโยมไป เสร็จปุ๊บเอาละคุณโยมรู้ไหม ปัจจัยที่คุณโยมให้นั้นเป็นเหตุเป็นภาระปัจจัยที่จะส่งเสริมให้สภาพเขาเรียกให้ยกจิตใจของคุณโยมขึ้นมาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงบอกให้พุทธบุตรของทุกเขาเรียกว่าของทุกเรียกพุทธบุตรของพระองค์ท่านเนี่ยทุกรูปนั้นให้ออกบิณฑบาตทุกเช้าเป็นกิจของสงฆ์เหตุที่สงฆ์นั้นออกบิณฑบาตนั้นเพราะว่าท่านจะให้สงฆ์นั้นนะให้เรียกว่าเป็นการวัดใจโยมนะให้โยมนั้นรู้จักสละออกนะสละออกแบบไหนแบบตามกำลังใจไม่ต้องทำอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องทานเรื่องการใส่บาตรเรื่องการทำบุญนั้นคุณโยมจะเห็นเนาะว่านี่คือกิจวัตรที่ภิกษุสงฆ์นั้นได้ทำภิกษุสงฆ์บางรูปนั้นถูกเขาเรียกว่าถูกตรานะโดนโยนเหล่าศรัทธานั้นโจทย์ว่าเป็นขอทานองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านถูกปรามาสมาแบบนี้มากมายเราผู้เป็นพระสาวกนั้นเราเข้าใจดีดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราต้องทำตัวสูงกว่าขอทานให้โยมนั้นได้รู้จักนะสำหรับในส่วนของการทำบุญณตรงนี้หรือว่าทำทานณตรงนี้อ้าวมาเมื่อกี้เห็นคุณโยมคนไหนที่ถือถังขยะไปเหล่าจิตอาสาคนไหนที่ถือถุงขยะมารับพระตรงนี้เลยนี่ถือว่าเป็นบุคคลทำแห่งความดีดังนั้นคุณโยมน้องทั้งหลายออกอากาศตรงนี้นี่ออกทั่วโลกนะคุณโยมไม่ใช่เล่นๆนะเพราะว่าออก YouTube ช่อง YouTube วัดฝายหินเอาละเพราะฉะนั้นโดนมาร์กไว้แล้ว5ท่าน เอาละแขวนแล้วให้ตรงวันเกิดคุณโยมพรุ่งนี้หลวงพี่ไปทำพิธีโอโหสิกรรมเนาะที่วัดฝายหินเรียกว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยแหละในวันพรุ่งนี้เพราะ1 ปีทำ3 ครั้งแขวนเสร็จแล้วมารับพระไปเอาคุณโยมที่ถือมานี่ที่ถือเนี่ยมารับพระเอาอันนี้คนจีนคนไทยมารับพระเอาที่ถือถุงเนี่ยที่ถือถุงเนี่ยมาประเภทจิตอาสามาเลยหลวงพี่ตอบแทนความดีคุณโยมมานั่งตรงนี้มารับพระมาเอาละ เดี๋ยวสาธุสาธุสาธุเอาละเอาพนมมือก่อนรับพระเอาละถ้าพร้อมแล้วเอาแล้วนะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังกิจกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างขอให้เป็นเหตุเป็นพละปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุเอามาคนแรกรับรับ รับไปมาปึ๊บเอามารับไปปึ๊บเอาละ เอาไปหลวงพี่โมทนาความดีที่คุณโยมต้องเหนื่อยเนาะเอาละก็ขอให้ประสบความสำเร็จในภารกิจนี้
อ้าวรับไปคุณโยมอ้าวมาคุณโยมอ้าวไปเอาละคุณโยมขันติบารมีที่คุณโยมทำในวันนี้นั้นเนาะก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่คุณโยมกำลังทำอยู่นั้นเป็นการบำเพ็ญอย่างที่เรียกว่าเรามีเป้าหมายการที่คุณโยมนั้นตั้งมีกุญแจรถยนต์ของใครหายมอเตอร์ไซค์ด้วยสกู๊ปเป็นสกูตเตอร์เนาะมารับตรงนี้เลยมีไหมลองดูสิใครทำกุญแจมอเตอร์ไซค์หายเอาละหลวงพี่จะขี่กลับวัดก็กระไรอยู่มันก็ไม่สามารถนะก็ถือว่ามารับตรงนี้เด้อคุณโยมเด้อนะมีกุญแจมอเตอร์ไซค์หาย1 คันซูซูกิด้วยเนาะน้องเนนเป็นพยานนะแล้วก็ถ้าท่านใดเข้ามาถามหาก็นี่อยู่ตรงนี้เอาละคุณโยมที่เดินผ่านไปผ่านมานี่คือฐานวัดฝาหินถ้าได้ยินเสียงหลวงพี่แค่น้อมจิตตามคุณโยมก็จะมีเรียกว่าศีลเต็มเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีโชคมีลาภให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยขอให้คิดสิ่งใดขอให้ความมุ่งมั่นปรารถนาเทินสาธุสาธุสาธุเพียงเอาละศีลเต็มแล้วเดินต่อได้นะแล้วก็ภาวนาขันติไปนั่นน่ะคือคุณโยมได้ศีลและภาวนาส่วนทำทานนั้นคุณโยมผ่านมาคุณโยมก็ทำแล้วอยากจะทำตรงนี้คุณโยมก็ทำได้หรือฐานต่อไปคุณโยมทำก็ทำได้นั่นครบทานศีลภาวนาหลวงพี่ขอโมทนาสาธุเมื่อกี้ท่านใดที่ผูกไปแล้วมารับพระมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมาเอามาคุณกำลังฟังสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุคลื่นสีเขียวเป็นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมเราออกอากาศทั่วโลกอยู่นะคุณโยมนะตอนนี้นะเนี่ยเราประกาศให้ชาวพุทธทั่วโลกได้รับรู้ว่าตอนนี้ประเพณีเต่วขึ้นดอยของเรานั้นพี่น้องประชาชนเหล่าศรัทธาสาธุชนนั้นได้เดินทางมาตรงนี้และผ่านบูธวัดฝาหินผ่านมาเนี่ยโบกไม้โบกมือทักทายชาวพุทธด้วยกันเนาะทั่วโลกคุณโยมเอาละโมทนาสาธุให้ถึงเนาะขันติท่องเอาไว้พุทโธพุทโธกำหนดลมหายใจด้วยลูกเข้าออกกำหนดลมหายใจนะเข้านะลูกเข้าแล้วต้องออกนะถ้าเข้าแล้วไม่ออกก็พุทพอดีถ้าเป็นพระเขาเรียกมรณภาพนะเพราะฉะนั้นก็เอาตามเหตุปัจจัยรู้จักผ่อนลมหายใจสั้นบางยาวบ้างเนาะตามเหตุมาหน้าตรงนี้อันนี้ตามเหตุเนาะเอาละสาธุสาธุรับเพิ่งจะไปครับโอ้สาธุครับสาธุครับพระอาจารย์ครับขอให้ไปถึงที่หมายอย่างสมหวังนะครับสาธุนะฮะค่อยๆนะครับหลวงลุงโอ้ฮะมาสาธุมาลุกรับไปเด็กดีเด้อไปมาท่านใดจะหล่อเทียนเชิญนะครับผางประทีปวันพรุ่งนี้หลวงพี่จะเอาไปจุดที่ฐานพระเนื่องจากว่าต้องทำพิธีโอโหสิกรรมผางประทีปนั้นก็คือจุดประกายแห่งชีวิตจุดประกายแห่งปัญญานะสำหรับท่านใดที่อยากจะผูกต้นเรียกว่าใบโพหลวงพี่ก็จะเอาไปทำพิธีโอโหสิกรรมเช่นกันหนึ่งเดียวในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ดังนั้นที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอเชิญแล้วกันถ้าใครว่างเพราะพรุ่งนี้หลวงพี่แจกเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดหลวงพ่อวัดท่าสุงนะพระราชพรหมยานนะอันเนื่องมาจากว่าอันนี้ต้องบอกไม่ใช่ของหลวงพี่แต่หลวงพี่เช่ามาจากวัดเลย นะไปยันวัดท่าสุงเพื่อการนี้โดยเฉพาะเอาละ
ก็เสร็จปุ๊บก็ระวังรถลูกระวังเนาะเอาล่ะค่อยเป็นค่อยไปผูกแล้วทำบุญแล้วมารับพระตรงนี้มารับพระนี่แหละเอาคุณโยมท่องขันติไว้ในใจด้วยบำเพ็ญศีลไปด้วยได้ยินเสียงนี้ก็ให้นึกถึงข้อศีลเนาะไม่ต้องกล่าวตามหลวงพี่แต่น้อมจิตตามพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลขอให้ข้าพเจ้านั้นได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและมีโชคมีลาภตามคำอธิษฐานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเพียงคุณโยมมีศีลเต็มแล้วนะ5ข้อนะตอนนี้ที่ได้ยินเสียงนี้เมื่อน้อมจิตตามคราวนี้ก็ท่องพุทโธแล้วก็เดินไปคุณโยมเวลาทำบุญไม่ต้องมาทำเยอะนะหลวงพี่ไม่ได้เล่นตัววัดฝายหินเอาตามเหตุปัจจัยที่คุณโยมต้องทำเนาะเพราะยังมีอีกหลายฐานที่คุณโยมอาจจะต้องไปร่วมบุญกับท่านเราแบ่งปันกันพระพุทธศาสนาไม่มีการเห็นแก่ตัวเราแบ่งปันในเรื่องของณสิ่งที่ต้องจุนเจือให้กับพระศาสนาทุกวัดเอาพอประมาณนะคือความโลภเนี่ยมันเกิดขึ้นในตัวตนทุกคนไอ้ตัวนี้เขาเรียกตัวมารหลวงพี่ไม่อยากให้วัดหรือว่าบุคลากรของวัดมีตัวมารตัวนี้หลวงพี่จึงจำกัดว่าเอาตามเหตุปัจจัยที่คุณโยมต้องทำนะปัจจัยไม่ต้องเอามาให้พระคุณโยมหยอดตู้ไปเมื่อคุณโยมหยอดตู้ไปแล้วจบแล้วพระไม่ต้องมาจับปัจจัยไม่ต้องมาถูกตั้งค่าคอรหาว่าพระรับปัจจัยเพราะวัดฝายหินอันนี้เราต้องบอกก่อนฮะค่อนข้างจะเคร่งแม้ว่าจะเป็นพระมหานิกายแต่ว่าเราเป็นวัดปฏิบัติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณโยมได้รับรู้แล้วนะวันนี้เรามีท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสนั้นท่านกำหนดแล้วว่าวัดเราเป็นวัดภาวนาเราวัดเราเนี่ยไม่ใช่วัดเสกแต่เราเป็นวัดสอนดังนั้นในเรื่องคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่คุณโยมนั้นได้กำลังทำอยู่หลวงพี่จะบอกว่ามันอยู่ในข้อทำทานบารมีเป็นหนึ่งในบารมี10นั่นคือเป็นเขาเรียกขันติบารมีคุณโยมเดินขึ้นดอยสุเทพด้วยความอดทนคุณโยมใส่แล้วมันมารับพระที่หลวงพี่เนาะมีจำนวนจำกัดหมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะเอามานั่งเลยมาหลวงพี่อธิษฐานให้คนต่อคนเท่านั้นนะไม่แป๊บหนึ่งมารับฮึบไปเดี๋ยวเอาไปติดมือหลวงพี่สาธุมาเอานี้ต่อมาสาธุสองมือจ้ะเอาล่ะไปสาธุมาเอาไปฮึบสาธุมารับไปลูกโอ้มีถังขยะไหมเอาโยมที่ถือถุงขยะเข้ามารับของดีมาที่ถือถุงขยะทุกคนเลยมารับพระจากหลวงพี่ ถือว่าเป็นผู้เสียสละอ้าวเดี๋ยวขอคุณโยมที่เขาเข้าแถวแป๊บนึงมาอันนี้หน่วยนี้เหมือนกันป่ะหรือว่ามาต่างหากไม่เกี่ยวใช่เอามาคุณโยมอ้าว ทั้งหมดเนาะอ้าวพนมมือสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมได้กำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นภาระปัจจัยให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ขอให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุเนาะเอามารับ
เอามารับไปคุณโยมเอาไปประกอบกิจกรรมให้เต็มที่เนาะตามเหตุปัจจัยมาไปให้ประกอบสิ่งที่คุณโยมนั้นนะเป็นภารกิจให้สมประสงค์เด้อมาคุณโยมมาท่านใดก่อนสองมือผู้หญิง2 มือเอาละเอาละเอามาลูกเดี๋ยว เดี๋ยวนะลูกมาอันนี้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไปประกอบหน้าที่ต่อไปลูกตัวเล็กไหนตรงไหนสาธุเดี๋ยวแป๊บนึงเนอะใครก่อนเมื่อกี้เอามาไปโยมไปเอาคุณโยมไปประกอบหน้าที่ต่อมาคุณโยมมาไปประกอบหน้าที่ต่อไปไปลูก2 มือโอเคมามาไปลูกไปเอาเข้าเดี๋ยวตัวเล็กไม่ไหวมั้งน่ะมาลูกมา2 มือไปลูกไปสาธุโยมไปใส่ตู้มาไปใส่ตู้นี้โยมมาคุณโยมไปสาธุขอบคุณพระสงฆ์สักการะทุกมา2 มือลูก2 มือสาธุมาสาธุ
ไปลูกสาธุสาธุ เอาละไปใส่ตู้พระไม่จับตังค์ไปเอาละเอาคุณโยมที่เดินเนาะกำหนดจิตตามหลวงพี่แค่ได้ยินเสียงก็พอพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีโชคมีลาภก็ขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกท่านทุกประการเทินสาธุเพียงเอาละเพราะนั้นคุณโยมนั้นเป็นผู้มีศีลอยู่แล้วเนาะเอาล่ะคราวนี้ก็ไปพุทโธพุทโธนะทำบารมีต่อไปอาสาธุขออนุญาตเนาะหลวงพี่อวยพรให้ตัวต่อตัว ก็จะช้าหน่อยได้แล้วตุ้หนุ่มตุ้หนุ่มมาช่วยมันมีเชิญร่วมทำบุญใบโพประจำวันเกิดนะครับเขียนชื่อติดใบโพนะครับใบละ9 บาทเท่านั้นนะครับขอเชิญนะคุณโยมฐานวัดฝายหินนั้นเป็นฐานอันสงบเงียบเราไม่มีอะไรให้นอกจากพระธรรมเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรียกว่าประเสริฐที่สุดพระพุทธนั้นจริงๆแล้วตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นท่านไม่ได้ให้จัดสร้างเราสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแทนองค์ท่านเพื่อเป็นการสักการะทางจิตใจส่วนพระสงฆ์อย่างหลวงพี่นั้นมีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาดังนั้นหลวงพี่ทำเท่าที่หลวงพี่ทำได้ดังนั้นคงจะไม่มีอะไรที่ทำได้มากไปกว่าการให้พรเนาะก็พุทโธไปนะคุณโยมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตเนาะสาธุสาธุสองมือลูก2 มือภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจิกเอาล่ะก็ท่านใดที่ทำบุญแล้วก็มารับพระเนาะตรงนี้คุณโยมภาวนาไปด้วยนะเวลาเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพพุทโธพุทโธพุทโธสิ่งสำคัญเนี่ยพระช่วยไม่ได้ในเรื่องของโรคติดต่อให้คุณโยมระมัดระวังด้วยเนาะท่านใดที่ลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์มารับได้ที่นี่เด้อก็พระมีกุญแจแต่ไม่มีรถก็ไม่รู้ทำไงมีคนลืมแว่นตาอีกเว้ยเฮ้ยเหรอนึกว่าโยมของพระ อันนี้ออกอากาศทั่วโลกคุณโยมเพราะว่าเป็นช่อง YouTube บิดาบรรดาคนใดเฮ้ยใครเห็นลูกบ้างมาเนาะตอนนี้คุณโยมเดี๋ยวว่าข้อศีลตามหลวงพี่ไม่ต้องว่าแค่ระลึกตามเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีโชคมีลาภขอให้เดินทางโดยปลอดภัยในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดสาธุเพียงคุณโยมมีศีลพร้อมแล้วเนาะเดินต่อไปนะเดินต่อไปแล้วจากนั้นก็ภาวนาพุทโธทาน
ไม่จำเป็นต้องใส่ของวัดฝายหินใส่ที่อื่นบ้างก็ได้เนาะเอาแค่ถ้าจะใส่ตามกำลังใส่แล้วใจยิ้มอันนี้เขาเรียกทานศีลภาวนาครบคุณโยมเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้บุญเต็มเปี่ยมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเดินไปปุ๊บใครกระแทกนึงคุณโยมไปเขม่นแล้วใจขุ่นข้องหมองดำอีกนิดนึงคุณโยมสมทานศีลใหม่นั่นแสดงว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์เขาเรียกมันมีความขุ่นเคืองมันมีอะไรที่ไม่ทำให้เราเนี่ยนะมันใจไม่เต็มร้อยพุทโธไปคุณโยมพุทโธหายใจเข้าหายใจออกแต่ไม่ต้องย่างหนอยกย่างไม่ต้องนะไม่ย่างหนอก้าวหนอไม่ต้องกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าเนาะงานเขาเลิกเอาจริงๆเนี่ยถนนเขาจะเปิดในเที่ยงคืนคุณโยมเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวกันทีละนิดทีละหน่อยคุณผู้ฟังที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่นะตอนนี้เนี่ยหลวงพี่เลียวจากรายการไหนเฮียนก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นหรือว่าคุณผู้ฟังนั้นถ้ามีเวลาเนาะหลังจากกินบุฟเฟ่กันจบแล้วเนี่ยก็เอามาเดินย่อยขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพกันข้างบนนะก็ณตรงนี้จุดที่3วัดฝายหินห่างจากเขาเรียกว่าอะไรผาเงิบนะก็ถ้าเป็นแหมถ้ามนเมืองเหนือเขาจะเรียกอะไรนะผาเงิบอะไรสักอย่างจำไม่ได้เลย ขอเชิญคุณโยมใส่บาตรเสร็จแล้วมารับพระไปเนี่ยมารับพระหมดแล้วก็หมดเลยหลวงพี่ไม่แจกแล้วเด้อแล้วให้ก็อธิษฐานให้ตัวต่อตัวแล้วเก็บเอาไว้นั้นหลวงพี่โมทนาความดีนะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเห็นใจญาติโยมที่เดินขึ้นนะถ้ามีกำลังใจที่ดีเนี่ยคุณโยมก็จะมีแรงเดินจากนี้ไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วคุณโยมดอยสุเทพอีก10 กิโลนะมามาเข้ามา หนึ่งเนาะปฏิมาประธานชาตางชาตางสาสุสันสักการะประทานพร้อมกันรวมสืบสานรับ2 มือไปผูกเองเนาะใช้ผ้าผูกให้บดีเด้อรับ2 มือลูกป้ายเดินทางต่อนะอย่างปลอดภัยนะลูกนะเอาละในค่ำคืนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นค่ำคืนแห่งบุญนะโยมระลึกเนาะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจจังกิจที่กำลังทำกรรมที่กำลังสร้างขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมได้กำลังทำกำลังสร้างนั้นจงเป็นเหตุเป็นพละปัจจัยในสิ่งที่คุณโยมตั้งหวังเอาไว้ขอให้สมหวังทุกประการทั่วหน้าเทินสาธุสาธุสาธุก้มมาสมหวังเด้อไปสาธุไปเอาละเนาะมาสาธุสาธุล้านนาเมืองเหนือช่างงามเรืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สารับ2 มือคุณโยม2 มือ
ขอทรงมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครพร้อมร้อง อ้าวรับ ร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญา อ้อเก็บขยะมีไหมดีมากอ้าวสาธุสาธุสาธุ น้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมา เอาละหลวงพี่โมทนาความดีนะไปทำกิจกรรมที่คุณโยมได้ตั้งใจไว้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเอามาสาธุ สุขสมใจได้ร่วมงานบุญ อ้าวมารับไปโยม ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เอาละไป สาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไกล แว่นตาของหลวงพ่อท่านฮะอ้าวเหรออ๋อนั่นไงนั่นลืมเอาไว้อีกแล้วอ้าวสาธุสาธุ ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้าน ทดสอบ1 2 3กับ เอาละ นมัสการ สองมือเอาละ อนุโมทนาบุญญาติโยมที่ขึ้นไปนมัสการกราบไหว้สาพระธาตุดอยสุเทพนะครับ อันนี้บูธวัดฝาหินโยมสามารถทำบุญโดยได้คือบูชาใบโพเนาะเขียนชื่อ เขียนนามสกุลแล้วก็ไปห้อยตามกำเมืองเขาฮ้องว่าสัพพโทนหรือว่าจ้องที่หน้าพระประจำวันได้เจิญร่วมทำบุญเนาะ ให้ถูกวันเด้อ ทุกวันเกิดวันใดโยมเกิดวันใดก็เขียนชื่อเขียนเรียงนามของคุณโยมแล้วก็เอาไปห้อยตามฮันเนาะเจิญญาติโยมเข้ามาทำบุญตามเจตนาศรัทธา ออกอากาศ YouTube นะโยมเอาออกทั่วโลกเลยโบกไว้โบกไว้ อ้าวท่านใดที่เดินมากำหนดจิตตามเนาะหลวงพี่จะว่าข้อศีลให้อย่างรวดเร็วกำหนดจิตเนาะให้ศีลเต็มพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางโดยปลอดภัยมีโชคมีลาภตามสมความปรารถนาทุกมวลทุกท่านเทินสาธุเพียงเอาละตอนนี้ใครที่ได้ยินเสียงนี้ได้ข้อศีลเต็มแล้วเนาะแล้วก็เดินไปด้วยความเราท่องพุทโธไว้ในใจคุณโยมก็ได้ภาวนาส่วนทานนั้นที่คุณโยมทำมาตลอดทางก็นั่นคือธรรมทานเนาะจะทำบุญใช่ไหมไปใส่ตู้หลวงพี่ไม่จับเงินเนาะเอาละแล้วก็มารับพระแล้วกัน รวมไปถึงตรงนี้คุณโยมครบแล้วนะเมื่อกี้ที่ได้ฟังทานศีลและภาวนาหลวงพี่โมทนาความดีด้วยเพราะคุณโยมนั้นมีความตั้งใจจริงนี่คือทานบารมี1ในบารมี10ก็คือขันติบารมีที่คุณโยมตั้งใจจะเดินให้ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพหลวงพี่ขอให้คุณโยมนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทุกสมหวังทุกประการด้วยนี่แหละแต่หายใจกำหนดลมหายใจก็ดีนะคุณโยมท่านใดที่ไม่มีเพื่อนเดินคนเดียวให้กำหนดลมหายใจพุทโธพุทโธนะหรือยุบหนอพองหนอก็ได้ยุบหนอพองหนอถ้ายุบอย่ายุบอย่างเดียวนะมีพองด้วยนะยุบแล้วพองยุบแล้วพองนะถ้ายุบมอแต่ยุบนี่ตายพองอย่างเดียวก็ตายเนาะเพราะฉะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปเสร็จแล้วมารับพระคุณโยมมาหมดแล้วนี่หลวงพี่จะหมดกำลังแล้วเด้อเดี๋ยวจะไม่อธิษฐานแล้วนะไม่ไหวโอ้โหอธิษฐานตัวต่อตัวมา ได้เดี๋ยวสักครู่หลวงพ่อแป๊บหนึ่งขอเชิญนะฐานวัดฝายหินฐานแห่งความสงบร่มรื่นร่มเย็นวัดฝายหินของเรานั้นตอนนี้ขบวนเริ่มขึ้นมามาครับหลวงพ่อสาธุครับขอเชิญศรัทธาญาติโยมที่ขึ้นดอยสุเทพในคืนนี้สามารถทำบุญพระวันเกิดได้แล้วก็บูชาใบโพนะบูชาใบโพเขียนชื่อเขียน
นามสกุลและเอาไปห้อยตามพระประจำวันนะครับว่าพวกนี้ทางวัดฝ่ายหินของเรามีการขออโหสิกรรมนะครับอย่างใบโพที่คุณโยมทำไว้ตรงนี้อาจจะไม่ได้ไปนะครับเอาชื่อเอานามไปตอนเขียนก็อธิษฐานครับและสามารถรอทางปฏิบจุดวันผูกด้วยนะครับวันผูกเป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับครบตรงนั้นเลยนะครับพวกนี้ขอเชิญโยมเข้ามาได้นะครับเข้ามาตั้งจุดบริการของวัดฝ่ายหินเข้ามาสามารถร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟทุนการศึกษาของละอ่อนนักเรียนนะครับกำเมืองพ่องกับไทยพ่องเนอร์ครับก็มาสามารถบูชาใบโพเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็ไปห้อยตามพระประจำวันนะครับมีเจ้าหน้าที่มีลูกเนนคอยให้บริการอยู่นะครับเขียนชื่อมาได้ก็เขียนชื่อไม่ได้ก็ให้ลูกเนนเขียนนะครับตอนนี้ก็ทางวัดฝ่ายหินก็ได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับทาง YouTube เชิญชวนศรัทธาญาติโยมที่ขึ้นไปกราบไหว้สาพระธาตุดอยสุเทพแวะพักน้ำดื่มบริการฟรีเอาได้เลยนะครับเอาได้เลยน้ำดื่มบริการฟรีและสามารถเข้ามามัดมือได้มัดมือบูชาใบโพตามวันเกิดเขียนชื่อนามสกุลคำอธิษฐานแล้วก็ไปห้อยตามพระประจำวันนะครับใส่บาตรพระประจำวันก็ได้นะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญที่คุณโยมได้เตียวขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพในวันนี้นะครับขอคุณโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมมาตรการปรารถนาทุกอย่างทุกประการเชิญชวนญาติโยมเข้ามาแวะชมแวะพักจุดวัดฝ่ายหินนะครับเชิญร่วมทำบุญกันได้นะครับเชิญชวนญาติโยมขึ้นมันนี้ปีละครั้งนะครับเขาหยุดไปแล้ว3 ปีปีนี้เริ่มต้นอีกครั้งได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าขบวนเคลื่อนขึ้นมาแล้วครับที่เตียวกันก็เป็นกำลังเนาะกำลังใจคือเตียวขึ้นถึงดอยสุเทพแล้วก็ไปกราบไปไหว้ไปสาโยมผู้ใดมีเจตนาศรัทธาจะร่วมทำบุญนะครับบูชาใบโพใบละ9 บาทบ่เอานักบ่เอาหลายนะครับบูชาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เอาห้อยตามสปโทนหรือหน้าภาคประจำวันได้เลยนะครับขบวนเริ่มขึ้นมาถึงจุดที่หน้าวัดฝ่ายหินแล้วนะครับเชิญร่วมทำบุญเขียนชื่อลงในใบโพนะครับใบละ9 บาทเท่านั้นและไปแขวนไว้ที่พระประจำวันเกิดเชิญร่วมทำบุญนะครับเขียนชื่อลงในใบโพแขวนไว้ที่พระประจำวันเกิด
เจิญศรัทธาญาติโยมเข้ามาแวะได้มาพอได้เนาะมาฮื้อหลวงพี่มัดมือมัดข้อไม้ข้อมือเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวของคุณโยมเองแล้วก็ครอบครัวคนใดโยมคนใดท่านใดสนใจจะบูชาใบโพเพื่อที่จะเขียนของคุณโยมก็ได้หรือของเปื้อนก็ได้คนที่คุณโยมฮักแล้วก็สามารถเขียนชื่อเปิ้นแล้วก็เอาไปห้อยตามพระประจำวันเนาะตามบูชาแล้วก็มีการจุดรอเตียนทางปฏิบโดยนะยุนโยมสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมการบุญในวันนี้ได้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่คุณโยมได้สละเวลาได้เตียวขึ้นดอยสุเทพเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวคุณโยมนะครับเราก็บ่ได้เดินมา3 ปีละปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เปิดให้เดินนะครับก็ขออนุโมทนาบุญที่คุณโยมได้เตียวขึ้นดอยสุเทพขอพระอานิสงส์คุ้มครองคุณโยมให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยมปรารถนานะครับเอาละภาพที่คุณโยมเห็นนี้ออกอากาศทั่วโลกแล้วนะผ่านช่อง YouTube วัดฝายหินซึ่งเราเป็นสถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมเป็นคลื่นสีเขียวนะออกอากาศเนี่ยอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกอากาศเป็นประจำทุกวันนะคุณโยมนี่คือสถานีพระพุทธศาสนาที่ยืนยาวยืนยงมากที่สุดนะตรงนี้ออกอากาศคู่ชาวเชียงใหม่มาโดยตลอด 104.50 คุณผู้ชมวัดฝายหินของเราเป็นวัดสงบดังนั้นบูธเล็กๆที่คุณโยมเห็นเนี่ยเรามีแต่พระธรรมให้เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนตรงนี้หลวงพี่จะบอกถึงในเรื่องของขันติบารมี1ในบารมี10คุณโยมกำลังเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมเอาล่ะหลวงพี่จะนำสมทานศีลแต่คุณโยมไม่ต้องว่าตามใช้จิตกำหนดตามเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้มีโชคมีลาภตลอดปลอดภัยแล้วก็ตลอดรอดฝั่งทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุเพียงแค่ได้ยินคุณโยมมีศีลเต็มเปี่ยมแล้วเนาะนะก็คิดว่าแต่ละฐานคงไม่มีพระตรงไหนให้พรข้อศีลหรอก หลวงพี่ให้คุณโยมตอนเนี่ยกำลังตีนดอยเนี่ยก่อนจะขึ้นไปบนดอยจะได้ครบเนาะแล้วจากนั้นคุณโยมก็ภาวนาพุทโธพุทโธไปเนาะจะได้ไปถึงตรงนั้นจะได้ครบทานศีลภาวนานี่แหละฮะเนาะเราเป็นชาวพุทธคุณโยมตั้งใจจะเดินไปถึงไหนล่ะถ้าคุณโยมตั้งใจจะเอาแค่ครึ่งดอยวัดผาลาดคุณโยมก็จะอยู่แค่นั้นกำลังมันถึงแค่นั้นเพราะฉะนั้นหลวงพี่เนี่ยอยากจะให้คุณโยมนั้นตั้งอธิษฐานดอยสุเทพนะให้มันเต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจของเราเดินไปด้วยความมานะเดินไปด้วยความขันตินี่แหละเพราะฉะนั้นขันติบารมีในวันนี้หลวงพี่ขอโมทนาเอาล่ะก็เขียนใบโพอะไรเรียบร้อยแล้วคุณโยมมารับพระจากหลวงลุงตรงนี้มาเนาะตอนนี้แล้วก็ท่านใดท่านจะกรอกโคมประทีปได้ไหมถ้าจะกรอกโคมประทีปอันนี้เอาไว้จุดในวันพรุ่งนี้เนี่ยเปลวเทียนให้ความสว่างไสวเนาะ เอาก็ขอเชิญคุณโยมสัญญาณขอความช่วยเหลือมาแล้วคุณโยมหลีกทางนิดนึงเนาะแอมบูเลนซ์มาแล้วข้างในนั้นมีคนเจ็บคุณโยมเป็นอย่างนี้ทุกปีเพราะฉะนั้นเวลาเดินเราต้องระวังตัวเองด้วยนะดูลมหายใจเช็คตัวเองเสมอเพราะคุณโยมยังเหลือระยะทางอีกนิดนึงก็ถึงดอยสุเทพ10 กิโลเท่านั้นนะนิดเดียวเพราะฉะนั้นแหมกลางแผนที่เดินก้าวเดียวก็ถึงใช่ไหมหลายคนก็คิดเช่นนั้นนะสมพรปาก ค่อยเป็นค่อยไปคุณโยมหิวก็มีน้ำดื่มข้างทางนะหลวงพี่จะบอกว่าโรงทานที่เขามาเปิดเนี่ยทุกโรงเนี่ยเขาเอาของดีมานะโรงทานไม่มีเอาของไม่ดีมาให้หรอกคุณโยมเพราะฉะนั้นในวันนี้คุณโยมก็มีของดีนั่นคือน้ำเปล่าดีแล้วขอบอกว่าตลอดระยะทาง10 กิโลคุณโยมจะไม่มีห้องน้ำนะ นะเอาละเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆจิบเวลาดื่มน้ำเขาใช้จิบนะคุณโยมไม่ใช่อึกงั้นมันจะจุกเอาละก็ค่อยๆเดินเนาะ
วันนี้เราใส่บาตรนะพระประจำวันเกิดแต่ละฐานเขามีหมดอะคุณโยมแล้วแต่ของวัดฝายหินเนี่ยไม่ให้ใส่อย่างเดียวคุณโยมมาเขียนใบโพด้วยเพราะพรุ่งนี้หลวงพี่ทำพิธีโอโหสิกรรมวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะทำพิธีโอโหสิกรรมเนี่ย1 ปีเราแค่ทำแค่3 วันพรุ่งนี้คือวันที่2แห่งปีคือวิสาขบูชาดังนั้นใบโพที่คุณโยมเขียนชื่อหลวงพี่จะเอาไปประกอบในพิธีอโหสิกรรมด้วยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณโยมเองเจ้ากรรมนายเวรของคุณโยมเองรวมไปถึงผู้เสียชีวิตล่วงลับไปแล้วทวยเทพเทวดาของคุณโยมเองโมทนาทั้งหมดเพราะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญฮะเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน3 สิ่งเกิดขึ้นวันเพ็ญ15 ค่ำมีที่ไหนนี่ฮะและที่สำคัญคือศาสนาพุทธนั้นไม่เคยปฏิเสธเรื่องบุญไม่เคยปฏิเสธในเรื่องของความดีเนาะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดศาสนาพุทธก็ไม่ปฏิเสธเรื่องของดอกเบี้ยคุณโยมทำบุญวันนี้หลายท่านสงสัยทำบุญทำไมไม่ได้บุญคุณโยมไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของคนที่เขาทำความชั่วแล้วทำไมยังส่งผลความดีอยู่เบื้องหลังของเขาเนี่ยอาจจะทำบุญไว้ใหญ่กว่าบุญเล็กๆดังนั้นมันจึงส่งผลอยู่แต่ส่วนบุญในวันนี้ที่คุณโยมทำเป็นวันวิสาขบูชาดังนั้นบุญนี้มันจะส่งผลต้องใช้ระยะเวลาระยะเวลานี้เองมันผันตัวปัจจัยหรือว่าตัวบุญที่คุณโยมทำด้วยจิตเนี่ยยิ่งใหญ่นักส่งผลเมื่อไหร่หลวงพี่ให้คำตอบไม่ได้แต่ให้รับรู้ว่านี่คืออานิสงส์ผลบุญเนาะที่คุณโยมนั้นสามารถรับรู้แล้วก็สัมผัสได้เอาละก็โมทนาบุญนะตรงนี้นะ1 ในบารมี 10คุณโยมจำไว้เลยไปเปิดในเรื่องของสารานุกรมได้1 ในบารมี 10ที่คุณโยมทำในวันนี้คือทานขันติบารมีคุณโยมใส่บาตรลงไปเขาเรียกทานบารมีนะและคุณโยมเอื้อเฟื้อต่อกันเขาเรียกเมตตาบารมีทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเกิดขึ้นในบารมี 10ที่คุณโยมนั้นได้ทำอยู่ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้คณาจารย์วัดฝายหินก็เดินทางมาถึงกันพอสมควรครบองค์สงฆ์4 รูปเราตั้งเลยไหม นะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีพระสังฆทานให้หลวงพี่ลืมหยิบมาให้คุณโยมนั้นได้ทำพระสังฆคุณโยมจะรับพระหรือเปล่าอันนี้สมาคมแม่บ้านชาวฝายหินน่ารักทุกคนนะอันนี้นางฟ้ามาแล้วพร้อมจะแจกจ่ายอาหารใช่ไหมเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมหลบแอมบูเลนซ์ด้วยลูกเขาต้องขึ้นไปสแตนด์บายข้างบนเพราะว่าตามระยะต่างๆมีผู้ป่วยอยู่เวลาคุณโยมหรือว่าน้องๆอยากเข้าใจว่าตัวเองแข็งแรงนะเพราะเมื่อกี้มีเหตุสโตรกมาแล้วระมัดระวังด้วยเช็คระบบหัวใจคุณโยมทำบุญเสร็จแล้วมารับพระนะหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีอีกแล้วเด้อเนาะใครที่เดินผ่านกำลังจะเดินผ่านรับศีลด้วยแค่ระลึกไม่ต้องว่าตามระลึกพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลในวันนี้ขอให้ข้าพเจ้าถึงที่หมายโดยปลอดภัยและขอให้มีโชคมีลาภตามที่ข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยเถิดสาธุเพียงคุณโยมมีศีลเต็มแล้วนะ5 ข้อนี้นะแล้วหลังจากนั้นเดินไปก็ภาวนาไปพุทไปโทไปพุทโธพุทโธปัจจัยไม่ต้องให้พระนะวัดฝายหินไม่รับปัจจัยแต่ว่าให้เสียบไปฮะตอนนี้ขบวนกำลังขึ้นมาเนาะเป็นขบวนน้ำสงฆ์พระองค์พระธาตุนะก็รู้สึกว่าไม้แรกนี่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไม้ที่2น่าจะเป็นศาลใช่ไหมผู้พิพากษาหรือเปล่าประมาณนี้นะแล้วก็ตามด้วยคือบุคคลสำคัญต่างๆถ้าข้าบดีแล้วก็นายอำเภอก็จะมาร่วมขบวนบุษบกนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณโยมนะถ้าเราไม่ทันก็รอถ่ายภาพไปเอาล่ะในวันนี้มีโอกาสช่วยถ่ายภาพหลวงพี่เป็นที่ระลึกหน่อยก็ดีนะ แหมนานๆได้ออกบูธแบบนี้เอาล่ะใส่บาตรแล้วมารับพระคุณโยมเดินไปเช็คฮาร์ทบีทตัวเนี้ยไปด้วยเนอะนะดูว่าหัวใจของเราทำงานมากน้อยแค่ไหนระบบหายใจเป็นยังไงนะแล้วก็ที่สำคัญคุณโยมให้ระมัดระวังคนรอบข้างด้วยเพราะ
ราะว่าเราไม่รู้ตอนนี้โรคระบาดยังไม่ได้หายขาดนะคุณโยมกรุงเทพเป็นเยอะมากแล้วล่าสุดเชียงใหม่เป็นแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนๆของหลวงพี่ติดจากเชียงใหม่ไปนะก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันใส่แมสนะใส่แมสเอาละเอาเสร็จแล้วมารับพระตรงนี้มาเอาหลวงพี่มอบพระให้เป็นกำลังใจใครที่ร่วมบุญไปแล้วมาไม่ต้องมากมายคุณโยมใส่บาตรเนี่ยคุณโยมทำบุญเอาใจต้องยิ้มนะถ้าใจคุณโยมไม่ยิ้มรู้สึกเสียดายบุญนั้นเป็นศูนย์เพราะว่าใจมันเศร้าหมองแต่ถ้าเราใส่บาตรแล้วเบิกบานคุณโยมได้บุญเนี่ยทวีคูณแล้วยิ่งพากัลยาณมิตรมามากมายนะเอาเข้ามาเอารับพรสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังสร้างต่อไปนี้นั้นจงเป็นเหตุเป็นภาระปัจจัยให้ถึงที่หมายและถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุก็ขอให้ทุกท่านเนาะค่อยๆเดินนะลูกยิ่งมีเด็กๆด้วยนิดนึงเนาะมาคุกเข่ามาผู้หญิงรับ2 มือรับ2 มือลูกผู้หญิงรับ2 มือผู้ชายมือเดียวก็ได้เอาละก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในการอธิษฐานที่เดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพให้สุขสมหวังทุกท่านนะโยมนะก็พุทโธไปพุทหายใจเข้าโธหายใจออกหรือว่าจะยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเดินคนเดียวเนี่ยถ้ามันเปล่าเปลี่ยวนะก็โยมก็ภาวนาไปในใจอิติปิโสไปก็ได้เนาะแต่ว่าไม่ต้องไปถึงขนาดลามะนะคุกเข่าแล้วกราบคุกเข่าแล้วกราบกว่าจะถึงดอยสุเทพ2 วันนะเอาละเอามารับหลวงพ่อพุทธมะอุนะโมพุทธายะเพียงป้ายรับไปเอาละก็ค่อยเป็นค่อยไปตอนนี้เดี๋ยวมีขบวนกำลังขึ้นมานะคุณโยมต้องนิดนึงเอาละเดี๋ยวเราก็ต้องหลีกทางให้ขบวนพอถึงขบวนเนี่ยหลวงพี่ก็ต้องเงียบเพราะน้ำสงฆ์พระราชทานเนี่ยเคลื่อนขบวนผ่านน้ำสงฆ์พระราชทานนี้นำมาจาก3 ดอยศักดิ์สิทธิ์เนาะ1ต้นน้ำเพชรบุรีนะฮะ2ดอยขม้อลำพูนและแหล่งที่3ก็คือจากดอยหลวงเชียงดาวทั้ง3แห่งตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้พระราชทานเพื่อเป็นน้ำสงฆ์บนวัดพระธาตุดอยสุเทพยังไม่ได้สงฆ์คืนนี้คุณโยมแค่ขึ้นไปเตรียมแล้ววันพรุ่งนี้เช้าคณะสงฆ์ดอยสุเทพนั้นจะลงมาใส่บาตรรับบาตรจากประชาชนแล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาบ่ายจะเป็นการส่งน้ำพระธาตุเหล่าขหบดีและพี่น้องประชาชนสามารถร่วมพิธีได้ช่วงเวลาบ่ายน่าจะเป็นบ่าย2 โมงถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดเนาะเอาละก็ขอให้สิ่งที่คุณโยมตั้งใจในการทำบารมีนะก็คือขันติบารมีในค่ำคืนนี้ไปถึงที่หมายโดยฉับพลันกำหนดจิตตามเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลขอให้ข้าพเจ้านั้นถึงที่หมายโดยปลอดภัยและขอให้มีโชคมีลาภฉับพลันนี้เทินสาธุเพียงเอาละใครที่ได้ฟังเสียงนี้ไปแล้วศีลเต็มแล้วเด้อ5 ข้อก็ทำหน้าที่เป็นพุทธมามกะที่ดีต่อไปศรัทธาสาธุชนที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะตรงนี้หลวงพี่ก็ขอโมทนาที่คุณโยมนะอดทนเปิดคลื่นรับฟังไปด้วยพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนี้คุณโยมนั้นพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนต่างๆทั่วประเทศไทยนั้นกำลังเดินผ่านบูธที่3ของวัดฝายหินรวมถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาสาธุชนรวมทั้งภิกษุสามเณรต่างวัดมากมายที่มีจิตอธิษฐานรวมไปถึงการสร้างขันติบารมีกำลังเดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพกันอย่างล้นหลามนะคุณโยมนะดังนั้นหลวงพี่จึงจำเป็นต้องสมทานศีลอยู่เรื่อยๆให้คุณโยมที่เขารับฟังตรงนี้ให้มีศีลเต็มขึ้นไปกราบพระธาตุอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นขอให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยและได้โชคลาภตามเหตุปัจจัยที่ข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยเทินสาธุเอาละศีลเต็มเนาะ5 ข้อเอาละพอทานเนี่ยคุณโยมใส่บาตรจะหยอดปัจจัยหรืออะไรก็ตามเนี่ย
แล้วแต่นั้นอันนี้เขาเรียกว่าทาน ส่วนภาวนาการเดินของคุณโยมเนี่ยถ้าเหนื่อยก็ภาวนาพุทโธไปนะอันนี้เขาเรียกภาวนาทานศีลภาวนาจึงครบถ้วนหลวงพี่ขอนิดนึงไม่จำเป็นต้องทำบุญมากมายที่ฐานนี้เพราะคุณโยมจะต้องผ่านไปอีกหลายฐาน10 กิโลต่อไปนี้คุณโยมรับรองว่าได้ทำบุญทุกฐานนะฮะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปวัดฝายหินไม่ได้ทำให้เกิดความโลภนะเราไม่สอนให้หลายๆคนนะโดยเฉพาะสมาชิกในวัดนั้นมีความโลภให้รู้จักพอประมาณโยมทำบุญตามกำลังศรัทธาตามที่โยมพอใจดังนั้นไม่กำหนดเอาใครที่หยอดผางประทีปจะมีไหมเนี่ยน้องเนนถ้าผางประทีปจะหยอดก็ต้มเหอะเปิดไฟทิ้งไว้คุณโยมแก๊สมันหมดก็ปล่อยให้มันไปน้องเนนให้มันร้อนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าใช้ได้แล้วนู่นเลยเอาไปตรงนั้นข้างหน้าเลยโยมจะได้ถือกาได้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่งั้นโมแต่เอาไปให้มันไม่ทันนะเอาละก็สามารถเติมผางประทีปเติมเทียมในผางประทีปได้นะคุณโยมนะเขาเรียกว่าจุดประกายส่องปัญญาส่องชีวิตเนาะส่วนโพเงินและโพทองวันพุธนี้หลวงพี่จะทำพิธีอโหสิกรรมที่วัดฝายหินโพนี้จะไปถูกผูกเอาไว้ในพิธีนั้นด้วยท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อคุณโยมหรือว่าญาติธรรมคุณโยมหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วของคุณโยมหรือว่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายของประจำตัวของคุณโยมรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะถูกเข้ามาในพิธีนั้นด้วยเป็นการขออโหสิกรรมอย่างถูกต้องตามพุทธานุญาตขององค์พระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือเป็นการให้อโหสิต่อกันและกันเนาะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอเชิญเนาะเอาละสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังทำกำลังสร้างณขณะนี้ขอให้เป็นเหตุเป็นปรปัจจัยให้คุณโยมนั้นได้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุที่รับฟังที่เดินอยู่ก็ขอให้ได้บุญเนาะนะเพราะตอนนี้ชาวจังหวัดเชียงใหม่ต้องบอกว่าอดรนทนมา3 ปีคุณโยมที่เราไม่ได้มีประเพณีตรงนี้มาตลอด3 ปีอันเนื่องมาจากโควิดแต่โควิดไม่ได้หายไปไหนหลวงพี่ก็เลยขอเตือนท่านศรัทธาที่เดินขึ้นวัดดอยพระธาตุดอยสุเทพให้ระมัดระวังด้วยเช่นกันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงแออัดและโรคนั้นยังไม่ได้หายไปแม้เป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแอลกอฮอล์ไม่ใช่เหล้านะคุณโยมนะไม่ควรแต่ว่าแอลกอฮอล์ในการฉีดพ่นมือเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเอาละในค่ำคืนนี้หลวงพี่เชื่อมั่นว่ามีคนทั้งที่รับฟังอยู่ทั่วโลกมีคนชมภาพอยู่ทั่วโลกในสถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติอันนี้วัดฝายหิน 104.50 เป็นวัดเล็กๆหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เน้นในเรื่องของการภาวนาโดยท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนั้นนะท่านก็เน้นในเรื่องตรงนี้วัดฝายหินไม่ใช่พระเสกวัดฝายหินเป็นพระสอนและเป็นวัดปฏิบัติดังนั้นคงจะมีไม่กี่วัดเนี่ยที่เรานำปฏิบัติในส่วนตรงนี้เนาะเป็นคามวาสีเอาละญาติโยมทั้งหลายก็ค่อยเป็นค่อยๆไปพนมมือเด้อพนมมือเอาไว้เดินผ่านตรงนี้หลวงพี่จะให้พรเด้อสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณคู่คนที่กำลังเดินและกำลังทำกำลังสร้างขอเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้ได้โชคได้ลาภให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุค่อยเดินค่อยไปเนาะท่านใดที่ได้ยินเสียงตรงนี้เตรียมตัวรับข้อศีลไม่ต้องว่าตามแค่น้อมจิตตามพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้มีโชคมีลาภขอให้ข้าพเจ้านั้นได้ประสบผลสำเร็จและถึงที่หมายปลายทางโดยปลอดภัยเทินสาธุเพียงเอาละข้อศีลเต็มแล้วเดินต่อไปเอาละท่านใดที่จะหล่อผางประทีปก็ขอเชิญนะเอาละแล้วก็ท่านใดที่จะติดโพตามวันเวลาขออภัยตามวันประจำวันเกิดก็ติดซะแล้วก็มารับพระข้างในหมดแล้ว
นะยันค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้าสมมุติว่าหมดเวลาแล้วคือหมดเวลาเลยเด้อวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอน้อมโมทนาบารมีตรงนี้หนึ่งในบารมี10ประการถูกต้องและคุณโยมที่เอาปัจจัยหยอดตู้เพราะว่าพระไม่รับปัจจัยเนาะอ้าวยกมือพนมมือรับพระตรงนี้หลวงลุงเนาะพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะเพียงเอาละเป็นมหาลาภเนาะเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจคุณโยมในวันนี้ไม่ต้องเกี่ยงกันเดินเข้ามารับได้เลยนะพระใจดีนะไม่ต้องห่วงมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะคุณโยมค่อยๆกำหนดลมหายใจเวลาคุณโยมเดินขึ้นเมื่อกี้มีสโตรกไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยขันติบารมีที่คุณโยมทำขอให้ถึงด้านบนวัดพระธาตุดอยสุเทพอย่างปลอดภัยนะขอให้อิ่มหนำสำราญตลอดขอให้ความเมื่อยล้าทั้งหลายนั้นอย่ามากร่ำกรายก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะคุณโยมวันนี้วันเดียววัดฝายหินชาวบ้านฝายหินร่วมโมทนาสิ่งต่างๆที่คุณโยมตั้งใจขอให้สมหวังทุกประการเนาะในตอนนี้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่และชมอยู่ในช่อง YouTube วัดฝายหินนั้นเนาะก็อยากให้เห็นบรรยากาศที่เหล่าศรัทธาสาธุชนนั้นเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเราเป็นฐานที่3ตรงหัวสะพานเรียกว่าเขาเรียกว่าลำน้ำห้วยแก้วแล้วกันเนาะน้ำตกห้วยแก้วณตรงนี้ระวังรถด้วยระวังรถสวนด้วยเนาะทำไมปล่อยรถสวนเหรอช่วงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าขบวนขึ้นมาแล้วนะคุณโยมให้ระมัดระวังหน่อยขบวนส่งน้ำพระธาตุกำลังขึ้นมาเนาะระวังหน่อยเนาะพนมมือรับพรที่กำลังเดินเนาะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโพนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินเอาละก็เดี๋ยวว่าข้อศีลน้อมจิตให้มีศีลเนาะพระโยมมาเนี่ยอาจศีลไม่เต็มน้อมจิตตามหลวงพี่เด้อพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้มีโชคมีลาภได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดสาธุเพียงเอาละศีลเต็มแล้วเดินต่อได้ทำบุญใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากก็เดินขึ้นเลยพุทโธไปพุทโธคุณโยมจะได้คำภาวนาเพราะนั้นทานศีลภาวนาคุณโยมเต็มแล้วเนาะทำบุญแล้วมารับพระเนาะไม่ต้องห่วงวัดฝายหินนี่แหละเขาเรียกเมื่อทำบุญบุญส่งผลทันทีนี่หลวงพี่เอามอบพระขุนแผนซึ่งเป็นพระมหาโชคมหาลาภเนาะปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยครูบาอาจารย์ต่างๆถ้าพลาดวันนี้ก็จบ ช่วยไม่ได้เนาะมาเข้ามาเอาละอธิษฐานตามสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโพนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้ตามที่คุณโยมทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้มีโชคมีลาภกลับไปตามที่คุณโยมนั้นได้ทำบุญเทินรวมไปถึงเป็นวันทวีคูณต่างๆนานาขอให้มันทวีคูณด้วยเทินสาธุสาธุสาธุเอาละเดี๋ยวหลายคนบอกว่าทำไมพระจึงอธิษฐานให้มีโชคมีลาภทำไมไม่ถึงพระนิพพานจริงๆอธิษฐานพระนิพพานเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณโยมไม่มีปัจจัยต่อเนื่องกับยอดพระพุทธศาสนานั้นศาสนาก็คงเจริญรุ่งเรืองต่อไปยากหน่อยเนาะเขาเรียกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหลวงพี่ก็เลยต้องอธิษฐานโชคลาภให้คุณโยมด้วยคุณโยมแขวนเสร็จแล้วเนี่ยมารับพระตรงนี้หลวงลุงกำลังอธิษฐานให้อยู่เนาะเอามารับสำหรับคนที่ถือถุงถึงขยะเบื้องต้นเข้ามารับเลยมารับเลยลูกมาที่ถือถุงขยะเข้ามาถือว่าเป็นผู้ทำประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมารับพระมาหลวงลุงมาเลยนี่ข
เขาเรียกความดีย่อมตอบแทนด้วยความดีเนาะสาธุสาธุสาธุเอาละพุทธมะอาอูนะโมพุทธายะไปเพียงเอาละไปใครที่ถือถุงขยะมารับเลยถือว่าเป็นผู้ทำความดีไปทำภารกิจให้สำเร็จนะโยมนะเก็บขยะไปด้วยหลวงพี่ถือว่าเป็นบุคคลที่เสียสละเป็นบุคคลผู้มีปัญญาเพราะว่าเขาเสียสละตรงนี้อ้าวคุณโยมที่ถือถุงขยะเข้ามารับพระมาตรงนี้มาเอามาใครที่ถือถุงขยะและเดินเก็บขยะมารับพระเลยมาตรงนี้เข้ามาในเต็นท์ที่3อ้าวหลวงพี่ทำให้ดูนะนี่คือตัวอย่างของบุคคลอันเสียสละนะเพราะฉะนั้นวัดฝายหินสนับสนุนในความเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีและเสียสละต่อส่วนรวมเอาใครที่ถือถุงขยะเข้ามาคุณโยมมารับพระมาเข้ามาอ้าวหลวงลุงมีคุณโยมท่านหนึ่งเสียสละเป็นผู้เก็บขยะมารับพระมานี่อ้าวอ๋อคุณโยมจะทำบุญเนาะเดี๋ยวมารับพระตรงนี้เลยคุณโยมมาเข้ามานี่บุคคลอันเสียสละใครที่ถือถุงขยะเก็บขยะมารับพระตรงนี้เลยเนี่ยบุญต่อเนื่องด้วยบุญนี่เลยมารับที่หลวงลุงเนาะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชนิรันตรังสิทธิลาโภชโยนิจจังขอให้กิจที่กำลังทำและกรรมที่กำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นภาระปัจจัยให้คุณโยมนั้นได้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุไปเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมทำความดีนะหลวงพี่ตอบแทนความดีตรงนี้ไปประกอบภารกิจให้จบเนาะอย่าเลือกเก็บแต่ขวดเด้อคุณโยมเนอะ เอาขยะเนอะอันนั้นเก็บขวดไปขายดีแล้วหลวงพี่แย่เล่นค่อยเป็นค่อยไปเนาะเอาละหลวงพี่ขอชื่นชมบิดามารดาที่พาบุตรหลานขึ้นมาเดินนะตรงนี้คุณโยมสอนให้ลูกหลานนั้นได้มีขันติบารมีคุณโยมนั้นสอนให้ลูกหลานนั้นได้รู้จักการทำทานบารมีเนาะคุณโยมนั้นได้สอนให้เห็นว่านี่คือประเพณีอันสวยงามของชาวเชียงใหม่หลวงพี่ขอชื่นชมและโมทนาความดีตรงนี้เนาะที่เอาลูกหลานมาร่วมตอนนี้ขบวนสงน้ำเนาะองค์พระธาตุมาถึงแล้วคุณโยมท่านใดที่เดินอยู่ขอหลีกทางให้กับขบวนสงน้ำพระธาตุเนาะอันนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนาะก็ให้ระมัดระวังหน่อยเอาละหลวงพี่ขอจยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวาตันโนเอวังตวังวิจโยโหยสุจยมังคะเลอปราจิตปังลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตจัตติสุนักตังสุมังคลังสุภาภาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐาคินังปัฏฐาคินังมโนกรรมังปณิติเตปัฏฐาคินาปัฏฐาคินานิกัตตวานลาภันตาเทปัฏฐาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหอิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเก
สัพพพุทธานังอังคาปะโตปโมทัตติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังปัมมัจจาริสุปทาคินังกายปัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวารพันตเทปัทธคิเน ขอเชิญคุณโยมเอาละเนาะสำหรับในค่ำคืนนี้เอาละขบวนส่งน้ำผ่านไปแล้ว คุณโยมเดินภาวนาไปด้วยพุทโธพุทโธพุทโธบางคนศีลไม่เต็มหลวงพี่ว่าข้อศีลให้น้อมโมทนาตามแล้วกันเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้สมหวังตามความมุ่งหมายทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุเพียงแค่นี้ศีลคุณโยมก็เต็มแล้วเอาละคราวนี้ก็เดินไปนะพุทโธไปนะท่านใดที่อยากจะร่วมทำทานนะจะเขียนใบโพแขวนเอาไว้ตามวันเกิดของคุณโยมหลวงพี่ก็ไม่ขัดข้องเขียนเสร็จแล้วก็มารับพระไปเนาะนะตรงนี้มีจำนวนจำกัดเนาะใบโพตรงนี้หลวงพี่เอาไปเข้าพิธีวันพรุ่งนี้เนาะเอาโหสิกรรมบนวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครั้งแรกครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งที่2สิครั้งแรกมาค้าบูชาไปแล้วปีหนึ่งทำ3 ครั้งคุณโยมนะถือว่าเป็นวันพระใหญ่แล้วต้องบอกก่อนว่าอันนี้1 เดียวในโลกและ1 เดียวในประเทศไทยที่เราทำพิธีอโหสิกรรมใหญ่เท่านั้นนะที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พรุ่งนี้หลวงพี่แจกเหรียญของพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งมีจำนวนจำกัดเนาะเอามารับพระคุณโยมเสร็จปุ๊บก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอเชิญวันพรุ่งนี้พิธีเริ่ม6:30 น.นะก็อันนี้ประชาสัมพันธ์ผ่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ไปด้วยในตัวใบโพที่คุณโยมผูกนั้นเข้าพิธีทั้งหมดแม้กระทั่งถางประทีปนะทั้งหมดทั้งมวลก็เข้าพิธีทั้งหมดเลยเอาละคุณโยมก็รับพระไปเป็นพระขุนแผนเนาะขุนแผนอันนี้เป็นมหาโชคมหาลาภนะคุณโยมไม่ใช่ในส่วนว่าจะเป็นรับพระไปก่อนแล้วไปหยอดปัจจัยเนาะตรงนี้พระไม่รับปัจจัยนะตรงนี้มาสาวน้อยมารับเลยลูกเอ้ยสาธุสาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินเอาละสาธุสาธุสาธุเอาละท่านใดที่เดินไปเนี่ยก็ยังเหลืออีก10 กิโลอีกแป๊บเดียวก็ถึงลูกเอ้ยเนาะ10 กิโลเท่านั้นลูกอึดใจเดียวก็ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพพุทโธไปพุทโธพุทโธเนาะหลวงพี่ให้กำลังใจสุดฤทธิ์นะเพราะฉะนั้นนิดเดียวลูกเอ้ยเดี๋ยวถึงแล้วภาพที่เห็นในจอโปรเจคเตอร์ในคุณโยมออกอากาศอยู่นะเอาละเพราะฉะนั้นภาพนั้นเห็นทั่วโลกเอาละเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโยมทำคือเป็นอันนี้เป็นเรื่องของทานบารมีเนาะเป็นความอดทนอย่างหนึ่งในบารมี10ที่คุณโยมนั้นได้ทำนะตรงนี้คุณโยมจะมารับพระใช่ไหมมาเข้ามาเอามาเลยนะแค่คุณโยมเดินขึ้นดอยเป็นผู้ที่มีจิตใจอันเป็นกุศลหลวงพี่ก็ให้แล้วล่ะมาเสร็จปุ๊บถุงพลาสติกหรือว่าขวดน้ำอะไรยังไงเดี๋ยวไปหาที่ทิ้งเนาะคุณโยมเนาะเพราะว่าถ้าทิ้งเลี่ยราดเนี่ยหลวงพี่ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวทุกปีเลยเนาะเขาก็โจมตีว่าเดินขึ้นดอยไม่สุภาพบ้างนะทิ้งเลี่ยราดบ้างก็อยากให้คุณโยมนั้นช่วยรักษาความสะอาดด้วยและที่สำคัญเรื่องแมสอย่าลืมนะคุณโยมขึ้นไปข้างบนนั้นใส่ด้วยนะเพราะว่ามันแออัดแล้วโรคภัยนั้นมันไม่ได้หายไปไหนมันมาเป็นภัยเงียบล่าสุดเพื่อนหลวงพี่ติดโควิดอยู่เนาะอันนี้ก็เลยต้องบอก
เนาะแต่มันไม่ได้มากราบหลวงพี่ตอนนี้นะ อย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวอ้าวงั้นเขาติดไม่ นะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลค่อยๆขึ้นเนาะข้างบนนะคุณโยมต้องไปเบียดเสียดกับประชาชนเป็นพันคุณโยมเดินตามหลังเขาเนี่ยตอนก่อนหน้าคุณโยมเนี่ยหลายพันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะเอาละก็เดินไปแล้วพุทโธไปพุทโธพุทโธวันนี้เดินกันทั้งคืนเลยโยมเนาะเดินกันอีกนิดเดียวถึงแล้วดอยสุเทพคุณโยมแป๊บเดียวเห็นไหมไวไหมด้วยจิตของเรา10 กิโลเท่านั้นคุณโยมจากนี้10 กิโลถึงแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆก็เดินกันเนี่ยสนุกสนานคุยกันแบบจบเรื่องใครจะปรับทุกข์ในหัวใจก็จนแบบแก้ปัญหาได้ก็ถึงดอยสุเทพพอดี นะเพราะฉะนั้นก็ตามเหตุปัจจัยเอาท่านใดที่ผูกใบโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยมเกิดวันไหนผูกวันนั้นเนอะดูเขามีพระประจำวันเกิดเนาะเพราะว่าหลวงพี่จะไปเข้าพิธีอโหสิกรรมในวันพรุ่งนี้ที่วัดฝายหินดังนั้นโยมผูกให้ตรงวันคุณโยมเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์พุธมันมีพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยนะพุธพระราหูด้วยให้ถูกนิดนึงแล้วจากนั้นพรุ่งนี้หลวงพี่จะต้องเอาไปแขวนทำพิธีอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโยมเขียนอยู่นั้นถึงเจ้ากรรมนายเวรถึงคุณโยมถึงผู้ที่คุณโยมนึกถึงทั้งหมดทั้งมวลแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็อธิษฐานซะเวลาเขียนนะเอาละก็ทั้งหมดทั้งมวลวัดฝายหินเราให้แค่พระธรรมเนาะพระสงฆ์เป็นแค่ส่วนประกอบส่วนพระพุทธไปทุกฐานและโยมมีแต่พระพุทธถูกไหมเพราะฉะนั้นหลวงพี่ขอเป็นวัดฝายหินขอเป็นส่วนที่ให้พระธรรมแล้วกันพระธรรมเทศนาศีลคุณโยมก็ได้ไปแล้วเนาะเด็กๆเนี่ยคุณโยมจงเชื่อมั่นเถอะคุณโยมไม่ต้องมาให้เด็กมารับข้อศีลเพราะเด็กเนี่ยศีล 5มันแทบจะไม่ผิดเลยฆ่าสัตว์เด็กมันก็ไม่ฆ่าหรอกเนาะเด็กน้อยเนี่ยนะแล้วก็ลักทรัพย์ลักไหมมันก็ไม่รับหรอกเนาะเพราะเราก็สอนมันทุกวันของเราก็ต้องเป็นของเรานะเรื่องการไม่ต้องพูดถึงเรื่องพูดโกหกอาจจะมีบ้างเรื่องเกรดนะอาจเกรดไม่ดีไปบอกหลอกพ่อแม่นิดนึงคือการโกหกเนี่ยคุณโยมการมุสาอย่างไรถึงเรียกว่ามุสาถ้ามุสาแบบสมประโยชน์ไม่บาปนะอย่างไรที่สมประโยชน์การสมประโยชน์คือคนอื่นไม่เดือดร้อนอย่างเช่นมีบุคคลท่านหนึ่งเป็นมะเร็งแล้วคุณโยมบอกว่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวคุณหมอเอายามาให้เดี๋ยวก็หายโถมะเร็งเดี๋ยวก็หายทั้งที่คุณโยมก็รู้แล้วว่ามันไม่หายแต่นั่นคือกำลังใจถามว่าประโยชน์ตรงนี้อยู่ตรงไหนประโยชน์ตรงนี้อยู่ที่กำลังใจของผู้ป่วยเขาจึงเรียกว่าสมประโยชน์โกหกแบบนี้มุสาแบบนี้ถือว่าไม่บาปนะไม่ต้องติดกรรมแต่ถ้าคุณโยมไปพูดความจริงโอ้ยมะเร็งเหรอเขาบอกแล้วเนี่ยตายแน่เมื่อวันนี้ที่มาเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องตายนะก็เลยมาเยี่ยมซะก่อนตายโอ้โหคุณโยมไอ้คนป่วยนี่ได้ยินปุ๊บสุดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าการมุสานั้นต้องให้มีสมประโยชน์เกิดขึ้นนั่นคือคนอื่นต้องไม่เดือดร้อนแต่ถ้าคุณโยมไปหลอกเมียเมื่อคืนไปเข้าวัดทั้งที่คุณโยมนั้นไปเข้าผับอันนี้โดนตั้งแต่เมียแล้วนะฮะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่างเพื่อนหลวงพี่เนี่ยทุกวันนี้เนาะมันก็มีเมียอยู่นั่นแหละบอกเลยเฮ้ยเมื่อคืนนี้เมียเนี่ยถึงกับหมอบมาหากูเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้กำลาบเนี่ยไม่ใช่กูหลบอยู่ใต้เตียง มันต้องหมอบมาด่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนธรรมะเล็กๆที่หลวงพี่ให้เนาะเพราะฉะนั้นทานศีลภาวนามาให้ครบคุณโยมวัดฝายหินของเราในวันนี้เราให้พระธรรมเดี๋ยวคุณโยมไปเนี่ยในส่วนของพระพุทธมีทุกฐานเนาะพระสงฆ์มีทุกฐานพระธรรมน้อยมากหลวงพี่พูดเท่าที่คุณโยมจะรับฟังได้เนาะแต่ปัจจัยที่คุณโยมทำบุญขอให้เป็นเงินที่บริสุทธิ์คุณโยมหลวงพี่รับประกันว่าบุญนั้นเกื้อหนุน 100%แต่ถ้าเงินใดที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์นั้นยากครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5หลวงพี่เล่าอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5มีอาเจ้คนหนึ่งนะเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของซ่องนางโลมนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่เล้า
เมื่อก่อนนี้ใครไปเที่ยวนางโรมนั้นเขาเรียกว่าครั้งละ25 สตางค์แม่เล้าท่านนี้เก็บค่าตงเขาเรียกเก็บค่าหัวคิวไว้ครั้งละ5 สตางค์ต่อคนนะจนกระทั่งได้เงินครบ 2,000 บาทปรากฏว่ายายเจ๊คนนี้เอาเงิน 2,000 บาทไปสร้างวัดขึ้นมาแล้วจากนั้นนำความนี้ไปบอกสมเด็จโตพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีบอกสมเด็จโตเนี่ยฉันเอาเงิน 2,000 บาทไปสร้างวัดเนี่ยแล้วตอนนี้บุญฉันได้เท่าไหร่สมเด็จโตนั้นท่านบอกเลยว่า25 สตางค์เท่านั้นแหละอีเจ๊เอ้ยเจ๊ตกใจทำไมได้25 สตางค์สมเด็จโตจึงเฉลยว่าเพราะเงินที่โยมได้มานั้นเป็นโยมนั้นได้มาโดยไม่สุจริตมันเป็นโยมที่ได้มาจากการค้าคนนั่นเองดังนั้นมูลค่าที่คุณโยมนั้นทำไปเนี่ยได้แค่สลึงเดียวจาก2,000 บาทเห็นไหมนี่คืออานิสงส์ของเงินอันบริสุทธิ์ดังนั้นพระไม่รู้หรอกว่าปัจจัยที่คุณโยมใส่นั้นบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์คุณโยมเท่านั้นที่จะรู้ใจบริสุทธิ์ทุกอย่างจะบริสุทธิ์ตามเอาละก็ขอให้คุณโยมนั้นเดินทางด้วยแล้วก็ภาวนาด้วยขันติไปด้วยเนาะเอาละเดี๋ยวหลวงพี่ให้พรก่อนแล้วกันเนาะรับไปแล้วก็พนมมือไปด้วยใครที่ได้ยินได้ฟังก็พนมมือน้อมจิตตามเนาะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโพนิรันตรังสิทธิเตโชทโยนิจจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างต่อไปนี้นั้นจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้มีลาภและถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุเอาละเอาค่อยๆเดินเนาะอันนี้ภาพที่คุณโยมออกนั้นออกอากาศทั่วโลกเนาะผ่านไปทางสถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกทั้งสหรัฐอเมริกาเล็กหลายเครือข่ายทั่วประเทศทั่วโลกเลยที่รับตรงนี้ก็ชมภาพที่คุณโยมกำลังเดินอยู่นะตรงนี้โบกไม้โบกมือได้นะนะเห็นไหมเดินไม่เสียหลายได้บุญด้วยนะแล้วก็ได้ออกอากาศผ่านตรงนี้ไปด้วยคุณโยมเป็นผู้ทำบุญนะที่เดินผ่านกล้องเนี่ยเหมือนกับประกาศว่าเชิญชวนให้ทุกคนนั้นได้มาเดินร่วมบุญในค่ำคืนนี้กับชาวเชียงใหม่เราเป็นพุทธมามกะในวันนี้เนาะเอาละก็ขอเชิญนะในค่ำคืนนี้หลวงพี่เองเป็นตัวแทนวัดฝายหินก็ขออนุโมทนาคุณโยมทุกท่านท่านใดที่เดินแล้วอยากจะเขียนใบโพแขวนตามพระประจำวันเกิดก็ขอเชิญเพราะว่าหลวงพี่นั้นไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากพระธรรมดังนั้นใบโพที่คุณโยมเห็นต่อไปนี้พรุ่งนี้จะเอาไปแขวนที่วัดฝายหินเพื่อทำพิธีอโหสิกรรมเนาะก็เราทำได้ตรงนั้นเพราะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยแหละที่วัดฝายหินได้ทำพิธีอันนี้อันศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีตามพระบรมพุทธานุญาตขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ขออโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สิ่งที่หลายๆท่านคาดไม่ถึงอย่างเช่นคนที่เคยทำแท้งมานะหรือว่าคนที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้มาก่อนเรามาขออโหสิตรงนี้สามารถแก้ได้ไหมหลวงพี่ไม่รับประกันว่าแก้ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วกรรมดีของคุณนั้นคุณโยมนั้นจะส่งผลต่อคุณโยมทุกท่านนะตามเหตุปัจจัยเป็นพระปัจจัยนี้แหละทำแล้วมารับบุญด้วยมารับพระด้วยท่านใดที่ถือถุงขยะเก็บขยะนั้นก็มารับพระเลยนะเพราะหลวงพี่โมทนาความดีที่คุณโยมนั้นเป็นผู้เสียสละนะสำหรับเก็บขยะในค่ำคืนนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีประโยชน์กับสังคมเอาละส่วนคุณโยมท่านใดที่ดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารก็นิดนึงแล้วกันทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเนาะหลวงพี่ไม่อยากให้เป็นข่าวที่นักข่าวจะบอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นข่าวนี่ไงขึ้นดอยสุเทพขยะทิ้งเลี่ยราดเป็น 3-4 ตันอย่าไม่อยากหลวงพี่ไม่อยากให้เป็นข่าวแบบนั้นนะเพราะว่าเขาจ้องโจมตีจังหวัดเชียงใหม่อยู่ก็เยอะเนาะเอาตรงนี้เราเดินด้วยความสวยงามเราเดินด้วยความศรัทธาก็ขอเชิญนะเอาละในค่ำคืนนี้ระมัดระวังด้วยเขาปล่อยให้รถสวนแล้วใช่ไหมก็ระมัดระวังหน่อยเนาะคุณโยมเนาะเอาละค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวหลวงพี่หมดพลังแล้วล่ะใครก็ได้ต่อหลวงพี่ทีเนาะ ท่านตะวันต่อหน่อยเนาะออกอากาศวัดฝายหินอยู่เนาะตอนนี้อันนี้ไม้อยู่นี่ฮะไม้อยู่นี่
ครับ ก็ขอเชิญเนาะ ครับสับเปลี่ยนใหม่กันเนาะขอวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมที่ขึ้นดอยสุเทพในวันนี้ครับขบวนส่งน้ำผ่านไปแล้วญาติโยมก็กำลังเตียวตามขึ้นไปนะครับศรัทธาญาติโยมคนใดหรือคนไหนอยากทำบุญเขียนใบโพบูชาใบโพไปห้อยตามพระประจำวันสามารถเชิญเข้ามาได้นะมีเจ้าหน้าที่มีลูกพระลูกเนนบริการอยู่แล้วก็สามารถที่จะรอเตียนถางปฏิบเพื่อที่ไปจุดในวันพรุ่งนี้สามารถร่วมทำบุญได้ส่วนใบโพไว้ใบละ9 บาทศรัทธาญาติโยมคนใดมีเจตนาศรัทธาจะมาร่วมทำบุญก่อนนิมนต์เรียนเชิญมาทำบุญในตรงนี้วันนี้ก็แห่งวันหนึ่งในการทำดีกันเดียวขึ้นดอยสุเทพอาจจะไปขึ้นไปถึงดึกน้อยอดตาลับตานอนน้อยก็บ่เป็นยังศรัทธาญาติโยมก็ได้บุญอิ่มใจกันเรียนเชิญคุณโยมนอกที่เตียวขึ้นไปสามารถร่วมทำบุญบูชาใบโพได้สอบถามลูกพระลูกเนนได้แล้วก็จะรอเทียนถางปฏิบที่ประจุดบนภูก็ได้น้ำดื่มบริการฟรีนะครับสามารถเอาได้เลยทางวัดฝ่ายหินของเรานี่เป็นจุดบริการจุดที่3เอาเลยครับน้ำดื่มฟรีสามารถเอาได้เลยขวด2 ขวดก็ได้กำขึ้นไปตัวนะครับทางวัดฝ่ายหินเราวันนี้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทาง YouTube ก็ได้ฉายคุณโยมสามารถเข้าไปดูในทาง YouTube วัดฝ่ายหินแล้วก็สามารถฟังทางวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินเชิญคุณโยมเข้ามาเนาะเข้ามามัดไม้มัดมือก็ได้ทำบุญวันเกิดทำบุญพระประจำวันสามารถบูชาใบโพเขียนใบโพเอาไปห้อยตามพระประจำวันนะครับขอเรียนเชิญคุณโยมขออนุโมทนาบุญที่คุณโยมได้ทำในวันนี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำกำจูตนตัวคุณโยมให้มีแต่ความสุขความเจริญกึศสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมมาตรกรรมปรารถนาสำเร็จทุกเรื่องทุกประการเทินครับอนุโมทนาบุญที่โยมได้ทำในวันนี้ได้เตียวขึ้นดอยในวันนี้เนาะศรัทธาญาติโยมคนใดเจตนาทำบุญก็เชิญมาตั้งลูกพระลูกเนนดอทางปฏิบก็ได้ทำบุญใบโพใบละ9 บาทเขียนชื่อแล้วก็ไปห้อยตามพระประจำวันใบโพบูชาพระประจำวันแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะได้เอาใบโพที่คุณโยมเขียนนี้ไปขออโหสิกรรมทางวัดฝ่ายหินจะจัดกิจกรรมในวันสำคัญของวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเรียนเชิญคุณโยมท่านใดหิวน้ำเอาเลยบริการเต็มที่นะครับเรียนเชิญคุณโยมเชิญชวนร่วมทำบุญโดยกันได้นะครับบูชาใบโพใบละ9 บาทใบเดียวบ่พอ2 ใบก็ได้เขียนของตัว
เฮาแล้วก็เขียนของคนที่เฮาฮักนะครับแล้วเอาไปห้อยตามพระประจำวันจำวันบ่ได้ก็ห้อยไปนะครับแล้วก็จุดทางประทีปรอเตียนทางประทีปสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมการบุญตั้งนี้ได้นะครับขออนุโมทนาบุญทุนโยมทุกผู้ทุกคนที่ได้ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้จงพันสำเร็จทุกเรื่องทุกประการปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้จงสำเร็จทุกเรื่องทุกประการเถิดคุณโยมได้เตียวขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพส่งน้ำพระธาตุเนาะนี่ตัวเดินตามหลังขบวนนะครับขบวนผ่านไปแล้วขอเรียนเชิญญาติโยมคุณโยมทั้งหลายถ้าหิวน้ำจุดบริการวัดฝ่ายหินมีน้ำฟรีแจกสามารถเอาได้เลยแล้วก็ว่าใครมัดไม้มัดมือก็หันพระสงฆ์ที่นั่งในเต็นท์ก็สามารถเข้ามาขอได้สายศีลได้เนาะแล้วก็ถ้าจะบูชาทำบุญพระประจำวันบูชาใบโพใบละ9 บาทก็สามารถบูชาทำบุญได้แล้วก็ให้รอทางประทีปก็รอได้แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวคุณโยมในวันนี้ที่เตียวขึ้นดอยกันแห่งบุญแห่งศรัทธามานักมาหลายวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกคนที่เดินทางขึ้นไปไหว้กราบไหว้สาพระธาตุดอยสุเทพอาจจะไปถึงดึกน้อยก็ด้วยแห่งศรัทธาของเฮาก็ขออนุโมทนาบุญต่อคุณโยมทั้งหลายสามารถตั้งเต็นท์วัดฝ่ายหินเฮาถ้าใครแรกสตางค์แบงค์เป็นเหรียญสามารถสอบถามได้เนาะสามารถสอบถามได้มีฮื้อแรกแล้วก็ถ้าใครบูชาใบโพใบละ9 บาทบูชาพระประจำวันก็สามารถบูชาแล้วก็เอาไปห้อยตามพระประจำวันตามที่เราทำไว้ด้านหน้านั้นนะพวกนี้ก็จะได้มีเข้าพิธีกรรมแห่งกรรมสามารถเข้าไปเช็คได้ทางYouTube ตอนนี้ถ่ายออก YouTube ถ่ายไปทั่วโลกนะครับ YouTube ของวัดฝ่ายหินนะครับสามารถเข้าไปดูได้กิจกรรมเตียวขึ้นดอยส่งน้ำพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็คุณโยมท่านใดมีเจตนาศรัทธาใครรอเตียนทางประทีปก็เรียนเชิญมีลูกเนนจุดบริการท่านนะครับใครร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟทุนการศึกษาของละออนของเด็กเนนที่เรียนโรงเรียนเป็นค่าทุนการศึกษาก็สามารถร่วมทำบุญได้เรียนเชิญแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคนโยมที่ได้ทำแล้วก็ดีหรือว่าจะไปทำซุ้มต่อไปก็ดีก็ขอบุญอานิสงส์นี้นุนนำกำจูให้คนโยมจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จทุกสิ่งอย่างเถิดบุตรวัดฝ่ายหินเฮาก็มีน้ำบริการฟรีนะครับโยมคนใดใครเอาน้ำไปกินตัวก็ได้กินแล้วเอากำไปแหมขวดก็ได้แต่ว่าต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในนอกเพิ่นจะมีจุดทิ้งขยะให้ก็ทิ้งกันเป็นที่เป็นทางเบาทิ้งกันถูกที่ถูกทางจะไม่ต้องลำบากของเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นเข้ามาเก็บทำความสะอาดนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณโยมที่เตียวขึ้นดอยสุเทพในวันนี้ในคืนนี้สามารถร่วมทำบุญบูชาใบโพพระประจำวันสามารถบูชาเขียนชื่อเขียนนามคุณโยมแล้วก็ไปห้อยตามพระประจำวันได้หรือว่าคุณโยมท่านใดสนใจรอถางประทีปก็รอได้ตามเจตนาศรัทธามีเจ้าหน้าที่มีลูกเนนคอยบริการอยู่ตอนนี้คุณโยมเดินผ่านอาจเห็นตัวเองออกในทางโปรเจคเตอร์
อันนั้นคือเราถ่ายทอดสดไปทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินไลฟ์สดทั่วโลก แล้วก็เสียงนี้จะออกไปทางวิทยุขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินก็สามารถเข้าไปฟังได้ถ่ายทอดสดพิเศษในเนื่องในวันเตียวขึ้นดอยส่งน้ำพระธาตุดอยสุเทพน้ำพระราชทานเชิญมาร่วมทำบุญเอาน้ำก็ได้แจกฟรีเอาเลยเต็มที่ท่านใดคนใดสนใจที่จะบูชาทางประทีปรอเทียนทางประทีปหรือสนใจบูชาใบโพบูชาพระประจำวันสามารถที่จะเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ไปห้อยตามหน้าพระประจำวันกันให้ได้เรียนเชิญคุณโยมขออนุโมทนาบุญคุณโยมที่กำลังเตียวขึ้นไปก็ดีบางกลุ่มก็กำลังเตียวลงมาแสดงว่าเปิ้นถึงจุดหมายปลายทางละเปิ้นสักการะบูชาได้บุญละกำลังเตียวลงมาก็ขอบุญกุศลที่คุณโยมทำในวันนี้จงเป็นภรวะปัจจัยหนุนนำกำจูให้ตนตัวคุณโยมปรารถนาสิ่งใดก็จงพันสำเร็จทุกเยี่ยงทุกประการไม่ว่าทำบูธนี้หรือบูธหน้าหรือบูธทำมาแล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุนโยมทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านเจริญพรถ้าใครยังทำแล้วอยากทำอีกก็เรียนเชิญเข้ามาบูธวัดฝ่ายหินได้ของเราก็จะมีพระประจำวันบูชาใบโพตามวันเกิดสามารถเขียนชื่อเขียนนามคุณโยมแล้วก็ไปห้อยตามหน้าพระประจำวันแล้วพรุ่งนี้เราจะเอาไปเข้าพิธีขออโหสิกรรมทางวัดฝ่ายหินจะจัดขึ้นและโยมท่านใดใครบูชาทางประทีปรอเตียนทางประทีปก็เรียนเชิญมีเจ้าหน้าที่ลูกเนนบริการอยู่และก็ขออนุโมทนาบุญคุณโยมทุกผู้ทุกคนหลบรถแอมบูเลนซ์ด้วยลูกครับจนคุณโยมท่านใดใครทำบุญทุนการศึกษาละออนก็ดีก้าน้ำก้าไฟก็ดีของสถานีวิทยุก็สามารถเข้ามาทำบุญจอมตู้บริจาคได้ตามเจตนาศรัทธาของคุณโยมทุกผู้ทุกคนที่ได้เตียวขึ้นดอยทางในวันนี้น้ำเขาก็มีบริการฟรีเอาได้เลยครับเนี่ยขอประเคนไมค์คืนหลวงพี่ยังเก่านะครับก็ภาพที่คุณโยมเห็นนั้นออกอากาศผ่านสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็สถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคุณโยมทำบุญแล้วมารับพระมาเอาไปอยู่ตรงนู้นเลยไหมน้องเนนเอาเดี๋ยวคุณโยมไม่รู้เนี่ยเอาอยู่ตรงนู้นเลยไหมเนี่ยให้ครูบาอาจารย์ท่านเลยตรงนั้นเลยนิมนต์น้องเนนเอานี้ไปให้หลวงพี่ท่านนั่งนี่แหละครับออกนั่งด้านหน้าได้เลยครับนั่นแหละสองรูปหนึ่งรูปพรมน้ำมนต์อีกหนึ่งรูปแจกไปนี่แหละเอาละเติมน้ำให้อาจารย์ท่านหน่อยไปนั่นแหละเอาละใส่เลยเนาะมารับพระคุณโยมนี่แหละท่านใดอยากจะเขียนใบโพเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะทำพิธีอโหสิกรรมที่วัดฝายหินคุณโยมก็สามารถที่จะร่วมตรงนี้ได้เขียนชื่อเอาไว้พุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งสิ่งนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นเดินขึ้นดอยอย่างมีความสุขและขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเถิดสาธุสาธุสาธุคุณโยมมีศีลแล้วนะได้เลยไปเอาพระไปเติมนั่นแหละเอาละวันนี้พระแจกพระเนอะโยมมาเข้ามา
คุณโยมถือว่าเป็นผู้โชคดีคือแถวหลังเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ค่อยสมประโยชน์หมายถึงว่าเวลาเราเดินขึ้นดอยเนี่ยฉันขอที่หลังนะอารมณ์ว่าฉันขอที่หลังแล้วกันไม่หวังประโยชน์ก่อน ดังนั้นคุณโยมจึงเป็นผู้โชคดีเนาะเอารับพระไปเนี่ยพระอาจารย์ท่านแจกอยู่เนี่ยหน้าเต็นท์เลย แล้วก็อีกรูปหนึ่งครูบาท่านก็พรมน้ำมนต์ให้เอาละพุทธามะอาอุนะโมพุทธายะก็ขอให้สิ่งใดก็ตามที่เป็นเสนียดจันไรขอให้มันมาลายหายไปในวันนี้เราเดินขึ้นดอยสุเทพก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจุดประกายชีวิตเริ่มชีวิตใหม่ขอให้มีสิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปก็ขอให้คุณโยมนั้นเอาละก็ขอให้สมพรตามความปรารถนาวันนี้เราทำขันติบารมีในการเดินขึ้นดอยสุเทพเราใช้ความอดทนเอาใจเย็นๆเนาะเข้าแถวลูกเข้าแถวครูบาอาจารย์ท่านจะได้แจกได้เนาะหมดแล้วหมดเลยนี่แหละเพราะฉะนั้นน้องเนนคอยดูเติมให้อาจารย์ท่านหน่อยในเรื่องของทั้งสายศีลแล้วก็พระที่จะแจกเนาะเอาละพระที่แจกไปเป็นพระขุนแผนนะคุณโยมพระขุนแผนเป็นพระมหาโชคมหาลาภไม่ใช่มหาเสน่ห์นะเดี๋ยวไปคิดถึงเป็นขุนแผนแสนสถานไม่ใช่อันนี้เป็นขุนแผนแท้ๆเนาะเพราะฉะนั้นผู้ชายพกก็ดีผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยอันตรายไม่อยากแจกเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงนี่จะเป็นเขาเรียกมหาเสน่ห์นะแต่ผู้ชายนั้นเป็นเรื่องของมหาลาภเนาะก็แล้วแต่ว่าถ้าโยมผู้หญิงอยากจะได้ก็แจกไปเนาะพระอาจารย์เอาละก็หลวงพี่ก็ขออวยพรในขันติบารมีในค่ำคืนนี้ให้ประสบผลสำเร็จก็เหลือระยะทางอีกนิดนึง10 กิโลเมตรนะ10 กิโลเมตรสบายโอ้ยหายใจลึกๆนะลาตีนี่ยาวไกลนะที่ผมน้ำมนต์หลวงพี่เริ่มแตกแล้วหมดแล้วหาอะไรมามัดไหมหาอะไรมามัดให้เหลือปลายซะหน่อยท่านจะได้นั่นได้หนังยางมีไหมลูกมีเชือกไหมรัดเขาเรียกรัดตรงกลางนิดนึงเพื่อให้ปลายนั้นท่านสลัดได้เอารับพระไปลูกโอ้มีหนูน้อยด้วยอันนี้พี่หรือพ่อที่ให้ขี่คอเนี่ยพี่หรือพ่อลูก ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมเพราะว่าเอาเด็กน้อยมารับรู้ในส่วนของตรงนี้เนาะนะให้เขาเห็นบรรยากาศแห่งงานบุญอันนี้ดีมากนะเห็นประเพณีอันสวยงามของชาวเชียงใหม่ใจเย็นๆลูกได้ทุกคนนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะพรมน้ำมนต์ให้ด้วย1 ปี 1 ครั้งนะเพราะฉะนั้นวัดฝ่ายหินซึ่งเป็นวัดเล็กๆหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานั้นเนี่ยมอบให้ตามกำลังศรัทธาที่คุณโยมนั้นได้ร่วมเดินตรงนี้ไม่ต้องมาทำบุญมารับพระแล้วก็เดินต่อไปเนาะไม่ได้เล่นตัวเพราะว่ามันมีอีกหลายฐานที่เขาจะให้คุณโยมทำบุญวัดฝ่ายหินแล้วแต่จะให้ก็ให้ไม่ให้เราก็ให้นะฮะคือพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นการเกื้อหนุนพระกับโยมขาดกันไม่ได้คุณโยมนะพระก็ต้องพึ่งโยมก็ต้องพึ่งพระวันนี้พระก็แจกพระให้โยม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเอาใจเย็นๆคุณโยมผู้หญิงรับ2 มือผู้หญิงรับ2 มือลูกเอาละก็วันนี้พระขอตอบแทนคุณโยมบ้างนะในคุณงามความดีที่คุณโยมมีขันติบารมีความตั้งใจเดินขึ้นดอยสุเทพเนาะขอให้ปลอดภัยนะลูกก็ท่านใดที่รอเข้าคิวอยู่ก็กำหนดจิตตามหลวงพี่แล้วกันเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้มีชีวิตที่ดีมีลาภที่มากขึ้นรวมไปถึงได้ประทานปัญญาในค่ำคืนนี้ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเพียงมีศีลครบก็ค่อยๆเนาะเอารับณตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะอาจารย์กำลังผูกไม่ให้มันเป็นปมกระจายเอาละเดินทางโดยสวัสดิภาพคุณโยมทำขันติบารมีอยู่แล้วนะตอนนี้เนาะในการเดินขึ้นดอยสุเทพเพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายนะนิมนต์ฮะให้น้ำมนต์โยมหน่อยนะเพราะตรงนี้เอาละพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
ขอพระบรมีองค์พระบาทเขาเรียกองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมเจ้าทุกๆพระวริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์พระอสิติมหาสาวกเจ้าทุกๆพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ก็ขอบันดาลนั้นให้อำนาจณตรงนี้แห่งพุทธพลังแห่งพุทธานุภาพขอจงดลบันดาลให้คุณโยมทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะทั้งไปและกลับด้วยเทินสาธุสาธุสาธุเอาละมารับพระจากท่านซะเนาะเรียกว่าเราไม่อยากขนพระกลับวัดแจกกันไปนะท่านใดที่อยากร่วมบุญก็ทำบุญตามเหตุปัจจัยท่านใดที่เพราะไม่มีปัจจัยกำลังเพียงพอไม่เป็นไรเราให้ตรงนี้แทนนะหลวงพี่ให้พระไปแทนหมดยังลูกเอาพระไปเติมให้ท่านซะยังมีอยู่เนาะเอาโอเคเอานี่แหละนะตรงนี้ต้องบอกว่ามีบูธนี้ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีน้องเนนวัดฝายหินรวมถึงหลวงพี่หนุ่มนะอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงน้องเนนวัดฝายหินอีก 5-6 รูปด้วยกันก็ช่วยกันเนี่ยนะการบูธณตรงนี้เราทำเพื่อพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีพระธรรมให้คุณโยมไม่ได้มีอย่างอื่นให้เลยพระธรรมคำสั่งสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นพระธรรมในวันนี้คงจะพูดไม่ได้นะฮะก็คือในเรื่องของทานศีลภาวนาเราละตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นการขึ้นดอยในการทำบุญนะคุณโยมทำทานนะฮะส่วนข้อศีลเมื่อกี้หลวงพี่ก็ว่าให้รับไปแล้วส่วนภาวนาคุณโยมเดินไปก็ขันติพุทโธพุทโธพุทโธนั่นแหละคุณโยมได้ภาวนาทานศีลภาวนาคุณโยมมาครบแล้วละวันนี้เอามารับพระไปเนี่ยเนาะเอาละเอาแล้วก็รับน้ำมนต์ไปท่านกำลังพรมน้ำมนต์ให้เนาะถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นเอกอู่นะตรงนี้เอาละก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะในใจเราท่องขันติเอาไว้เอามารับพระไปโยมเนี่ยแหละเอาเนี่ยท่านนั่งอยู่เนี่ยแจกอยู่เนี่ยเอาให้ท่านพระครูแจกเลยเอารับไปเนาะนี่แหละเอาเป็นพระขุนแผนอันนี้ถ้าผู้หญิงเอาไปก็มันจะเป็นมหาเสน่ห์ไปดิเอาผู้ชายรับไปแล้วกันเอาผู้ชายเนี่ยมหาโชคมหาลาภนะเพราะฉะนั้นพระขุนแผนในวันนี้ก็ให้ไปเอาละอันนี้ให้ไปเพื่อเป็นกำลังใจคุณโยมเนาะไม่ได้มีอะไรเป็นสิ่งตอบแทนหรอกพระท่านเรารู้จักให้นะเพราะฉะนั้นโยมเสียสละในวันนี้หลวงพี่ก็เสียสละพระนะตรงนี้ให้อย่าคิดว่ามันไม่มีค่ามันมีค่าทางใจคุณโยมระวังรถข้างหลังด้วยเนาะเอามารับพระไปนี่แหละแจกกันเห็นเนาะนะตรงนี้ ลูกเนนลองดูเอาตู้ปัจจัยไปวางตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าหลวงพี่ท่านไม่รับนั่นแหละอันนั้นแหละเอาไปตั้งใกล้ๆท่านใดอยากทำบุญก็ทำไปท่านใดอยากรับพระก็รับไปไม่เป็นไรหรอกเราให้โยมในค่ำคืนนี้มีแจกก็แจกไปพระไม่หวงพระไม่งกรู้จักสละออกเนาะเอาละก็วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคุณโยมวันนี้แจกให้เป็นกำลังใจแล้วก็คุณโยมก็เดินไปด้วยศีลที่ครบเนาะแล้วก็ที่สำคัญภาวนาไปด้วยพุทโธพุทโธคุณโยมเป็นไปได้อาหารนะเอาหลบพระไปหน่อยเนาะ พระก็ฉันเย็นก็ไม่ได้นะพระชอบฉันร้อนๆ เอาเสร็จปุ๊บก็รับไปเนาะเอาล่ะพุทธามะอาอูนะโมพุทธายะด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้พุทธานุภาพแห่งนี้ได้ปกปักรักษาคุณโยมทุกท่านได้สู่ที่หมายอย่างปลอดภัยและกลับสู่ที่หมายอย่างปลอดภัยขอให้มีโชคมีลาภเพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนาต่อไปเนืองๆด้วยเทินสาธุสาธุสาธุเอาคุณโยมมารับพระไปซะนะที่เดินเมื่อยๆครับเนี่ยอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วโยมดอยสุเทพ10 กิโลแค่นั้นเอาตรงนี้มาเป็นรางวัลชีวิตก่อนหมดหรือยังลูกยังมีพระอยู่เนาะเอาเติมเลยเนาะเอาสายสิญจน์ไปเติมให้คุณโยมซะ
นะโอ้ยหลวงพี่ท่านก็พรมน้ำมนต์สักกล้ามขึ้นเลยเอานั่นแหละบอกแล้วพระนะเสียสละอยู่นะตรงนี้เลยคุณโยมไม่ต้องมีอะไรมากมายนะในวันนี้พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะก็ขอให้สิ่งที่คุณโยมทำนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้พลังแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพขอให้พลังขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้จุดประกายชีวิตของโยมสิ่งที่ต้องการที่ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็ขอให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นกาลกินีขอให้เป็นสิ่งที่มันชิบหายให้มันหายไปจากชีวิตดังนั้นสิ่งต่างๆนานาที่มันเป็นความดีความไม่ดีนะก็ขอให้ความดีนั้นฆ่าความไม่ดีนั้นให้หายมาลายสิ้นไปเอาละก็ขอให้คุณโยมนั้นเดินขึ้นดอยอย่างสวัสดิภาพเอามารับพระไปเนาะเอาทุกท่านที่เดินอยู่เอาละตอนนี้พระท่านก็อยู่ริมฟุตบาทแล้วเอาละไปมารับไปนะฮะจะถวายปัจจัยไม่ถวายปัจจัยไม่สำคัญเนาะสำคัญอยู่ที่ว่าใจของคุณโยมเดินให้ถึงเป้าหมายเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนแต่ถ้าคุณโยมเดินไม่ระวังคุณโยมจะอาจโดนข้างหลังพุ่งชนก็ระวังด้วยแล้วกันนะมันก็วิ่งเร็วเหลือเกิน นะก็ระมัดระวังหน่อยเนาะเอาละแต่ที่สำคัญคุณโยมความแออัดยัดเยียดบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นคุณโยมอย่าประมาทนะใส่แมสด้วยนะอะไรที่ควรระมัดระวังก็อย่าลืมเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมาแบบมองไม่เห็นเอาละก็ณตรงนี้มารับพระไปแล้วก็เดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพอย่างอิ่มใจวัดไฟหินนะคุณโยมหลังมช.เป็นวัดปฏิบัติแล้วก็เราก็มอบสิ่งตรงนี้ให้กับท่านด้วยความเต็มใจเนาะไม่ได้มีอะไรที่เราจะให้ไปได้นอกจากพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านับจากวันนี้ไปขอให้ประกอบด้วยศีลที่ครบ5ประการรวมไปถึงประกอบด้วยทานศีลภาวนาสิ่งใดก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณโยมรับไปถ้าคุณโยมมีศีลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะมีพลังอันเต็มเปี่ยมแต่ถ้าคุณโยมรับไปวันนี้กลับไปฉลองนะยกแก้วเหล้าข้ามหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็หายไปอันเนื่องมาจากว่าพลังที่มันมีอยู่หายไปนะเพราะคุณโยมนั้นบัดนี้ได้ยกแก้วเหล้าข้ามหัวพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละดังนั้นก็ให้จดจำไว้เนาะก็เดินไปก็ระลึกไปตามได้ยินเสียงของหลวงพี่พุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยและขอให้มีโชคมีลาภประทานปัญญาให้ข้าพเจ้านั้นได้สอบได้เกรด A ทุกวิชาเทินสาธุนี่แหละเอาละก็ตอนนี้บรรยากาศที่คุณผู้ฟังได้เห็นคุณผู้ชมได้เห็นนะเป็นบรรยากาศของการเดินขึ้นดอยสุเทพก็มีทั้งหมู่นักศึกษารวมไปถึงศรัทธาสาธุชนมากมายที่กำลังเดินอยู่นะตอนนี้นิมนต์พักก็ได้ครับ หลวงพี่หนุ่มนิมนต์น้ำมนต์หน่อยสิ สลับสเปลี่ยน เนาะเอาน้องเนนเอาน้ำไปใส่หน่อยเมื่อกี้หลวงพี่อธิษฐานไว้แล้วเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ก็ขอให้คุณญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเดินทางโดยปลอดภัยมารับพระไปเนาะจะทำบุญไม่ทำบุญไม่สำคัญหรอกสำคัญตรงที่ว่าใจคุณโยมเต็มร้อยหรือเปล่าในการเดินขึ้นดอยแต่หลวงพี่ไม่ได้ประมาทแต่หลวงพี่บอกเลยว่าคุณโยมทุกคนเก่งมากเพราะวันนี้ที่คุณโยมมาถึงฐานนี้คุณโยมตั้งใจจะขึ้นดอยสุเทพอยู่แล้วที่สำคัญอีก10กิโลคุณโยมสบายมาก นะเอาละโอ้นี่ฮะเอาก็มารับพระไปเนาะเอาละไม่ต้องมาอะไรมากมายนี่ผ้าขุนแผนเอาละผู้ชายรับก็ถือได้ว่าเป็นมหาโชคมหาลาภผู้หญิงรับไปก็เป็นมหาเสน่ห์นะเพราะอันนี้อธิษฐานไม่ให้ผู้ชายมีเสน่ห์นี่แหละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวยุ่งวุ่นวาย นะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพระสนับสนุนในเรื่องตรงนี้ห้ามเด็ดขาดอาบัติเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการให้กำลังใจญาติโยมหมดแล้วหมดเลยนะเหมือนว่าจะใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่าเนาะพระหมดแล้วหมดเลยเด้อมีเหลือตรงนี้ถาดสุดท้ายก็แจกโยมไปซะ
เสร็จปุ๊บเนาะหลวงพี่ก็คุณโยมอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง เอาละอ๋อกล้องต่ำไปนิดนึงเอาละเห็นไหมตอนนี้บนบูธวัดฝายหินเนาะนะตอนนี้เราศรัทธาสาธุชนที่กำลังขึ้นดอยสุเทพก็มุ่งมารับพระอย่างเดียวนี่เอามารับไปแล้วก็เดินต่อเนาะเป็นขวัญและกำลังใจหมดแล้วหมดเลยก็ถือว่าครบ500คนวันนี้ที่แจกคือที่พระเหลือนี่ไม่ใช่อะไรนะเหมือนกับโยมเขาหลวงพี่ยังไม่ให้แจกนอกจากผู้ที่ทำบุญแต่ตอนนี้เขาเริ่มเปิดถนนและต่อจากนี้ไปฟรีสไตล์ในการแจกตายแล้วอันนี้มุงพระใจเย็นๆลูกนั่งลงใกล้ๆพระเนาะเอาใจเย็นๆใจเย็นๆลูกไปเอาละเวลาเรารับพระเนาะเอาขอให้มีศีลให้ครบโอ้มุงซะขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะนี่ถ้าโยนอาหารให้ละใช่เลย นะเข้าแถวโยมเข้าแถวใจเย็นๆใจเย็นๆ ได้ทุกคนเนาะในวันนี้เอาละก็มีแต่มันมีไม่มากนะเพราะว่าปลุกเสกมาแค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมถ้าเป็นวัดอื่นก็เขาจะคิดเป็นมูลค่าแต่วัดฝายหินไม่เคยตั้งราคาพระพุทธเจ้านะคุณโยมเขาห้ามในเมื่อเราไม่มีมูลค่าตรงนี้เราแจกฟรีนี่แหละถาดนี้เป็นถาดสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยบอกตรงนี้หมดแล้วหมดเลยยกเว้นว่าคุณโยมน่ารักหน่อยเนาะมีรอยยิ้มเป็นพุทธบูชาหลวงพี่ก็จะแจกยันท้าวเวสสุวรรณ ยังนะตอนนี้เอาเป็นพระไปก่อนแล้วกันเนาะเอาละโอ้รับน้ำมนต์จากหลวงพี่หนุ่มเฮ้ยอันนี้พวกนี้ตาแหลมเนาะเนี่ยหลวงพี่หนุ่มไม่ค่อยให้น้ำมนต์ใครเด้อเอามาเอาสาธุเอาหลวงพี่เคาะหัวหน่อยนะนี่แหละเอานะฮะก็จากวัดฝายหินถ้าใครอยากจะเจอหลวงพี่ท่านก็ไปได้เนาะนี่แหละท่านเป็นพระนักพัฒนานะคุณโยมวันนี้คุณโยมที่ได้น้ำมนต์จากหลวงพี่ไปเนี่ยได้ปัญญาได้ความขยันต้องบอกเลยนี่แหละรูปนี้ไม่ค่อยได้ออกทั้งหน้านะวันนี้หลวงพี่ก็เลยบังคับท่าน ช่วยพรมน้ำมนต์หน่อยรับน้ำมนต์จากท่านไปนะเอาละคุณผู้ฟังคราวนี้ก็รับพรไปด้วยแล้วก็พนมมือไปด้วยเนาะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังสร้างต่อไปนี้จงเป็นเหตุเป็นปละปัจจัยให้คุณโยมนั้นได้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเดินสาธุเอาเนาะไปเรื่อยๆรับพระไปเนาะถ้าหมดแล้วโยมยังเข้าแถวอยู่ก็คงต้องแจกใหม่ก็ขอให้โยมหมดเร็วๆก่อนพระหมดเนาะ ไม่พอเหรอยังมีอยู่ใช่ไหมโอเคนี่แหละ ให้โยมทำตามเหตุปัจจัยเนาะขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะตรงนี้ส่วนใบโพท่านใดที่อยากจะเขียนก็พรุ่งนี้เนี่ยหลวงพี่จะเอาไปประกอบในพิธีโอโหสิกรรมด้วยนะตามเหตุปัจจัยห้อยมันอยู่อย่างนั้นแหละนะขอให้คุณโยมทั้งหลายนั้นประสบโชคดีเนาะเอาตามเหตุตรงนี้คุณโยมกำลังทำบารมีหนึ่งในบารมีนั่นก็คือขันติบารมีและคุณโยมก็อธิษฐานบารมีเนาะนี่แหละ ณวันนี้ศีลบารมีศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมีทานบารมีที่คุณโยมทำอยู่ทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีนั่นคือประสบผลสำเร็จแล้วขันติบารมีขันติอุปบารมีขันติปรมัตถบารมีนั่นคือสิ่งที่คุณโยมนั้นกำลังตั้งจิตอยู่เพื่อให้เดินถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะเพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณโยมกำลังทำบารมีคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเอามารับพระไปเนี่ยพระฟรีเนี่ยแต่ของฟรีไม่มีในโลกถ้าคุณโยมไม่รักษาศีลเพราะฉะนั้น
ของขลังต่างๆถ้าคุณโยมไม่มีศีลของขลังก็ไม่ประสบไปสมประโยชน์ให้เอาละเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ถ้าคุณโยมอยากมีข้อศีลให้ระลึกตามเสียงหลวงพี่เนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้เทวดาทั้งหมดทั้งมวลคงคุ้มครองข้าพเจ้ารวมไปถึงขอให้มีโชคลาภรวมไปถึงทรัพย์สินเงินทองและขอให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินเพียงศีลครบแล้วคุณโยมเนาะเอารับพระไปนะแล้วก็เดินทางต่อยังมีอีกหลายฐานที่เขารอคุณโยมอยู่วัดฝายหินเนี่ยไม่ต้องการอะไรก็แค่นี้แหละแจกเสร็จปุ๊บให้เป็นพุทธบูชานะพอทั้งหมดทั้งมวลเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเอาละรับพระไปแล้วก็เดินทางไปด้วยความสงบเนาะแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองคุณโยมโรคภัยไข้เจ็บยังไม่หายไปเนาะแมสอย่าลืมพกติดตัวไปด้วยแอลกอฮอล์ก็อย่าลืมนะเพราะมันหลายมือเหลือเกินนะตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังรถด้วยทั้งสวนไปแล้วขึ้นมานะเอาละเรามีขันติเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในใจเป็นนิดนะตอนนี้เอาละรับน้ำมนต์ไปด้วยหลวงพี่หนุ่มเนาะนี่แหละเอาละนานๆท่านออกมาพรมน้ำมนต์เพราะฉะนั้นใครรับไปนี่พลังที่ได้คือพลังแห่งปัญญาพลังแห่งความขยันเพราะว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาคุณโยมดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ได้บารมีจากผู้ที่ให้คุณโยมก็จะได้บารมีนั้นตามผู้ให้นั้นเช่นกันค่อยเป็นค่อยไปนะคุณโยมเนาะเอาละก็รับพระไปนะตรงนี้โอ้ยเด็กน้อยน่ารักมากผู้ปกครองนี่น่ารักจริงๆนะหลวงพี่ชื่นชมที่ให้เขารู้จักประเพณีอันสวยงามแล้วก็รู้จักในการทำบุญรู้จักการให้รู้จักการทำทานชื่นชมผู้ปกครองเนาะที่พาเด็กๆมาได้เห็นแบบนี้เอาละดีมากดีมากก็ขอทั้งหมดทั้งมวลไปตามเหตุปัจจัยเอาละเราขึ้นไปด้วยขันติบารมีที่มีอยู่ในใจก็ขอคุณโยมนั้นให้ถึงดอยสุเทพสมความตั้งใจ10กิโลคุณโยมยังพอไหวอยู่เนาะเอารับพระไปเนาะมารับพระไปนะตรงนี้ตามเหตุปัจจัยนะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณโยมทั้งหมดทั้งมวลรับตรงนี้ไปเอาละเรามีพระพุทธเจ้าเรามีพระธรรมเจ้าเรามีพระอริยสังฆเจ้าเรามีพระสงฆ์เป็นผู้เผยแผ่นะนั่นคือพระรัตนตรัย3ประการในวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานที่เรารับรู้ดังนั้นฐานนี้วัดฝายหินแจกพระกันไปนี่เป็นไงล่ะนี่แจกจริงนักเลงพอ นะไม่หวังอะไรนะแหมนิดนึงแล้วกันคุณโยมเอ้ย รับไป เนาะนิดนึงโอ้เนี่ยหลวงพี่ชื่นชมเนี่ยผู้ปกครองที่เอาลูกหลานขึ้นหลังให้เห็นประเพณีอย่างนี้โมทนาสาธุเนาะให้ลูกหลานได้เห็นการทำทานทำบารมีให้เห็นประเพณีอันสวยงามของเราชาวเชียงใหม่ที่เดินขึ้นดอย1 ปีมันไม่ใช่มีทุกวันคุณโยม1 ปีมันมี365วันแต่บังเอิญวันนี้มันต้องมาเป็นประเพณีเดินขึ้นดอยเนาะเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะเราก็คือส่วนหนึ่งในการเดินนะตรงนี้หลวงพี่จะบอกว่าคนที่เดินนำไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้พระเหมือนโยมนะไอ้ที่ก่อนขบวนเนี่ยคุณโยมเดินหลังเนี่ยหลวงพี่แจกพระให้เลยเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าคุณโยมเป็นผู้ที่มาทีหลังเนาะมาทีหลังมารับพระไปนะตรงนี้เนี่ยหลวงพี่ที่นั่งพระอาจารย์ท่านนั่งอยู่นี่รับน้ำมนต์ไปนี่จากครูบาหนุ่มเนี่ยนะหลวงพี่หนุ่มเอาละรับเสร็จแล้วเมื่อรับพระไปแล้วคุณโยมเอ้ยให้มันมีศีลนะของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมันต้องมีศรัทธามันต้องมีบารมีมันต้องมีศีลประกอบมันถึงจะส่งผลพระขุนแผนที่หลวงพี่ให้นะเป็นมหาโชคมหาลาภไม่ใช่มหาเสน่ห์ถ้าผู้หญิงเราไม่แน่เพราะว่าขุนแผนอันนี้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเป็นมหาเสน่ห์แต่ผู้ชายเป็นมหาโชคมหาลาภไม่นิยมคำว่าคงกระพันเพราะคำว่าคงกระพันไม่มีจริงบนโลกใบนี้
ถ้ามีจริงบนโลกใบนี้ไม่มีคนตายแน่นอนแต่บังเอิญว่ามันมีคนตายดังนั้นคำว่าคงกระพันไม่มีจริงต่อให้เป็นมหาคงกระพันคาถาที่บอกว่าอยู่ยงคอพันก็ตายนี่คือวัฏฏะสงสารที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณโยมคนเราก็เหมือนทูบหนึ่งก้านเมื่อจุดแล้วนั่นคือชีวิตที่เพิ่งเกิดและทูบมันลามมาเนี่ยนั่นคือคุณกำลังเติบโตและประกอบสัมมาอาชีวะเมื่อทูบใกล้จะถึงก้านนั้นหมายถึงว่าคุณกำลังแก่ชราและเตรียมตัวเมื่อทูบดับลงนั่นคือชีวิตของคุณโยมนั้นดับตามทูบไปทูบหนึ่งดอกนั่นหมายถึงชีวิตคนเรานั่นเองเป็นกุศโลบายทางธรรมเอาละนะวันนี้รับพระไปเนาะโยมผู้หญิงก็เป็นมหาเขาเรียกมหาเสน่ห์โยมผู้ชายมหาโชคมหาลาภหมดแล้วก็หมดเลยไม่แจกแล้วหมดแล้วเนาะเอาละก็วันนี้วัดฝายหินเราได้บุญมาพอแล้วนะเรารู้จักพอจบโยมตรงนี้เราก็ปิดบูธแล้ว นะที่ทำบุญมาก็เอาตามนั้นแหละเอาตามหน้าบุญไม่ได้มาหวังอะไรแต่ขอให้โยมนั้นได้มีของติดไม้ติดมือกลับไปเป็นกำลังใจ10 กิโลต่อจากนี้คุณโยมต้องเผชิญอะไรอีกหลายอย่างอีกหลายด่านนะแต่วัดฝายหินของเราเนี่ยเราให้พอแล้วหลวงพี่ก็น่าจะพอแล้วแสบคอแล้ว FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ในวันนี้นะต้องบอกก่อนนะว่าเราถ่ายทอดมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะจนถึงปัจจุบันคุณโยมก็ออกอากาศไปด้วยนะผ่านสถานีวิทยุแล้วก็ช่อง YouTube ของวัดฝายหินทั่วโลกอยู่แล้วนะตรงนี้เอาละก็เรียกว่าไม่ต้องอะไรล่ะเขาเรียกไม่ต้องตกใจไปเพราะฉะนั้นออกอากาศทุกคนออกอากาศทุกคนอันนิดหนึ่งฮึบนี่แหละให้เห็นคุณโยมเลยให้บรรยากาศนะตรงนี้นะรวมไปเห็นให้เห็นครูบาเลยอ่ะนี่เนาะเอาละคราวนี้นี่ฮะนี่คือภาพบรรยากาศของบูธวัดฝายหินที่หลวงพี่หนุ่มนะฮะแล้วก็ หลวงพี่วิโรจน์ฮะพระอาจารย์วิโรจน์ก็ร่วมกันแจกพระให้กับญาติโยมที่เดินขึ้นมาณวันนี้เตวขึ้นดอยนะฮะแล้วก็ภาพที่คุณโยมเห็นทั้งหมดทั้งมวลนั้นวันนี้หลวงพี่หนุ่มเรียกว่าเป็นพระที่เรียกว่านานๆจะได้มาพรมน้ำมนต์ทีท่านเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่ขยันขันแข็งดังนั้นเนี่ยคุณโยมที่ได้รับน้ำมนต์ไปเนี่ยเป็นพลังของผู้ที่ให้ก็คือพลังแห่งปัญญาและความขยันขันแข็งนะฮะส่วนพระที่แจกนั้นหลวงพี่ก็มอบให้กับคุณโยมเป็นพระขุนแผนเนาะถ้าผู้หญิงก็เป็นมหาเสน่ห์แต่ถ้าผู้ชายนั้นก็เป็นเรียกมหาโชคมหาลาภเราไม่คือจะไม่อธิษฐานให้ผู้ชายเป็นมหาเสน่ห์เดี๋ยวเขามีเรื่องกันที่บ้านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตรงนี้นี่เองรับไปก็เอาไปเป็นกำลังใจนะคุณโยมไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วนี่มหาเสน่ห์ท่านบอกโอ้โหคราวนี้พอเดี๋ยวมีเยอะขึ้นมาพระเดือดร้อนนะพระไม่สนับสนุนคำว่ามหาเสน่ห์ในนี้หมายถึงว่าดึงดูดนะเวลาคุณโยมไปพรีเซนต์งานหรือว่านำเสนอรายงานต่ออาจารย์อันเนี้ยคุณโยมจะเป็นที่สนใจนะเขาจึงเรียกว่าคำว่ามหาเสน่ห์คุณโยมอย่าไปตีค่าคำว่ามหาเสน่ห์ผิดนะโอ้โหผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหลงไม่ใช่นะมันคนละแบบกันเพราะฉะนั้นพระขุนแผนที่หลวงพี่ให้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมหาเสน่ห์แน่นอนแต่ผู้ชายเนี่ยมหาโชคมหาลาภมันต้องแบ่งแยกในการอธิษฐานเอาละก็รับไปรับน้ำมนต์ไปนี่แหละเอาน้องเนรลองดูน้ำมนต์ที่หมดยังเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่จะแย่ยังไม่หมดเนาะดีมากเอาละลูกเอ้ยวันนี้ ใครอยากทำบุญก็ทำเนาะไม่ทำเนี่ยวัดฝายหินไม่ได้สนใจแต่อยากจะให้โยมนั้นได้รู้ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาพระเราให้อะไรแค่นั้นแหละฮะปริศนาธรรมในวันนี้ที่คุณโยมเดินตรงเนี้ยแต่พระท่านเนี่ยนั่งตรงเนี้ยถามว่าพระท่านมีกิเลสไหมไม่มีนะคุณโยมท่านให้พรแล้วก็แจกพระไปเนี่ยถ้ามีกิเลสพระต้องบอกว่าคุณโยมมาเช่าพระ50 บาทอย่างนี้เขาเรียกว่ากิเลสกับพระแต่ไม่อันนี้ให้เลยให้โยมเลยเพราะถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจฮัลโหลนี่แหละ
คุณโยมก็ชาวต่างชาติก็บรรยายอยู่นะ หมดแล้วเหรอเอายังไงดีอะคุณโยมยังเข้าแถวอยู่ป่ะพระใกล้หมดยังอ๋อวันนี้หมดแล้วเอาให้หมดซะนะถ้าหมดแล้วยังมีเข้าแถวค่อยแจกยันทเวสสุวรรณเอาละเวสสะพุสะเวสสะพุสะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เอาละพุทธมะอุนะโมพุทธายะเอามารับน้ำมนต์ไปสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโพนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจจังขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมกำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินเอาละรับไปเนาะรับพระไปแล้วก็เดินต่อไปเนาะเอาละนี่แหละนี่คือพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานี่ด้วยพลังพุทธานุภาพแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณบัดนี้เราเหล่าสาวกของพระพุทธองค์นั้นได้ประกาศให้เห็นแล้วว่าพุทธานุภาพพลังอำนาจของพระพุทธองค์นั้นนะฮะได้ประกาศศักดาบนวัดพระธาตุดอยสุเทพอันเนื่องจากว่าคณะศรัทธาทั้งหลายนั้นได้เดินขึ้นมาเพื่อชื่นชมในส่วนหนึ่งขององค์พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุที่วัดพระธาตุดอยสุเทพณวันนี้เราเหล่าพุทธบุตรนั้นได้ทำหน้าที่เต็มที่ของผู้เผยแผ่อันเป็นพุทธสาวกที่ดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะก็ขอพระพุทธองค์นั้นจงเมตตาให้คุณโยมทุกท่านนั้นได้เดินทางโดยสวัสดิภาพและจงประทานปัญญาให้เก่าเราน้องนักศึกษาให้ได้รับเกรดที่ดีเนาะให้มีโชคมีลาภทั้งหมดทั้งมวลนั้นทุกท่วนหน้าด้วยการเทินสาธุเอาละก็รับพระไปหมดยังน้องเนนถ้าพระหมดแล้วถ้ายังมีความต้องการอยู่มีหมดยังเนาะถ้าใกล้หมดแล้วอีกหยิบมือนึงก็บอกหลวงพี่จะได้แจกท้าวเวสสุวรรณไปเอาละก็ทำได้แค่นี้เนาะ หลวงพี่หนุ่มนะฮะหลวงพี่หนุ่มนั้นท่านก็เรียกว่าประจำอยู่ที่วัดฝายหินท่านเปรียบเสมือนพระนักพัฒนาเขาเรียกว่าเป็นมันสมองอีกอันหนึ่งในการจัดการทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นเขาเรียกว่าใครที่มีพลังแบบไหนน้ำมนต์ที่ออกไปจะเป็นพลังแบบนั้นคุณโยมที่ได้รับน้ำมนต์ไปเนี่ยคุณโยมจะได้พลังแห่งความขยันและปัญญาเพราะท่านจะวางแผนทุกๆอย่างในการหน้าที่การงานเนาะเอาละเพราะฉะนั้นพลังตรงนี้คุณโยมก็ได้รับจากท่านไปส่วนหลวงพี่วิโรจน์นั้นนะพระอาจารย์วิโรจน์ก็จะคุณโยมหลบแอมเบอร์แรนนิดนึงเนาะระวังด้วยนะหลวงพี่วิโรจน์ท่านก็จะแจกพระให้เป็นพระขุนแผนนิดนึงเหตุด่วนเหตุร้ายคุณโยมเอาละขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะท่านบากบั่นส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพี่จะขอคือเรื่องการทิ้งขยะหลวงพี่ไม่อยากให้เป็นข่าววันพรุ่งนี้เนาะว่าเราขึ้นดอยสุเทพแล้วทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเอาละนิดนึงแสดงว่ามีอุบัติเหตุมีผู้ป่วยกระทันหันหลายรายระวังด้วยคุณโยมเอาละเป็นทุกปีต้องระมัดระวังเรื่องการสโตรกนิดนึงเนาะเอาละค่อยเป็นค่อยไปนะเอารับไปหมดหรือยังถ้าหมดแล้วก็นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันยังเหลือเยอะไหม20 กว่าเดี๋ยวเตรียมตัวมาแจกอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหลวงพี่อธิษฐานนะถือว่าใครที่ได้ต่อจากนี้ไปก็โชคดีแล้วเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะเวสะพุสะเพียงเอามาน้องเนนเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็ยันท้าวเวสสุวรรณไปหมดเลยพอแล้วไม่แจกแล้วแบ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเหลือง ให้เยอะเดี๋ยวเหลืองไปก่อนอันนู้นยังอยู่ใช่ไหม20 กว่าโอเคยังของขังมันอยู่ในกรงโยม
อันนี้เขาเรียกของดีเอาไปเอามาเอาเนอะเอาเวสะภูสะเอาไปแบมือ2 มือเอาละไปเรียบร้อย เอาเลยไปเอารับพระไปคุณโยมนะผู้ชายก็มหาโชคมหาลาภผู้หญิงมันเป็นมหาเสน่ห์นะว่าเขาเป็นอันนี้หยุมสุดท้ายแล้วนะเป็นพระขุนแผนนะมารับไปนะฟรีๆขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนดอยต่อไปหลวงพี่แจกเพื่อเป็นกำลังใจเนาะไม่ได้มาหวังอะไรมากมายดังนั้นภาพที่เห็นคุณโยมอันนี้เป็นภาพที่ออกอากาศทั่วโลกเนาะนะก็ให้รับรู้ให้เห็นเนี่ยภาพตรงนี้เอามารับพระไปเนี่ยเอามารับพระไปแม่เอ้ยเนี่ยหมดยังเนี่ยพระเอาไปโอ้ยโมทนาสาธุเนาะอันนี้สำหรับเอาเด็กน้อยมาเนี่ยหลวงพี่ชื่นชมมากเพราะว่าให้เขาเห็นประเพณีอันสวยงามรับไปพระหมดแล้วก็เป็นยานท้าวเวสสุวรรณหมดแล้วก็หมดเลยนะไม่แจกแล้วเพราะถือว่าวันนี้วัดฝายหินเราให้มาเนี่ย500 คนนะคุณโยมนะที่หลวงพี่เตรียมมาไว้เนี่ยแจกให้ฟรีๆนะเพราะว่าแต่ก่อนหน้าขบวนเนี่ยยังไม่ได้แจก เพิ่งจะมาแจกหลังขบวนนี่แหละคุณโยมคือกลุ่มผู้โชคดีที่หลวงพี่เนี่ยเอาออกไปตั้งข้างนอกแล้วก็แจกพระให้นั่นน่ะพระก็ไม่อยากเอาพระกลับหรอกแจกก็แจกให้มันหมดซะเนาะพระโยมก็เกื้อหนุนพระศาสนาจะไม่เกื้อหนุนได้ยังไงพระโยมขึ้นตรงเนี้ยเป้าหมายของโยมคือวัดพระธาตุดอยสุเทพและหลวงพี่ก็อยู่ในเครือวัดพระธาตุดอยสุเทพหลวงพี่ไม่ให้ก็ถือว่าใจดำแล้วก็เอาไปฟรีๆเนาะนี่แหละสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกรรมันสิทธิตะลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจจังกิจที่กำลังทำกรรมที่กำลังสร้างขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมทำกำลังสร้างต่อไปนี้ก็ขอให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุเอ้ารับศีลด้วยระลึกตามไม่ต้องกล่าวเนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในการศีลข้อ 4ไม่พูดศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพและขอให้มีโชคมีลาภและตลอดจนถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุเพียงเอาละศีลครบแล้วเอามารับไปพยันเวียนยันท้าวเวสสุวรรณเวลาจะใช้ก็อธิษฐานสั้นๆไปใช่ไหมยันท้าวเวสสุวรรณแล้วเนาะเนาะเป็นคาถาสั้นเอาไปนั่นแหละรับยันท้าวเวสสุวรรณไปคุณโยมเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะนั่นน่ะพอแล้วสั้นเอารับไปเป็นยันท้าวเวสสุวรรณเนาะอธิษฐานเป็นที่เรียบร้อยก็เอาไปปิดบ้านนะขจัดสิ่งชั่วร้ายขจัดสิ่งที่มันมองไม่เห็นนะเพราะว่าท้าวเวสนั้นเป็นหนึ่งในเท้าจตุโลกบาลแต่ท่านนั้นพิเศษหน่อยก็คือท่านเป็นเจ้าแห่งวิญญาณดังนั้นยันท้าวเวสสุวรรณนั้นที่แจกให้คุณโยมก็เอาไปปิดซะแต่คุณโยมผู้หญิงอย่าเอาไปใช้ผิดเนอะอย่าไปปิดหน้าประตูตอนผัวเมามันเข้าบ้านไม่ได้ เพราะมันเข้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยกระบาลแยก มันก็ต้องนอนข้างนอกเอาละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้ไว้เป็นกำลังใจเนาะยันท้าวเวสสุวรรณน้องเนนทั้งหมดแล้วก็บอกหลวงพี่ก็มาเอาไปอีกแจกแค่นี้แหละวัดฝายหินแล้วก็จำไว้สั้นๆเนาะเวสะพุสะเป็นการขอประทานท้าวเวสสุวรรณนะในค่ำคืนนี้ ก็รับไปเอาละสรุปว่าเจ้าของกุญแจรถยังหาตัวไม่เจอใช่ไหมอาจจะต้องไปคืนตำรวจนะตรงนี้หลวงพี่ก็หยิบไม่ได้ซะด้วยอาบัติเด้อน้องเนนก็จัดการต่อพร้อมเป็นทรัพย์สินเอาละ
เอารับยันทเวสสุวรรณไปนะใครที่มาเดินขึ้นเนี่ยเนาะเอามารับน้ำมนต์หลวงพี่หนุ่มด้วยหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยเนี่ยฮะหลวงพี่ท่านเป็นสายปัญญานะแล้วก็เป็นสายแห่งความขยันเพราะฉะนั้นความขยันและปัญญาในเรื่องของการวางแผนเนี่ยก็ได้จากผู้รดน้ำมนต์ส่วนยันทเวสสุวรรณที่โยมรับไปก็เอาไปป้องกันพยันตรายต่างๆเอาไปนั่นแหละ หมดยังหมดยังอ๋อยังเนาะยังเหลือเยอะเนาะน้องเนนพักบ้างไปเปลี่ยนเวรไปเปลี่ยนเวรอ้าวเวสุพระสุเวสาผู้สาเอาหลวงพี่มาพูดได้ยังไง กลับกันเวสาผู้สาเวสาผู้สาเนาะอันนี้เป็นยันท้าวเวสสุวรรณเอารับไปคุณโยมเอาสาธุสาธุเอาละ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะเอาละรับไปเด้อเอารับไปนะเอาทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติรับได้หมดเนาะนั่นแหละยันท้าวเวสสุวรรณรับได้ เวสะพุสะครับเอาน้ำไหมจะเอาน้ำแข็งใช่ไหมอันนี้ถามโยมถามหลวงพี่เอาน้ำแข็งไหมหรือว่าใช่ไหมเอาไหมน้ำแข็งเอาก็ได้เอาน้องเนนต้องการเอาโมทนาสาธุไปเอามาคุณโยมท่านใดที่เดินผ่านมาเอามารับยันท้าวเวสสุวรรณไปเวสะผู้สะเวสะผู้สะเอาไปปิดห้องไปปิดนะป้องกันพยันตรายต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่มองไม่เห็นใครเขาทำของคุณสงคุณสายก็เอาไปนั่นแหละเอาละแผ่นเดียวเนอะไม่ใช่ว่าไปเบิ้ลนะอ๋อพอดีคุณย่าอยู่ที่บ้านไม่เอาอยู่ที่บ้านก็ให้เขาอยู่ที่บ้านเนาะอ๋อพอดีน้องอีกคนนึงอยู่หอก็ปล่อยให้มันอยู่ไปไม่ต้องเอาไปแค่แผ่นเดียวนะคุณโยมในวันนี้เรามาทำบุญโดยการเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะวัดไฟหินของเราเนี่ยก็แจกใช้คำว่าแจกเลยเพราะว่าเราไม่ได้หวังอะไรหรอกให้คุณโยมหวังให้โยมมีกำลังใจแล้วเดินขึ้นไปให้ถึงตามสิ่งที่คุณโยมอธิษฐานเพราะคุณโยมกำลังทำขันติบารมีอยู่เนาะนี่ก็คือภาพที่พี่น้องประชาชนนั้นได้เห็นนะที่บูธวัดไฟหินฐานที่3คุณโยมก็มารอรับเอายันท้าวเวสสุวรรณกันนะตรงนี้ ไปเอาไปอีกเวสาภูสะเวสาภูสะเวสาภูสะเนี่ยเนาะนะตรงนี้เอาไว้ติดหน้าห้องหรือว่าในห้องถ้าตรงไหนคุณโยมมองว่าอย่างคุณโยมมีคอนโดหรือว่ามีบ้านซึ่งมันร้างอยู่แล้วเนี่ยเป็นบ้านของโยมไม่มีคนอยู่เอาไปปิดซะเอาไปปิดไว้ก่อนเขาเรียกจับจองไม่ให้สัมภเวสีมันเข้ามาในบ้านนะเพราะฉะนั้นบ้านร้างเนี่ยที่มันโดนทิ้งไว้นานๆมันก็เปรียบเสมือนศาลร้างอะสัมภเวสีที่มันอยู่ริมถนนต่างๆเมื่อมันเห็นว่ามันมีที่อาศัยมันจะเข้าไปอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็เอาเข้าตรงนี้แหละตามหลักเนาะที่ใช้คำว่ามีความหมดแล้วเฮ้ยจะหมดอีกแล้วเอาพอแล้วหมดไปเนี่ยเอาไปแจกโยมซะก็อันนี้เป็นยันท้าวเวสสุวรรณคุณโยมเข้าแถวสิโอ้โหความต้องการสูงเหลือเกิน นะพยันท้าวเวสสุวรรณเนาะอย่าลืมเอาไปแล้วใช้ไม่เป็นก็ยุ่งนะคุณโยมก็เวสาภูสะเวสาภูสะไปนะเพราะฉะนั้นวัดฝายหินก็แจกให้นะตรงนี้เอ้าน้องเนนพาไปใส่น้ำแข็งเลยตรงนั้นเอาละอายุวโนสุขังพลังคุณโยมอุตส่าห์มอบน้ำแข็งให้นะตรงนี้เอามารับยันท้าวเวสสุวรรณนะก็อย่างที่หลวงพี่บอกอะว่าบ้านไหนที่เป็นบ้านร้างหรือว่าบ้านเช่าหรือห้องเช่าอะไรก็ตามเนี่ยคุณโยมเอาไปปิดซะนะยันท้าวเวสสุวรรณนะตรงนี้เพราะว่าเราอาจไม่รู้หรอกว่าอะไรเพราะเราไม่อยู่ไงนะรับไป1 แผ่นพอเด้อไม่ใช่ว่าเอาไปซะเยอะเชียวห้ามเด็ดขาดมันไม่พอคนนะกับยันท้าวเวสสุวรรณในวันนี้ก็คาถาสั้นๆแหละคุณโยมท่องไปเหอะเวสะพุสะเวสะพุสะนั่นน่ะท่องไป9 จบเนาะเอาเป็นไปได้แล้วก็ปิดท่องเสร็จแล้วก็ปิด
หรือไม่ก็เอายันท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเดินแปะรอบบ้านก่อนแล้วก็ไปปิดในที่หนึ่งที่คุณโยมคิดว่ามันมองเห็นนะเพราะฉะนั้นยันท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลคุณโยมเนาะแต่ที่สำคัญคือท่านเป็นหัวหน้าแห่งหมู่วิญญาณเป็นผู้คุมกฎนะของหมู่วิญญาณนะเรียกว่าอะไรก็ตามคือจริงแล้วต้องบอกว่าเป็นที่ปกปักรักษาของหนึ่งในทิศหนึ่งของเขาเรียกเขาพระสุเมนในเขาพระสุเมนนั้นมีพวกยักษ์พวกผีร้ายต่างๆในสิ่งไม่ดีนั้นอยู่ดังนั้นเรียกว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นจึงเป็นผู้ที่ปกป้องไม่ให้ใครก็ตามที่หลุดออกมาจากเขาพระสุเมนนั้นมาทำร้ายทำลายบนโลกมนุษย์นั้นท่านท้าวเวสสุวรรณจะปราบหมดนี่แหละเจ้าแห่งวิญญาณเอาก็มารับไปก็ท่านใดอย่างที่หลวงพี่ได้พูดนะใครมีบ้านเช่าหรือว่ามีบ้านที่อยู่ที่ดอยแล้วก็แล้วแต่แล้วเราไม่อยู่เนี่ยเอาไปปิดไว้ซะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเรามีคนเฝ้าแล้วก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณเนาะนะตรงนี้ก็มารับไปเอาฟรีๆไม่ต้องอะไรมากมายของฟรีไม่มีในโลกหรอกแค่หลวงพี่อยากให้คุณโยมนั้นอธิษฐานในจิตว่าขอให้ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพอย่างปลอดภัยหมดอีกแล้วเอาไปล็อตสุดท้ายเอาไปนี่แหละหมดแล้วก็หมดเลยหมดแล้วไม่มีแจกแล้วเด้อยันท้าวเวสสุวรรณนะหมดแค่ไหนก็แค่นั้นนะหมดแล้วหมดเลยเด้อเวสะภูสะเวสะภูสะพุทธมะอาอูนะโมพุทธายะรับไปเนี่ยรับไปเท่าที่ทำได้รับไปเท่าที่มีหมดหรือยังจะหมดอีกแล้วมันหันมามองนี่รู้เลยรอบสุดท้ายเพียงไปเอาไปแจกไปแกะเอาไปหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วเนอะเอารับยันท้าวเวสสุวรรณไปนะเอาท่านใดอยากร่วมบุญหลวงพี่ก็โมทนานั่นแหละแต่ก็รับไปคือประโยชน์ของยันท้าวเวสสุวรรณนะคาถาสั้นๆแหละคุณโยมจำไว้เวสสาภูสะคราวนี้การใช้เนี่ยท้าวเวสสุวรรณนั้นเราสามารถไปปิดในห้องได้จะเอาใส่หรือว่าเอาพกติดตัวไปก็ได้เพราะว่าท่านคือเรียกว่าเจ้าแห่งวิญญาณเนาะเอาไว้สำหรับป้องกันพยันตรายในเรื่องของต่างๆคุณโยมคิดว่าเรื่องของการทำของนั้นมันไม่มีจริงเหรอถ้ามันไม่มีจริงมันไม่เหตุมันย่อมไม่มีผลคุณโยมเราตอบไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเอาไว้ซะหน่อยก็ดีนั่นแหละเอาไปฟรีๆไม่ต้องคิดมูลค่ายันท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ล็อตสุดท้ายหมดแล้วก็คือหมดเลยนะตรงนี้เอาอธิษฐานจิตเฉพาะวันนี้แหละที่วัดฝายหินมอบให้เนาะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องขนกลับวัดนี่นู่นนั่นทำได้เท่าที่ทำได้ให้เท่าที่ให้เนาะเจอกันอีกทีปีหน้าละโยมก็เอามาแจกอย่างนี้เหมือนเดิมนะแต่ถ้าจะให้ได้ของดีแบบนี้คุณโยมต้องขึ้นหลังขบวน เพราะหน้าขบวนหลวงพี่ยังไม่แจกนะให้โยมก็ทำบุญกันก่อนแล้วค่อยแจกแต่แบบนี้หลวงพี่แจกให้เอาไปเราใช้คาถาสั้นๆนะเวสะภูสะเวสะภูสะก็เป็นคือยันท้าวเวสสุวรรณนะวันนี้ที่แจกให้รับไปมีคอนโดก็ติดในคอนโดมีบ้านก็ติดในบ้านตรงไหนที่มันร้างหรือว่าน่ากลัวคุณโยมเอาไปปิดซะนั่นแหละก็จบนั่นแหละแค่วิธีการใช้ก่อนที่หลวงพี่จะต้องล่ำลาเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องลงพรุ่งนี้เช้ามีบิณฑบาตแต่เช้าเลยคุณโยมณถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะก็ขอเชิญเอารับไปนะเวสะภูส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 ะก้าวจบแล้วก็ปิดลงไปที่บ้านตัวเองคอนโดตัวเองห้องเช่าตัวเองเราจะย้ายแล้วก็เก็บกลับไปเนาะยันท้าวเวสสุวรรณเอาละเจ้าหน้าที่รับไหมท้าวเวสสุวรรณกี่คนเนี่ย2-4เอาไหมไม่ทันแล้วมีโยมอยู่ตรงนี้แล้ว
เอารับไหมเอาลงมาเอาตัวแทนมารับไปยันท้าวเวสสุวรรณหลวงพี่แจกเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะว่าท่านปฏิบัติงานเอายันท้าวเวสสุวรรณให้หน่อยกี่คนโยมแจ้งหลวงพี่ท่านไปรับไปโมทนาบุญหลวงพี่จำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่ท่านก่อนเพราะว่าท่านเสียสละเนาะณวันนี้ท่านเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยเพื่อดูแลพวกเราเอาละไปเดินทางปลอดภัยคุณโยมเอาเวสะภูสะเวสะภูสะรับไปฟรีๆไปเอาละ รับไปแล้วก็ไปปิดหมดแล้วหมดเลยนะหลวงพี่ไม่แจกแล้วนะนะตรงนี้ก็ขอให้จำไว้ว่านี่คือวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วัดนี้ไม่ใช่วัดเสกคุณโยมแต่วันนี้พิเศษเฉยๆนะเราเป็นวัดสอนเราเป็นวัดปฏิบัติโดยท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนะท่านเจ้าอาวาสท่านเน้นในเรื่องของการปฏิบัติท่านไม่เน้นเรื่องเสกหรอกนะหลวงพี่ก็เลยต้องบอกนะแต่ถ้าอันไหนที่ทำเพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนาได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนก็ทำให้วันนี้ก็เลยนำมาแจกยันท้าวเวสสุวรรณเนาะคุณโยมท่านใดมีห้องเช่าห้องพักหรือว่าบ้านล้างของตัวเองเนี่ยเอาไปปิดในบ้านเนาะเพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านเป็นเจ้าแห่งวิญญาณเนี่ยวันนี้เพราะฉะนั้นรับไปไม่ต้องคิดมากที่จะคิดมากคืออีก10กิโลข้างหน้าโยมคิดเถอะกูจะถึงไหมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นให้ถึงดอยสุเทพแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคุณโยมโควิดมันไม่ได้หายไปไหนต้องระมัดระวังอันนี้หลวงพี่เตือนด้วยความหวังดีเพราะว่ามันก็มีหลายๆคนนะฮะอยากได้บุญแต่ยังไม่หายดี อันนี้โยมเข้าใจเนาะนั่นแหละก็มีเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครแต่ก็ให้ระมัดระวังเอารับไปยันท้าวเวสสุวรรณรับไปฟรีๆรับน้ำมนต์ด้วยนี่แหละห้องเช่าใครมีห้องเช่าใครมีอะไรเอารับไปหลวงพี่แจกไปให้หมดจะได้ไม่ต้องเอากลับวัดเนี่ยวันนี้เอาคุณโยมหยุดรับยันท้าวเวสสุวรรณไปแล้วกันเนี่ยหลวงพี่ที่นั่งเอาไปรับไปเนี่ยเอาแจกกันเห็นไปรับไปคุณโยมท่องไว้นะเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะท่านก็จะมีพลังมาให้เอาละรับไปเอาละเอาหมดแล้วเนาะ หลวงพี่หนุ่มลาแล้วคืนนี้ ปวดแล้ว1 แขน เวสะภูสะเวสะภูสะรับไปโยมยันท้าวเวสสุวรรณนะตามเหตุปัจจัยรับไปก็ไปติดห้องไปติดในสิ่งที่คุณโยมคิดว่ามันเป็นช่วงเขาเรียกว่าความเป็นอัปมงคลมันอยู่ตรงไหนคุณโยมไปปิดซะยันท้าวเวสสุวรรณติดไว้เลยนะแต่ถ้าคุณโยมกลัวผียันท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเจ้าแห่งวิญญาณเนาะเอาละนะตรงนี้หลวงพี่ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพอย่างปลอดภัยเอาละเนาะรับเสร็จแล้วก็เดินต่อยังอีกใกล้ดอยสุเทพอีก10 โล ใกล้จริงๆไปทำบุญโอ้ยโมทนาสาธุเนาะจริงๆก็ปิดรับบุญแล้วล่ะแต่คุณโยมจะทำบุญก็แล้วแต่เพราะว่าหลายๆท่านเขาก็ทำนิดๆหน่อยๆก็ทำไปแล้วนั่นน่ะแต่แหมใส่ตรงเมื่อกี้ก็ชื่นใจเอาไม่เป็นไรละเอามารับยันท้าวเวสสุวรรณไปคุณโยมเนาะแล้วก็ใช้คาถาเวสะภูสะเวสะภูสะรับยันไปเสร็จแล้วก็เดินต่อเนี่ยให้เป็นกำลังใจเนาะหรือว่าหมดแล้วถ้าหมดแล้วกลับเพราะอันนี้ชาวต่างชาติใช่ไหมเนาะเอาโมทนาสาธุเอาคุณโยมรับยันท้าวเวสสุวรรณไปแล้วก็เดินต่อนะเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจในการเดินเท้าเอารับไปจะใส่บาตรก็ได้ไม่ใส่บาตรก็ได้แต่หลวงพี่จะแจกให้เนาะยันท้าวเวสสุวรรณเอาล่ะแต่ขอให้รักษาความสะอาดด้วยนะคุณโยมพอเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพี่ไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเอาไปเป็นข่าวและขึ้นดอยสุเทพขยะเป็นตันๆกลายเป็นว่าเราไม่รับผิดชอบกันหลวงพี่ไม่อยากให้เป็นข่าวแบบนั้นเนาะเพราะมันเป็นข่าวทุกปีและนี่ปีนี้ปีแรกจากในรอบ3 ปีที่เราได้เปิดให้มีการเดินขึ้นดอยเอามารับยันท้าวเวสสุวรรณคุณโยม
รับไปนะรับไปไม่ต้องมาอาศัยมูลค่ารับไปแล้วไปปิดห้องซะเรียบร้อยไปเอารับไปโมทนาสาธุในความดีเด้อไปรับไปเอาเดินไปเนาะเสร็จแล้วก็ไปเดินทางต่อไม่จำเป็นปัจจัยไม่จำเป็นคุณโยมนั่นแหละรับไปหลวงพี่โมทนาในความตั้งใจที่เดินขึ้นดอยสุเทพก็พอแล้วเอาละ มันคือช่วงสุดท้ายของการตั้งบูธของเราแหละเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้พระก็ให้โยมบ้างโยมนั้นให้พระมาตลอดเนาะเพราะฉะนั้นของฟรีจึงไม่มีในโลกก็เลยให้โยมบ้างไปรับไปก็ไปเลยไปต่อเดินต่อให้ถึงดอยสุเทพนะ10 กิโลนิดสบายอยู่แล้วนะอย่าท้อเขากำลังวัดใจโยมอยู่มารมันวัดใจพอได้แล้วพอได้แล้วโยมอย่าไปยอมแพ้นะไปให้ถึงตามที่โยมนั้นตั้งใจถ้าโยมยอมแพ้มารโยมก็จะเป็นทาสมันทาสของความขี้เกียจหลวงพี่ไม่อยากให้โยมขี้เกียจดังนั้นตั้งใจให้ถึงดอยก็ต้องไปให้ถึงดอยแล้วก็ลงเอารับยันท้าวเวสสุวรรณไปคุณโยมรับไปฟรีๆเนาะนะไม่ต้องมีมูลค่าอะไรนั่นนะฮะ พระให้นะถ้าอยากใส่ก็ไม่เป็นไรหลวงพี่ให้ไม่เป็นไรหรอกนะมารับยันท้าวเวสสุวรรณไปนะปลุกเสกอะไรให้เรียบร้อยอธิษฐานจิตให้เรียบร้อยดังนั้นหมดแล้วนะอันนี้คือตับสุดท้ายแล้วใช่ไหมอีกเยอะไหมอย่าบอกว่าใกล้หมดแล้วนะแค่นั้นเองเหรอเอาจบโยมขบวนนี้ถ้ารับก็จบแล้วล่ะก็ปิดบูธ ยันท้าวเวสสุวรรณเอาเวสสาภูษานะโยมคาถาที่ใช้เนาะกับท้าวเวสสุวรรณนะเอารับไปติดตามห้องของตัวเองนี่แหละเป็นกลุ่มสุดท้ายที่โชคดีเพราะหมดแล้วก็หมดเลยเนาะถือว่าเฮงมากๆเลยเว้ยกลุ่มนี้ อันนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่หลวงพี่ให้ว่ะเอาดีแล้วโมทนาแจกไปนี่แหละเพราะเดี๋ยวน้องเนนจะได้พักผ่อนพรุ่งนี้จะมีบิณฑบาตกันแต่เช้าเลยเนาะเอาเวสสะภูษานะโยมคาถาที่ใช้เอาไปปิดในห้องเอาไปปิดถ้าคุณโยมมีบ้านร้างหรือห้องเช่าหรืออะไรก็ตามที่สงสัยว่ามันมีสิ่งไม่ดีเอาไปปิดไว้เลยนั่นแหละปิดมันหน้าประตูไม่ใช่หน้าประตูห้องหน้าประตูก่อนที่โยมจะออกจากห้องนะแต่ถ้าติดหน้าประตูเนี่ยไอคนที่เดินผ่านมาผ่านไปมันผวารับไปยันท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้มีล็อตเดียวไม่ใช่เหรอนิดเดียวโอ้มาเยอะเลยหมดแล้วหมดเลยเด้อหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วแค่นั้นไม่มีจะเหลือแต่สายสิญจน์นะหลวงพี่ก็รู้ว่าโยมไม่ค่อยรับสายสิญจน์แล้วเพราะทุกฐานก็มีสายสิญจน์ให้ ยันท้าวเวสสุวรรณแจกไปพร้อมสายสิญจน์หมดแล้วหมดเลยนะคาถาที่ใช้นะคุณโยมเวสสะภูษาเด้อเอาละโมทนาสาธุฐานที่3เองคุณโยมยังมีอีกไกลยังไปอีกไกลเนาะเอาละหมดแล้วหมดเลย อย่าไปดึงอันนั้นเนี่ยใบโพหลวงพี่จะเอาไปประกอบพิธีอโหสิกรรมวันพรุ่งนี้แขวนตามวันเกิดนะแขวนตามวันเกิดนะตรงนี้เอาละทำเท่าที่ทำให้เท่าที่ให้เหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้พระธรรมใครที่เห็นธรรมนะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะดังนั้นในวันนี้วัดไฟหินก็ขอโมทนาทุกท่านขอให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธุก็ณตรงนี้สถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมก็ขออนุโมทนาคุณโยมทุกท่านที่เดินผ่านมาณตรงนี้รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านและโมทนากันอยู่ทางบ้านก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะประสบแต่ความสุขด้วยเถิดตอนนี้ต้องขออนุญาตในการปิดสถานีอันเนื่องมาจากว่าในพรุ่งนี้เหล่าคณะสงฆ์วัดฝายหินและสามเณรนั้นต้องทำภารกิจแห่งการบิณฑบาตนะในบนถนนเส้นวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต่อไป 5:30 ก็ขอเชิญใส่บาตรกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอ
โมทนาความดีเจริญพร ขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครพร้อมร้องม่วนฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตราเจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองทานทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยติงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย